ขอความเจริญในธรรมและความผาสุกทางใจจงได้มาบังเกิดมีกับท่านสาธุชนคนดีผู้เจริญในศีลผู้เจริญในธรรมทุกท่านพร้อมกันนี้ขอยกมือ10 นิ้วกราบอาราธนาเอาคุณพระศรีรัตนตรัยคุณพ่อคุณแม่คุณครูบาอาจารย์ผู้ประสิทธิ์วิชาวิชาความรู้คุณงามความดีที่ท่านผู้ฟังทั้งหลายได้กระทำบำเพ็ญมาในอดีตและกำลังจะทำเวลานี้เสื้อวัดเสื้อวาเสื้อบ้านเสื้อเมืองพระสยามเทวาธิราชสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายอันรักษาบริเวณของเขตล้านนาไทยมีพระบรมธาตุเจ้าดอยสุเทพจังหวัดเชียงใหม่พระธาตุเจ้าหริพุนชัยจังหวัดลำพูนพระธาตุเจ้าลำปางหลวงพระธาตุเจ้าดอยกองมูจังหวัดแม่ฮ่องสอนพระนอนขอนม่วงพระนอนหนองเพิงพระนอนปะเก็ตทีพระนอนแม่ปูคาและพระเจ้าตากเขียวจังหวัดลำพูนพร้อมกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในโลกนี้มีครูบาเจ้าศรีวิจัยนักบุญแห่งล้านนาไทยเป็นต้นขอยกมือ10 นิ้วกราบอาราธนาเชิญชวนมาปกปักรักษาท่านผู้ฟังรายการเมื่อเจ้าวันนี้ทุกท่านทั้งพระสงฆ์พระเจ้าและคฤหัสถ์ให้ได้มีความสุขกายสุขใจเหมือนกันทุกคนทุกท่านก่อนที่จะได้นำรายการนี้ออกมาเสนอให้ท่านผู้รับฟังวิทยุทั้งหลายฟังวันนี้ขอเชิญชวนมวลท่านผู้เจริญในศีลในธรรมไหว้พระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เพื่อให้เป็นสิริมงคลกับตัวกับครอบครัวกับสิ่งแวดล้อมลูกเต้าหลานเหลนต่อไปประนมขึ้นมือขึ้นไหว้พร้อมกันอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิกราบสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมมัสสามิกราบสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิกราบหันธรรมยังพุทธัสสะภควโตบุพภาคณะมะกะลังกะโลมะเสนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังกัจฉามิธัมมังสรณังกัจฉามิสังฆังสรณังกัจฉามิตุติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิตุติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิตุติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกาวิทู
อนุตตโลปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวะมนุษย์สานังพุทโธภควาติสวากขาโตภควตาธัมโมสันติติโกอะกาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนะยิโกปัจจัตตังเวทิตโพวินยูหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุจุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญาญะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามิจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญะติตังจัตตาลิปุริสายุคานิอัฏฐาปุริสาปุคลาเอสาภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุไนโยปาหุไนโยทักขิไนโยอัญจลิกาลนิโยอนุตตะลังปุญญเขตังโลกัสสติกราบหนึ่งกราบสองกราบสามกาเลนะธรรมัสสวนังเอตัมมังคารมุตตมังแปลว่าการฟังธรรมตามการตามเวลาเป็นมงคลอันประเสริฐมาแล้วเนอะเสียงก้องเสียงกองเสียงมองต่ำเข้าเสียงตุเจ้าเทศนาธรรมมาถึงบ้านมาถึงบนเฮือนมาถึงในเฮือนมาถึงที่นอนหมอนมุ้งมาถึงครัวบ้านมาถึงห้องน้ำมาถึงในรถมาถึงกาดถึงลีถึงสถานที่ต่างๆที่มีป้อออกแม่ออกทั้งหลายปากันเปิดวิทยุรับฟังในเจ้าวันนี้เป็นที่โหกันตัวไปแล้วว่าเป็นวันเดือน12เพ็งเมงวันพัดเข้าวสามาได้2 เดือนวันนี้แล้ว10เพ็ง11เพ็ง12เพ็งแถมเดือนเดียวก็จะออกพรรษาแล้วจะมีสลากหากไม้มีกฐินมีผ้าป่าตามวัฒนธรรมประเพณีของเฮาที่ได้สร้างสรรค์กันมาขอเชิญชวนมวลท่านพุทธบริษัททั้งหลายอย่าไปอิ่มไปใกล้ไปนายจากการทำบุญทำทานพระพุทธศาสนานี้ถือว่าการทำบุญเป็นเรื่องยิ่งใหญ่อีกอย่างหนึ่งการรักษาศีลก็ยิ่งใหญ่การเจริญภาวนาก็ยิ่งใหญ่เขาจะหันได้ว่าบ่ได้เอาคนรวยบ่ได้เอาคนที่มีความรู้เป็นเรื่องยิ่งใหญ่การที่ปฏิบัติธรรมนี้เป็นเรื่องยิ่งใหญ่ทุกวันนี้เขาอยู่ม่วนกินหวานเพราะคนดีมีในสังคมอยู่บ่ม่วนกินบ่ลำเพราะมีคนบ่ดีในสังคมคนบ่ดีนั่นก็คือบ่ฟังธรรมบ่ปฏิบัติธรรมเอาใจตัวเองว่าป่านนี้ก็จะแจ้งแล้วยังบ่เข้าบ้านมากำเตื้อเมาไปนอนหั่นนอนนี่เนี่ยฮือพ่อแม่พี่น้องเป็นห่วงเนี่ยฮือได้ตุกอกตุกใจยังถือว่าตัวเป็นคนดีอยู่ก็สุดแล้วแต่ตัวเองจะพิจารณาเอาเองคนดีนี่จะไปตามเวลามาตามเวลา
หันหนังสือพิมพ์ลงออกมาว่าปลดจ่าย14 คนลุมโทรมแม่ยิงคนเดียว แม่ยิงซ้ำเป็นโรคหัวใจ เกิดช็อกตายขึ้น ข่าวไปถึงไหนก็สลดใจถึงนั้นป้อจายมีกำลังอยู่แล้วมีจำนวนมากโดยในที่สุดทนบ่ได้ตรอมใจตายน่าเอ็นดูน่าสงสารเพราะเฮายังมีคนบดีอยู่ในสังคมนั้นเกิดคิดว่าแม่ยิงคนนั้นเป็นลูกของเฮาเป็นน้องของเฮาเป็นหลานของเฮาจะคิดเจือใดพ่องเฮาก็จะต้องเดือดร้อนเช่นเดียวกันต้องฟ้องต้องร้องเช่นเดียวกันธรรมะในทางพระพุทธศาสนานี้เปิ้นฮือเอาใจเปิ้นมาใส่ใจตัวสิ่งใดที่เฮาต้องการเปิ้นก็ต้องการเช่นเดียวกันเพราะใจเจ้าใจไพร่ห้อยอยู่ที่เดียวกันมีคนต้องการความสุขเกลียดความทุกข์เหมือนกันเพราะฉะนั้นวิทยุพระพุทธศาสนาของจังหวัดเชียงใหม่ภายใต้การนำของพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระเทพวรสิทธาจารย์รองเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่เจ้าอาวาสกับครอบครัวกับสิ่งแวดล้อมลูกเต้าหลานเลยมีความคิดปลุกระดมคือท่านมหาปรริญญาพ่องตุเจ้าที่จบปริญญาพ่องมีความรู้ด็อกเตอร์พ่องช่วยกันรณรงค์ต่างสถานีวิทยุให้คนทั้งหลายได้ฟังเพื่อให้มิตรใจจิตใจอ่อนน้อมอ่อนโยนว่ากันมีศีลมีธรรมมากขึ้นการที่เฮาทั้งหลายไปทำมิจฉาชีพดื่มเหล้าดื่มยากันปุกอารมณ์เสือป่าไปลักไปจกของคนอื่นไปไล่ฟันไล่บุกคนอื่นมันเป็นการก่อกรรมทำความชั่วที่ตัวเองก็เดือดร้อนพ่อแม่พี่น้องก็ต้องเดือดร้อนเช่นเดียวกันเปลืองงบประมาณของประเทศชาติบ้านเมืองต้องตัดงบประมาณมาฮื้อก้าอาหารก้าผ้าผ่อนต้อนสบายก้าคนคุมก้าสถานที่อยู่ที่นอนสะปะสะพื้นบ่มีรายได้อย่างที่จะคืนมาออกคอกมาแล้วยังบ่พอเข้าไปแถม2 เตื้อ3 เตื้อบ่มีจิตสามัญสำนึกคนอื่นเดือดร้อนตัวเองก็ต้องเดือดร้อนพระสงฆ์พระเจ้าในจังหวัดเชียงใหม่ผู้ฮักในการเผยแพร่ธรรมจึงออกรณรงค์กันเป็นอย่างมากเพื่อให้นักศีลนักบุญทั้งหลายได้ฟังของเก่าของแก่ของที่บ่เคยได้ยินได้ฟังเปิ้นจะค้นคว้าออกมาเอาประกาศทางวิทยุกระจายเสียงคนเฮาถ้าจิตใจกระด้างกระเดืองแล้วมดกูยังมันกระด้างกระเดืองไปด้วยกันหมดปากกล้ากลางแข็งด่าพ่อด่าแม่ด่ารัฐบาลร่างกายก็บ่อ่อนน้อมบ่อ่อนโยนทำไปเอาใจตัวเองว่าทั้งนั้นถ้าใจอ่อนน้อมอ่อนโยนทุกอย่างมันจะอ่อนโยนไปในตัวร่างกายก็อ่อนน้อมอ่อนโยนวาจาคือกำอู้กำจากลัวพิษหูคนอื่นกลัวคนอื่นได้รับความเดือดร้อนพยายามพูดจาในสิ่งที่มีสาระมีประโยชน์สร้างสรรค์คือคนได้รับฟังธรรมะก็เชิญชวนมวลท่านสาธุชนทั้งหลายฟังตึงวันทุกวันตุลุงได้รับโทรศัพท์มาจากพ่อออกแม่ออกหลายคนว่าเคยฟังตุลุงกูเจ้าถึงเวลานะเปิดวิทยุละฟังกูเจ้าฟังแล้วเกิด
มีความศรัทธาเลื่อมใสในพระธรรมคำสั่งสอนขึ้นเพราะแตะกอนเฮาบ่ฮู้ว่าธรรมเปิ้นสอนเชื่อใดบัดเดี๋ยวนี้เกิดความรู้ขึ้นมาเกิดความเข้าใจขึ้นมาตุลงก็สบายใจโดยกับปอกออกไม่ออกบางคนก็สารภาพว่าแตะกอนก่อนบ่นึกบ่ฝันว่าการที่เฮาทำลงไปนะเป็นการดีจมฮื้อผัวจมฮื้อเมียจมฮื้อลูกฮื้อหลานยังบ่แจ้งเตื้อหน้ายังบ่ได้ล้างเตื้อจมอยู่ในที่นอนอ้อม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 นึกว่าเป็นของดีพอได้ยินพระสงฆ์พระเจ้าประกาศในทางวิทยุก็เลยใจอ่อนไปย่างจมเพราะคนว่าฮื้อกันนี้มันบ่มีอานิสงส์อะไรหยังเกิดขึ้นมันเป็นการเพิ่มเติมเติมน้ำมันให้มันไปไก่ติ๊กๆน้ำมันพอจะแห้งแล้วเติมน้ำมันขึ้นแถมรถก็ไปไก่ติ๊กๆหน้าที่จะหยุดบ่หยุดกรณีเช่นคนเฒ่าคนแก่จมฮื้อลูกฮื้อหลานอย่างไร้สาระบางทีได้ยินเปิ้นอู้ให้ฟังคนอู้นั้นก็บ่ดีบ่น่าจะเอามาอู้สักหน่อยอู้ให้เปิ้นคนเฒ่าก็ยังบ่หันกำเตื้อโจมแล้วเดือดแล้วด่าแล้วไผผิดไผถูกบ่ฮู้หมู่นี้เป็นต้นบ่มีหยังมาแก้ไขแล้วมีให้นาสาโทสุดเจนหูเจนตามีความฮู้จนเอาตัวบ่รอดก็จ้างเถอะมันจะมีธรรมะอย่างเดียวที่จะไปข่มจิตข่มใจข่มปากบ่ฮื้อได้จมได้ซ้ำฮื้อละเอกละอ่อนคนที่จะฟังธรรมได้ฮู้เรื่องได้ก็อย่างหมู่เฮาเนี่ยพอ6 โมงก็เปิดและฟังเสียงก้องเสียงก๋องถ้าบ่อ่านก็5 โมงฟังวัด7 ลินเปิ้นสวดมนต์เมื่อเจ้าเปิดหนังสือสวดโดยเปิ้น6 โมงก็มาฟังตังสถานีวิทยุพระพุทธศาสนาจังหวัดเชียงใหม่แถมฟังที่จุดปฏิบัติการมูลนิธิวัดโสภณารามแถมฟังแถมหลายที่เปิ้นถ่ายทอดคือฟังแล้วเกิดความเข้าใจขึ้นมาคนที่ฟังเทศน์ฟังธรรมบ่ได้บ่ฮู้เรื่องบ่ฮู้จักธรรมนั้นมีอยู่ถึงหมด10 คนด้วยกัน1กำลังเมาเหล้า2กำลังเหลินเล่อ3เป็นคนบ้า4เป็นคนมีทุกข์คับแค้นหัวอกหัวใจ5เป็นคนมีความโกรธ6เป็นคนอดอยาก7เป็นคนขี้โลภ8เป็นคนขี้ขาดขี้กลัว9เป็นคนด่วนใจฮ้อนได้นำไปเสนอให้พี่น้องผู้ฟังทั้งหลายไปเป็นข้อแล้ววันนี้เป็นข้อสุดท้ายเปิ้นบอกว่าเป็นคนใฝ่ในกามคุณใฝ่ในกามคุณบ่ได้สนใจว่าความจะเดือดร้อนเกิดขึ้นเพราะฟักใฝ่ในกามคุณกามคุณนี่มี5 อย่างตาหูจมูกลิ้นกายกามคุณ5ตาไปหันรูปเปิงใจหูไปได้ยินเสียงเปิงใจหูดังไปสาบกลิ่นเปิงใจลิ้นไปสัมผัสกับรสอาหารต่างๆรสเปรี้ยวรสหวานรสคาวและอันสุดท้ายคือร่างกายไปสัมผัสกับของที่ต้องการของอ่อนของนุ่มหมู่นี้ถ้าไปฟักไฟในกามคุณแล้วจะบ่มีโอกาสได้ฮู้ธรรมหันเสือเป็นพระเจ้าไปเหี่ยเคารพบูชาไปเหี่ยหันกงจักรที่เลื่อยไม้วงจักรเป็นดอกบัวเอามือเข้าไปแตะต้องเอาคอเข้าไปแตะต้องปัดค
คอตัวเก่าพ่อออกแม่ออกจะหูได้จะใดหูได้ง่ายบอกว่าบ้านไหนมีมดผู้ใฝ่ในกามคุณนี่บางเตื้อเกิดลูกใหม่ๆแต่ผัวละผัวหนีแทนที่จะเฝ้าลูกพ่อลูกเลี้ยงลูกขึ้นใหญ่อย่าก่อนมาเอาแล้วละตึงลูกละตึงพ่อตึงแม่ไปติดผัวใหม่ไปไหนก็ไปอยู่ในแพะในดงก็ไปอยู่เพราะไปติดกามคุณป้อใจก็อย่างเดียวกันบ่พอลูกบ่พอเต้าแล้วเอาตังหน้าเป็นไปติดไม่ยิงใหม่อันเนี้ยเรียกว่าไฟในกามคุณนักลำไปบ่อินดูพ่อบ่อินดูแม่เลี้ยงตัวมาแล้วยังบ่พอต้องเอาหลานมาไว้ให้พ่อให้แม่เลี้ยงต่อไปแถมจะได้กินอย่างหมูบ่ได้กินอย่างหมูพอให้เอาตัวได้ใกล้ชิดกับสิ่งที่ตัวต้องการเมื่อตะคืนตุลุงฟังวิทยุรายการหนึ่งอันนี้ก็ฮ้องกันว่า3 คนผัวเมียอยู่กับผัวดีๆแต่ไปเลิงลมไปปะไปเนี่ยการนอกบ้านเพื่อจะหาเงินหาทองเข้ามาจุนเจือครอบครัวไปปะใส่ป้อจายใหม่รูปร่างก็ดีเหลือผัวเก่าอู้จาก็ดีเหลือผัวเก่าจะเอากันก็ผัวยังมีอยู่ไม่ใช่ผัวเก่าผัวปัจจุบันเนี้ยนัดผัวมาตั้งโต๊ะกินเหล้ากินยากันผัวไม่ก็ว่าผัวเก่านี่เติกกำกึดมาดูต้านมีดแทงผัวปัจจุบันผัวไม่นะหมายจะฮือบ่ตายแล้วจะได้ครองความฮักอย่างสมบูรณ์แบบเปิ้นจับได้ผัวปัจจุบันก็ตายผัวที่ไม่ก็โดยถูกคอกบ่เกิดอะไรยังขึ้นสักอย่างเกิดจากอะไรยังพี่น้องทั้งหลายเกิดจากฟักไฟในกามกุลเกินไปราคะโทสะโมหะราคะคือความกำนัดเกิดขึ้นกับแม่ยิงตีบไปจูประจายป้อจายก็เกิดราคะความกำนัดในเมียของเปิ้นอยู่ไปหาความสุขบ่ได้เติกผัวเปิ้นบันดาลโทสะขึ้นมาก็แต่งผัวเปิ้นเมื่อแต่งผัวเมื่อจะคิดจะแต่งผัวเปิ้นแล้วก็โมหะเกิดขึ้นคือความหลงนึกว่าจะได้เอาเมียเปิ้นมาเป็นเมียตัวอย่างสบายซึ่งบ้านเมืองยังมีคือมีแปรอยู่มีกฎหมายรับรองอยู่มีศีลมีธรรมอยู่บ่ได้เกิดแล้วฟักไฟในกามคุณ5ตาหูจมูกลิ้นกายใจเอาจะหันว่าเมื่อค่ำเมื่อคืนตำหิมหนตางเปิดเครื่องดังตึ้งตั้งรบกวนหูเจ้าบ้านแถมนอกนั้นแพร่ภายอบายมุขแพร่เชื้อโรคภัยไข้เจ็บมาสู่คนแถมพี่น้องจะเดือดร้อนบ่ฮู้ใกล้บ้านใกล้เฮือนเคียงเปิ้นกินข้าวแรงกันแล้วนอนหลับดูทีวีนอนหลับอันนี้ยังบ่หลับบ่นอนเด้อปากันไปแอวข้าวแรงก็กินแล้วไปเต้นไปลำอยู่ในสถานที่เช่นนั้นเปิดไฟดังมับแมบโมนี่ฟักไฟในกามคุณทั้งนั้นย่างเขามาฟังธรรมเขาก็บ่มาเพราะหวังได้หลายอย่างหวังได้เงินได้คำจากคนเหงาหวังผลประโยชน์ในทางอบายมุขเพราะยังมีคนเหลืออยู่จัดนักที่ฟักไฟอยู่ในกามคุณทั้ง5ไปฟังเสียงเพลงพ่องเฮาเปิดวิทยุฟังคนเดียวบ่ได้เสียงกระตางไปจ้างเปิ้นเปิดเพลงที่เฮาชอบใจเสียงกระตางไปแล้วอาหารการกินก็เสียงกระตางไปแล้วกินเหล้ากินยาแถมตึงไม่ยิงตึงปวดใจอันเนี้ย
บ่มีโอกาสที่จะหันทำถ้าไผกึดใจได้ว่าโอ้เฮาเกิดมาเป็นคนตึงเตื้อแถมเตื้อเนื่องเฮาจะได้เกิดก็บ่ได้เกิดบ่ฮู้และแถมอย่างหนึ่งคนใดสร้างความเดือดร้อนให้เฮาก็บ่ชอบ แล้วเฮาไปสร้างความเดือดร้อนคืนอื่นคนอื่นก็อย่างเดียวกันบ่ชอบเช่นเดียวกันมันอยู่ที่ใจเฮาตัวเดียวนั่นคือเฮาย่างเหียหยุดเหียคนอื่นต้องการเฮาเจือใดเฮาพยายามทำเจือนั้นบอกว่าผัวบอกว่าเมียบอกว่าลูกเต้าหลายคนมีความโศกความเศร้ากับลูกกับเต้ามีความหวังอยู่กับลูกอนาคตฝากไว้กับลูกปลดจ่ายลูกไม่ยิงลูกไปไฟกับกามคุณเนี่ยแอลเล่นหมกมุ่นอยู่คอมพิวเตอร์เล่นวันค่ำคืนหุ่งเอาเวลาไปทุ่มเทแน่แต่ผ้ากระโปรงกางเกงละไว้ฮือพ่อฮือแม่ซักฮือพ่ออุ้ยแม่อุ้ยซักใหญ่พอป่านนี้แล้วอาหารการกินหน้าที่เปิ้นจะไปเซาะกันเองใหญ่ขนาดนี้แล้วปนอกแม่แล้วยังทำอาหารให้กินอยู่เซาะอาหารให้กินอยู่กินแล้วไปหมกมุ่นอยู่ในคอมพิวเตอร์วันค่ำห้องเรียนก็บ่ใครไปแล้วติดกับหมู่กับฝูงเอวเมื่อค่ำเมื่อคืนลายไหนลายนั้นเตดทำฮือฟังแล้วก็ตึงมาฟังแล้วเพราะว่าใจนี่มันโลไปทางอบายมุขโลไปในทางบดีแล้วถือว่าเป็นบุพกรรมเตอะปอกออกแม่ออกที่ได้ลูกอย่างอี้ที่ได้หลานอย่างอี้สอนจะใดก็เหี่ยวเตอะขนาดเปิ้นเอาไปใส่คอกใส่ขังก็ยังบ่เค็ดบ่ลาบเตื้อแม่อุ้ยบางคนในซ้ออาหารการกินไว้ให้หลานหลานดีน้อยก็บ่ให้เป็นกรรมเป็นวิบากไผว่าฮือก็บ่ได้เพิ่นว่าแม่อุ้ยไปเซาะไว้ให้มันหยังมันบ่แยะการแยะงานน่ะมันมาแถวบ้านมันมีหยังกินมันก็เช็ดแต่ลาบโคตรงอนต่างหลานต่างลูกมันเลือกของกูไอ้สมะคนดีๆบ่สนใจไปสนใจคนหายมีสปะสปืนเพราะว่าไปหลงในกามคุณห้าไปฟังเสียงไปได้กลิ่นได้รสไอที่มันบดีเพลิดเพลินเอามาพอขี้ขนุนคนไทยว่าตกตะกรอนมันตึงบ่ขึ้นบนบ่ลอยบนมันลงไปสู่ที่ต่ำอยู่ตลอดเวลาบ่พัฒนาจิตใจขึ้นบ่พัฒนาจิตใจให้มันขึ้นบ่ทำใจให้มันสูงทำใจต่ำลงบางเตื้อบ่มีเวียกมีการอย่างเที่ยวไปละลานสร้างความเดือดร้อนให้ชาวบ้านเปิ้นจะกินจะทานอย่างไปว่าให้เปิ้นทั้งที่บ่มีรักบ่มีทานอย่างไปว่าให้เปิ้นก็ไปว่าให้เปิ้นเจือนั้นเจือนี้ตานขันเข้าวันพุธผีบ่กินไปหูอย่าใดตายังบ่หันได้ยินเปิ้นว่ากำเข้าหูถูออกปากเพราะบ่มีเหตุบ่มีผลคนเจือเนี้ยคือคนไฟในกามคุณทั้งห้าตาไปหันหูบหูไปได้ยินเสียงกลิ่นเข้าหูดังรสเผ็ดเค็มเปรี้ยวหวานเข้าในลิ้นแล้วก็ไปสัมผัสกับของที่นุ่มที่นวลกอดกันฟัดกันเวียงกันอู้กันให้มันเข้าใจเลยไปเมาไปหลงมีไอ้หยังก็โคนเปิ้นเนี่ยปะตกปะเสียงบางคนเปิ้นจุจนหมดเนื้อหมดจนพอบ่เหลืออย่างสักอย่างก็ยังไปหลงอยู่บากห้องจะได้ก็ถึงบ่คืนแล้วปัจจัยก็ไปหลงไม่ยิงก็ไปหลงปัจจัยเปิ้นว่าแต่ก่อนมีไม่ยิงคนหนึ่งไปหลงปัจจัยงามแม่เปิ้นว่ามันเป็นขโมยมันเป็นคนบ่แยะการ
เลอะเลอะเหลืองเหลืองบัดถ้าเอามันก็บ่ฟังเป็นอันบักกินข้าวกินน้ำวันหนึ่งเปิ้นยับได้มันไปลักของเปิ้นไปจี้คนเฒ่าเปิ้นเอามากายบ้านได้ยินเสียงยึกยักยึกยักเพราะพ่อเปิ้นเป็นเศรษฐีเป็นพ่อบ้านหันเป็นปัจจัยที่ตัวเป็นหลงฮักเขายังจมอยู่เต้าบ่เดียวพ่อบ้านพ่อของเปิ้นเป็นพ่อบ้านไปอ้อนวอนขอเงือพ่อบ้านนี้บัดทรงฟ้องเอาเนี่ยการในบ้านนี้เถอะเพื่อนางจะใกล้ชิดกับปัจจัยคนนั้นเพื่อหันแก่ลูกพ่อเปิ้นก็เอาไว้เนี่ยการในบ้านเมินเข้ามาเข้าแอบไปพลอดรักกับกันปากันหนีไปอยู่อีติ่งเมินเข้ามันเข้าเกิดลูกกับกันกึดใจว่าเฮามีลูกเฮาก็ฮักลูกกึดใจได้ทีหลังจะปิกไปหาพ่อหาแม่ดีกว่าฮะพ่อแม่ก็ถ้าอยากฮักเฮาจะอีมาถึงบ้านพ่อแม่ตายหมดพ่อใจคนนั้นก็เกิดบ้าคลั่งขึ้นมาตั้งอยู่โดยแม่ยิงคนเนี้ยบ่ได้กินบ่ได้แอวปาเมียตัวเก่าไปจี้บนดอยอันนี้เป็นอุทาหรณ์ธาตุเก่ามันยังมีอยู่สังเกตพอเถอะมันหายแต่บ้านแต่จองมาแล้วมันย่างกรรมเดียวพ่อแม่เอามาฮื้อบวชมาตกใจกับพระเจ้าแถมคนจำพวกเนี้ยเพราะมันหลงอยู่ในกามตุลงได้นำมาเสนอให้พี่น้องทั้งหลายครบถึง10 ข้อแล้ววันนี้ไผยังบ่ลุกเห็นบัดเดียวนี้มัน6 โมงเกือบ40 นาทีแล้วลุกจากที่นั่งที่นอนเหียวันนี้ที่พระธาตุดอยสุเทพเปิ้นมีตลาดหากไม้จวนกันไปกินไปตามสิ่งสถานที่ศักดิ์สิทธิ์บอกว่าลำปางลำปูนเชียงใหม่แม่ฮ่องสอนมาได้ก็มาเจ้าวัดพระนอนขอนม่วงปตานวัดแสนฝางเปิ้นตาลน้ำเพิงน้ำอ้อยคนตะก่อนว่าอู้ม่วนจาหวานแล้วก็ที่วัดพระธาตุสลีจอมตองคนใดที่อยู่ใกล้ๆก็ไปวัดแม่ริมเปิ้นตาลธรรมมหาจาตุวันเนี้ยวันค่ำปากันไปตุลุงก็จะไปที่วัดพระธาตุดอยสุเทพได้ยินข่าวว่าเจ้าคุณกำลังแปลงกวยสลากโจกไว้ให้ตุลุงจะแต้กระบดแต้ยำหมูเตื้อถ้าไปหันแล้วจะไปละไปเอาสลากโจกใหญ่พอออกแม่ออกที่แค่หันสลากโจกเจ้าคุณวันนี้ปากันขึ้นดอยพี่น้องพอออกแม่ออกบ้านศาลาวันนี้เอาไป3 วัดด้วยกันไปวัดพระนอนไปวัดสันเมืองไปวัดดอยสุเทพไผ่ไข่ไปตังใดก็ไปมีรถแล้วเรียบร้อยแล้วไผ่ถ้าบ่ได้ไปก็บ่เป็นหยังเพราะว่าพระพุทธศาสนานี่เป็นศาสนาระบบประชาธิปไตยปากว่านับถือพระพุทธศาสนาบ่เคยเข้าวัดเข้าวากำเตื้อก็มีว่าเข้าไปบ่เป็นหยังออกฮื้อปากกันอาบน้ำฟังธรรมเถอะได้นำเอากรรมที่ว่าลักษณะคนบ่ฮู้ธรรมเนี่ยมีอยู่10 อย่างมาเสนอฮื้อพี่น้องทั้งหลายฟังแล้วก็หันว่าก็ออกแม่ออกคนจะเปิงใจถ้าเมื่อเฮาเปิงใจแล้วก็เฮาเว้น1เมาสุรา2เหลิน
3. บ้าคลั่ง 4. มีความคับแค้นในอกในใจ 5. มีความโกรธ 6. อดอยากหาเข้าของมาได้ 7. เป็นคนโลภ 8. เป็นคนขี้ขาดขี้กลัว 9. เป็นคนด่วนใจฮ้อน 10. ไฟในกาม ถ้ามี10 อย่างนี้ก็พยายามผลักดันออกไปเหียคือเข้าหาธรรมะธรรมโมอยู่เรื่อยๆเอาอยู่ได้ถึงวันเพราะคนมีศีลมีธรรมพ่อแม่เลี้ยงเฮามาก็เพราะเปิ้นมีศีลมีธรรมเปิ้นบ่ละบ่ขว้างเหมือนคนบางคนเตื้อออกบ้านไปทางกรุงเทพกรุงธนปิกมาก็เดจะได้ดิบได้ดีเอาลูกมาฝากแม่เอาไว้เลี้ยงเมินไปใกล้ไปแถมไปได้ลูกมาแถมคนละแม่คนเดียวพ่อมี2 คน 3 คนเพราะว่ามีความหมกมุ่นไปในกามคุณ5จะกินจะอยู่อย่างเดียวการงานอย่างอื่นบ่ได้สนใจลูกเน้อไผยังบ่ลูกเหียเน้อวันนี้วันศีลวันธรรมเน้อปากันไปทำบุญตักบาตรญาติปกที่วัดนี้ก็มาเต็มวัดเต็มวาแล้วมาตานขันเข้าขันป่าฮือพ่อฮือแม่ฮือลูกฮือหลานตานไปเถอะแม่จะตานฮือลูกก็ได้เมียจะตานฮือผัวเก่าก็ได้ตานเถอะบ่มียังคัดข้องมองใจสักอย่างการทำบุญนี้ไผจะฮือไผก็ได้ฮัลโหลอาจารย์เจ้าโยยังไปวัดเตื้อจะไปวัดเจ้ากำลังเจ้าได้ยินอันตุลุงเทศก็สบายใจแล้วจ้ะอันบ่เจ้าตุลุงอันหวานลูกขวายลูกเจ้านะจ้ะพอมันนอนฟังก็เหมือนหูน่ะอย่างตุลุงว่านะเจ้าตอนนี้นี่เจ้าก็สบายใจมากที่สุดฟังตุลุงนัวนะเจ้าจ้ะสบายใจจ้ะตุลุงก็ดีใจที่ทำให้คนสบายเนาะจ้าตุลุงวังทานมันบอกให้ถูกจ้ะเป็นบ้านสีวังทานสีวังทานมีแถมตวงกันเจ้าสีวังทานที่พวกครูสมบูรณ์น่ะจ้าสีวังทานเนาะสีวังทานจ้ะเจ้านอนตะคำนะเจ้าจ่าสะเอียนะเจ้าเพิ่นมีสลีทำตัวนึงยินดีเนอะบอกเงินตุลุงบ้านสลีวังทานพ่อสมบุญแม่บัวชมกันทปาอุบาสกอุบาสิกาผู้เข่งคัดในทางศาสนาเปิ้นมีตี้อยู่10ให้เปิ้นเลยยกมหาวิทยาลัยเอาสร้างสถานที่ปฏิบัติเปิ้นจะตานวันที่20นี้แล้วให้ขอเมตตาพอออกไม่ออกจวนกันไปร่วมบุญร่วมตานกับเปิ้นเพื่อจะได้พระอานิสงส์โดยเปิ้นฮัลโหลเสียงที่วิทยุมันก็จะเป็นมือถือเนาะตุลุงเนาะก็หาเป็นมือถือเพราะว่าถ้าเสียงทุกบ้านมันบ่ดังเจ้ามันถ้าเป็นถ้าเป็นโทรศัพท์ธรรมดามันจะบ่ดังถ้าเป็นมือถือมันจะดังถ้าจะเป็นอย่างนั้นนะโยมใครเตะแมวตายนี่ตึงงืดอะเพราะว่าแมวนี่มันทนตายบ่ตายง่ายๆยินดีเนอะถ้าจะเป็นมือถือแต่เปิ้นอดสาสละให้พระพุทธศาสนาแทนเปิ้นจะเอาแทนที่เปิ้นจะเอาไปขายแบ่งให้ลูกให้เต้าเหียสบายเปิ้นก็บ่ขายเอาฝังไว้ในทางพระพุทธศาสนาเปิ้นหมดลมหายใจแล้ว
ชื่อเสียงเปิ้นก็ยังมีอยู่ตี้ซิปให้ลองคิดพอมันจะเป็นกี่สิบล้านบ่ฮู้ตารางวาละตีปุ้นบัดต่ำ20,000 บาท20,000 30,000ตารางวาละงานหนึ่งมี100 ตารางวาให้หนึ่งมีอยู่4 งานแล้วตึงหมดกันมันมีอยู่10ให้คิดพอดีๆเถอะเอาฝากฝังไว้ในทางพระพุทธศาสนา10ให้ด้วยกันบ่ปอดเชิญชวนพี่น้องทั้งหลายสร้างห้องปฏิบัติกรรมฐานห้อง100,000 กว่าบาทถ้าไผ่ใครได้หัวไปร่วมเป็นเจ้าภาพเปิ้นหัวนี่หัวเล็กเป็นอันลอยอันเลยอย่างหุ10,000 ปลายช่องหนึ่งใครเชิญชวนมวลพี่น้องทั้งหลายเอาไปฝากฝังไว้ในพระพุทธศาสนาบัดใจพระเน้นเถ่นเจ้าบ้านเจ้าไทยเฮาอย่างเดียวฝรั่งมั่งค่าสวีเดนอเมริกาโอ้นักพากันมาปฏิบัติธรรมฮู้ว่าพระพุทธเจ้านี่สอนให้คนให้มีความสุขบ่ฮื้อมีความทุกข์บ่ฮื้ออิจฉาไผบ่ฮื้อขวายไผบ่ฮื้อชิงดีชิงเด่นไผจะมาปฏิบัติธรรมมาได้กูจาดกูภาษาบ่ต้องไปสาบทสาบานกับหยังเพียงแต่ลองปฏิบัติกวายถ้าได้ผลก็ตามใจพระพุทธศาสนานี่บ่ได้อิจฉาตาร้อนบ่ว่าอย่างไผดังจะหันได้อย่างวัดศรีโสดาเอาคนมาบวชฮัลโหลเจ้าสาเจ้าตุลุงเจ้าเสียงดังอ้อก่อนเนี่ยใช้มือถือเนี่ยเสียงชัดกับเจ้าตุลุงเจ้าโอ้ชัดกะชัดเจนดีต้องขออนุโมทนากับปั้นที่ถวายที่ดินเลยนะได้บุญกุศลแล้วก็ขอบคุณเจ้าลุงตัวที่บริจาคกับวัดรันตาแล้วก็มหาวิษณุตัวแล้วก็อาจารย์วิศวะตัวตุลุงต่อได้ว่าหน้าแต่งตัวอะไรไม่ฮ้ออาจารย์แล้วก็ตุลุงเจ้าพุ่นวาดทาประดุกต้องขอบพระคุณเปิ้นตัวที่อนุเคราะห์เจ้าต้องขอบคุณยังมีหลายท่านที่ยังมาได้เปิดประกาศซึ่งคงมาหมดว่ามันนักเจ้าตุลุงเจริญพรขอบคุณเปิ้นนะเจ้าขอบคุณเจ้าตุลุงเจ้าเจริญพรขอขอบคุณทุกท่านที่บริจาคปัจจัยร่วมตั้งวัดดอนตันซื้อที่ดินขยายวัดออกเพื่อมันกว้างมันขวางนี้ขึ้นไปตารางวาละ1,000 กว่าบาทฮัลโหลอันที่ของท่านนางบัวชมนี่เป็นอยู่ท่านใดเจ้าที่เป็นจัดการเนี่ยโอ้เข้าที่หลังมหาวิทยาลัยแม่โจ้คนต่างประเด็นบอกเนอะไปบ้านวัดศรีวังทานนะเจ้าไต่คันคลองล่องไปแถมดูล่องไปทางใดท่านเจ้าเข้ามันตึกเปิ้นมันมีเหนือมหาวิทยาลัยน่ะปากทางมันน่ะเข้าไปติ๊กเปิ้นจะปักจ่อปักตุงน่ะมีต้องทางที่เราจะไปวัดแม่โจ้น่ะมันเปิ้นถึงปักธงนะปักธงไว้หั่นไปร่วมบุญเปิ้นวันที่20เนอะวันที่20วันค่ำธรรมสกัดเจริญพรดีใจตัวติแม่ออกป้องออกยินดีตัวป้อครูบุญสมบูรณ์แม่ครูบุญชมพระพุทธศาสนานี่เหมือนกับน้ำทะเลนะเลิกเท่าใดก็จะมีแก้วมีพลึกมีของมีก้านักเท่าอันเหือล่มกี่กันมันถ้าคนตายมันจะลอยออกมาหมดแถ
ถ้าเป็นทองคำเป็นไอ้อย่างต่างๆที่อยู่ในเรือมันจะจมอยู่ในทะเลอันหมดเพราะฉะนั้นน้ำทะเลนี่เป็นที่ของมีค่าของคนทั่วโลกของที่บ่มีก้านั้นมันจะปัดออกมาหมดเกยตื้นหมดอย่างป่าวานกับป่าอย่างมณิกาที่มันตายในน้ำทะเลขึ้นจะปลามันขึ้นฝั่งหมดเวลาลงมันหมดลงตัวละเอาเคินอยู่หั่นพระพุทธศาสนาก็เปรียบอย่างนั้นตุเจ้าที่มาบวชแล้วเนี่ยบดีบดักมันตึงหมดลงไปบ่ได้ละศรัทธากับปากันประนามขับไล่ใส่ทรงเข้าไปหาวัดหาวานุ่งผ้าเหลืองมาได้ละบางรายก็มิงเพราะว่าไผ่บุหูเสียผู้เสียคนตั้งเชียงไฮ้พุ่นมาลักบวชตั้งเชียงใหม่ก็มีอยู่เชียงใหม่ไผ่บ่เคารพนับถือแล้วหนีไปบวชตั้งเชียงไฮ้ก็มีลำปางก็มีแต่หมู่นี้มันเนี่ยอย่างมันดึงมาขึ้นแล้วเพิ่นฮ้องว่าเป็นตาลยอดด้วนต้นไม้อย่างอื่นนี่เขาตัดแล้วมันยังงอกออกมาอยู่ต้นตาลนี่ถ้ามันยอดมันปุดแล้วมันดึงมาออกแล้วบำเพ็ญเพียรเจือใดก็ดึงมาออกลอยไปลอยมาพระพุทธศาสนาก็เจือนั้นนะจะมีชื่อมีเสียงแถมมาได้ละจะปฏิบัติธรรมก็บ่ได้ละมันโหตัวเก่ามันยินดีกับป้อออกแม่ออกกูโคเนอร์ที่ฟังตุลุงส่วนมากที่มีโทรศัพท์เข้ามาน้อยเพราะว่าเปิ้นไปวัดกันแล้วไปฟังเทศที่ตุลุงเทศที่วัดเพราะตุเจ้าบางตนเปิ้นใจกว้างไฟเขียวตลอดเปิดเครื่องเสียงตามสายศรัทธาได้ฟังในวัดผู้ที่เปิ้นมาทำบุญตักบาตรตันขันเข้าตันขันน้ำเป็นวัฒนธรรมเป็นประเพณีที่สืบสายกันมาไผมาฮู้ก็ว่าเป็นของดีไผมาหันก็ว่าเป็นของดีเป็นของดีทั้งนั้นแม้แต่คนต่างประเทศเปิ้นมาหันก็ว่าเป็นของดีเพราะฉะนั้นพระพุทธศาสนานี่จึงมีคนนับถือน้อยว่าถึงว่าในโลกนี้นะเพราะเป็นของที่ละเอียดอ่อนเกินไปบ่ต้องว่าในโลกเนี้ยในบ้านของเฮานี่ก็เหมือนกันจะมาใส่บาตรก็หมู่เก่านะจะมาฟังธรรมก็หมู่เก่านะหมู่ใหม่ก็บ่มาเพราะมันเป็นเรื่องละเอียดฮัลโหลวัดศรีของทานไปเข้าสายเก่านะครับฮะวัดศรีของทานไปที่เข้าเดินเหนือไม่โจ้นะครับเข้าที่ไหนไปมาถึงสี่แยกไฟแดงที่ใต้ไม่โจ้ครับมันไปเส้นไปทางสายเก่าครับอ๋อเข้าไปตังไม่แก้ป่ะครับผมขึ้นลิงมื่นไปเข้าซอย13ครับบัดใจเหนือเนาะเป็นใต้ไปเนาะครับผมเข้าด้านข้างโอ้ยินดีเข้าข้างมหาวิทยาลัยเนาะด้านสายเก่าครับที่ไปอำเภอสันทรายสายเก่าเนาะครับผมแล้วขึ้นลิงมื่นไปมันจะมีซอย13อ๋อวัดศรีบุญเรืองนะครับยินดีเนอะครับผมตู้ลงก็ให้หลงลืมไปยินดีเนอะวัดศรีวังทานเปิ้นเข้าที่สี่แยกไฟแดงแล้วถนนเส้นสันทรายสายเก่ามาตังประเมือดมาตังไม่แก้เพ่เส้นเก่าไม่ใช่เส้นใหม่พอไปถึงมหาวิทยาลัยแม่โจ้ล่องไปแถมน้อยก็จะมีไฟแดงอยู่หันเลี้ยวซ้ายถ้าเฮาล่องนะถ้าเฮามาทางใต้ก็เลี้ยวขวายินดีเนอะพวกออกเนอะบอกคนต่างขึ้นสวรรค์โอ้หลีวิทยุหน่อยน้องฮัลโหลนมัสการเจ้าก็จะค่ะตู้ลุงว่าศูนย์ปฏิบัติธรรมนานาชาติอยู่ตรงไหนเจ้าก็อยู่ที่อำเภอสันทรายนะใต้ข้างมหาวิทยาลัยแม่โจ้ทางใต้นะถ้าเฮาล่องมามันจะมีทางแยก
แยกทางขวานั่นจะมาเวียง แยกทางซ้ายนั่นจะไปอำเภอสันทราย เข้าทางแยกซ้ายนั่นนะล่องล่องไปเรื่อยๆคำเดียวก็จะปะแล้วปะศูนย์ปฏิบัติธรรมเจริญพรเนอะไปห่วมไปทำบุญตะเปิ้นไปกินไปตานตะเปิ้นเต้นก็มาขอให้ตุลุงช่วยประกาศไผกับประกาศละแต่ว่านี่ก็ออกลงทีวีเนาะคนบริจาคร่วมกันหายากคนที่เสียสละนอกจากหายากแล้วยังมีโลภเอาตีวัดตีวาทำก็มีไปนักโหลครับครับตุลุงครับขอตอบปัญหาแต่ว่าครับเรื่องยังปัจฉิมโอวาทครับปัจฉิมโอวาทครับผมน้องอามหงาน้องโก้ครับน้องโก้กะครับผมมีใจความว่าจะใดอ้อขันธานิพิขเวอามันตะยามิโวสังขารทั้งหลายมีความเสื่อมเป็นธรรมดาแล้วท่านทั้งหลายจงทำความไม่ประมาทให้ถึงพร้อมเถิดนี่เป็นวาจาครั้งสุดท้ายของพระอาชาคุครับโอ้เก่งมากแปลว่าอัปปมาทธรรมเนาะครับผมน้องโก้นี่เก่งเอ้ยถูกต้องแล้วเนอะน้องเนอะครับตุส่วนมุกกับญาติกุไปทำตุอุ้ยขอยินดีตัวเนอะฟังตุลุงถึงวันก่อนครับมาได้ถามอย่างมาเนาะมาตานเปิ้นถูกต้องแล้วเนอะน้องเนอะเป็นอัปปมาทธรรมเปิ้นบอกว่าสังขารเฮาเนี่ยมันบ่เที่ยงมันแก่ไปถึงวันจะไปอยู่ด้วยความอัปมาทปากันเข้าวัดเข้าวาอาบน้ำฟังธรรมปฏิบัติธรรมเมื่อเฮายังหนุ่มยังกำเนี้ยเผาแก่แล่มอนมาแล้วแข้งก็บ่ดีขาก็บ่ดีก็ไปบ่ได้แถมแล้ววันดีคืนดีลูกหลานเอาลูกมาฮื้อยัดไว้ฮื้อแถมเมาเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานพอมีโอกาสได้ไปปฏิบัติธรรมโดยเปิ้นวัดนี่เป็นวัดดอเด็กนะวัดความโหวัดคุณธรรมไปวัดกันที่วัดฮัลโหลเจ้าสาวเจ้าตะลุงเจ้าถามละอ่อนด้วยถามน้องโก้ด้วยถามน้องแอมน้องป๊อบนะน้องป๊อบในปัญญานักธรรมน้องถามว่าเจ้าชายสิทธัตถะอธิษฐานเพศบรรพชิตณที่ใดที่จำคำถามได้กับเจ้าได้แล้วเจ้าชายสิทธัตถะหรือพระพุทธเจ้าอธิษฐานเป็นตุเจ้าเป็นบรรพชิตณที่ใดใครตอบได้ตอบมาเนอะคำเดียวตุลุงจะย่างแล้วศรัทธามาเต็มวัดเต็มวามาใส่บาตรญาติปกมาตานกันเข้าจะต้องลงไปปะไปปบปัญญกรรมแต่ว่าไปโรงพยาบาลวันนี้บ่ไปวันนี้จะไปโดยสุเทพปูนไปตานสลากให้ตานตัวเปิ้นบุญเปิ้นนักเปิ้นได้ตานก๋วยขอตานโตยสักก๋วยขี้เปียน้องอามน้องป๊อบน้องพิมพ์น้องบิมน้องบิวน้องโก้ตอบได้ก่อนเจ้าชายสิทธัตถะถือเพศบรรพชิตที่ไหนบ่ได้ก็บ่เป็นอย่างเน้อบ่ได้ก็บ่เป็นอย่างบ่ใจก็ถามน้องเอ้าคนใหญ่ตอบได้ก็ตอบมาตุเจ้าก็ตอบได้เนนก็ตอบได้ปนหารปน้อยก็ตอบได้ได้ละลูกละเมียไปบวชปางเมื่อสิทธาเจ้าเสด็จออกวังหลางแห่งห้องฮัลโหลนมัสการเจ้าวันนี้ทุกพ่อจะขึ้นบนดอยกับเจ้าไปนะไปแต่ไปใบไปบอดไปเอาผอยสลากข้าเจ้าก็ขึ้นไปตะกันบนนั่นนะเจ้านั่นไงข้าเจ้าก็จะขึ้นไปกำลังมัดของอยู่กำลังเตรียมเข้าของอยู่กำลังเตรียมเจ้ามัดเข้าอยู่ทุกพ่อไปกี่โมงเจ้า
โอ้แล้วในวัดนี่ก่อนกันเนาะเจ้าแล้วในวัดนี่ก็จะปล่อยละแล้วก็จะไปละปล่อยยันฝากคนทางสายใต้เฮ้ยถ้าอย่างใดก็เจอกันข้างบนนะเจ้านมัสการเจ้าเจริญพรละปิมปาไว้เป็นแม่กับลาโหลาเตโอเจ้าก็มาลาละไว้ตั้งนางนาฏสนมกลมวังใน60,000 ห้องไปแล้วไปถึงแม่น้ำอะไรไปถือเพศบรรพชิตตัดพระโมลีด้วยพระขันให้ได้หาไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวนี้มัน7 โมงแล้วคนไปวัดไปวากันหมดแล้วจะถือโอกาสให้พรนะโยมนะอยู่บ้านประนมมือขึ้นอายุวัตโกธนาวัตโกสิริวัตโกยัสสวัตโกพละวัตโกวันนวัตโกสุขวัตโกโหตุสัพพทาทุกขโรคาพยาเวลาโสกาจันตุจุปัตตวาอเนกาอันตรายาปิวินาศตุจเตชะสาชยสิทธิธนังลาพังโสถิภคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโพคังวุฒิจยสวาสตวัตสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตวุฒาปัจจายโนจัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังกำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงพระพุทธศาสนา FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์วัดดอนจันทร์อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ขอเชิญร่วมงานพิธีเทวาภิเษกวันปิยมหาราชรัชกาลที่ 5 ระหว่างวันที่ 21 ถึง 23 ตุลาคม 2565 ขอเชิญผู้มีจิตศรัทธาร่วมบริจาคดอกกุหลาบสีแดงขาวชมพูเพื่อจัดถวายที่วิหารร5และวันที่ 23 ตุลาคม 2565 ขอเชิญร่วมพิธีทำบุญตักบาตรสืบชะตาพิธีพุทธาภิเษกตะกรุดดินเผาปีที่ 3 ตั้งแต่เวลา 7:30 น.เป็นต้นไปติดต่อถวายโรงทานณวัดดอนจันทร์อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่โทร 053-240-184 053-240-184กฐินทานคือสังฆทานบุญทานยิ่งใหญ่1 เดือนท่านกำหนดไว้นับตั้งแต่วันพิธีทำบุญทอดกฐินมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ประจำปี 2565 ทอดถวายวันเสาร์ที่ 29 ตุลาคม พุทธศักราช 2565 ณ วัดฝายหินตำบลสุเทพอำเภอเมืองเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่ 13 นาฬิกาพร้อมกันที่ศาลาธรรมมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ตั้งขบวนแห่องค์กฐินและบริวารหน้าศาลาธรรมมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เคลื่อนขบวนแห่องค์กฐินและบริวารออกจากศาลาธรรมมีกำหนดไปตามเส้นทาง 13:30 น.ขวงวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ขบวนแห่องค์กฐินและบริวารทุกคณะสถาบันสำนักและส่วนงาน
ถานีวิทยุกระจายเสียง FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์นะโมมักว่านามัสสิการโรอีญาอนุน้อมไว้เมแห่งข้าอัตหูจุมีตัสสะภะคะวะโตแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าตนนั้นอรหัตโตซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลสสัมมาสัมพุทธัสสะตรัสรู้ชอบด้วยตนด้วยดีนั่นแหละขอความสุขความสวัสดีจงมีแด่ท่านผู้ฟังทุกท่านวันนี้ขอเสนอถ้อยกรรมสำนวนล้านนาเล่มที่1ขออนุญาตอาจารย์สนั่นธรรมทิสำนักส่งเสริมศิลปวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ที่ได้นำเอามาเผยแพร่ต่อเพื่อให้หมู่เฮาเจ้าข้าทั้งหลายได้หันถึงความสำคัญของกรรมมาเก่าจะขึ้นต้นคำว่ากอไก่ก่อนเนิ่เอาละมากอไก่ละกอไก่ตัวแรกกกห่างปล่อยวัดโอ้กกห่างปล่อยวัดนี่ให้นักแกนะเนาะให้จะเหลือเหือเลยเถอะเนาะคำว่ากกนะกกนี่เป็นคำกริยาคือหมายถึงตัดก็ได้ฟันก็ได้บันหรือซับก็ได้ในที่นี้หมายถึงกกหางคือตัดหางโดยเฉพาะหางไก่ที่จะนำไปปล่อยวัดธรรมชาติของไก่จะเป็นสัตว์ที่จดจำทิศทางได้ดีนะหันมันปากน้อยๆนะมันไปตามันก็นิ้วเดียวละแต่มันจำจะดีแต่ถ้าถูกตัดหางจะจำที่ทางเดิมมาได้แล้วโอ้แสดงว่าสัญญาความจำอยู่ที่หางคุณก็ว่าใหญ่ดังนั้นหากได้ไก่จากบ้านอื่นมาเลี้ยงเนี่ยจะต้องตัดหางออกตัดหางออกให้ก่อนนะเอาออกไปส่วนหนึ่งเพื่อให้ลืมบ้านเดิมถ้าหมาอันมันจะซดปิกไปบ้านเดิมเนี่ยซื้อกันเรียบร้อยเลยโอ้ปิกไปอยู่ต้องซื้อซ้ำ2 เชือก3 เชือกรู้นะแล้วก่อนถ้าบักโกกเนี่ยนะมันจะจำบ้านเดิมทีนี้เอาโกกเห็นมันจะลืมบ้านเดิมแล้วมาตั้งต้นชีวิตใหม่กับบ้านใหม่เจ้าของใหม่อันนี้ความจริงเป็นความปรารถนาดีของเจ้าของคนเอามาเลี้ยงหรอกเอาไว้ขันมันเจ้าคนเฮาจังลูกควายใกล้ขันแล้วมันจังลูกกระหลอกไก่นี่มันตื่นเจ้าอย่ามันขันแล้วก็จับพอดีลูกสีหน้าสีตาถ้าอาบน้ำได้ก็สมอกนี่นะจะสดชื่นคนโบราณเชื่อว่าสิ่งที่เกิดในบ้านเนี่ยหากผิดธรรมดาโดยเฉพาะสัตว์เลี้ยงที่เกิดมาพิกลพิการเช่นแมว3 ตากาเนี่ยมาขาไปไก่ขากดเพิ่นถือว่ามันบดีถ้าเราถึงสัตว์ที่มีพฤติกรรมบ่พึงปรารถนาเช่นแมวขี้ลักกาเนี่ยโอ้แมวขี้ลักก็มีรู้เนาะเพื่อเอาใส่ถุงนะ2 จาน 3 จานพวกผู้ดังมันดีขนาดนั้นมันยังจิกซากวากเวกกินหัวในถุงเฮาหันอยู่มันเป็นถุงเซี่ยวๆหรอกเอาก็นึกว่ามันจะปลอดภัยเลยใส่2-3 จานนี่เนาะเอาวางไว้หั่นว่าท่อเจ้าแมวหมิวจัดการเรียบร้อยหมดเลียปากเลียคอแลบๆเลยบ่ได้กินสักคำหรือก็ก้างเนี่ยแมวขี้ลักแมวขี้ขโมยเนี่ยนะมาสวกหรือไก่ขึ้นเฮือนไก่ที่ยังชอบขึ้นบ้านหรือว่าขึ้นเฮือนนี่นะต้องนำไปปล่อยนอกเขตบ้านแต่จะเอาไปปล่อยไหนก็กลัวว่าสัตว์นั้นจะถูกทำร้ายหรือไม่ก็จะอดอยากเนี่ยเนาะก็เลยนำไปปล่อยวัดซึ่งเป็นเขตอภัยทานและมีอาหารตุย
ทุกเจ้ามันถึงมีเข้าโก้นบาทหรอกเพิ่นล้างบาทนี่ก็ร้องแรงก่อนกองแกงเอาหื้อไก่เอาหื้อนกมันทอดมันสอบมันทอดยิ้มหรอสับปอกแปลกๆหมดผู้เม็ดเลยสัตว์เลี้ยงที่ว่านี่นะก็บอกปรากฏว่ามีการตัดหางออกก่อนปล่อยวัดสัตว์เลี้ยงที่ว่านี่นะซึ่งเป็นเขตอภัยทานและมีอาหารตัวเนี่ยจะมีเฉพาะไก่เท่านั้นที่ตัดหางก่อนโอ้เอาสมเกิดปีไก่แต่มาตัดหางไก่อย่างเดียวหวังโอ้บอกใครยุติธรรมเฮ้ยมันก็เจ็บก็กล้านะก็ว่ามันเจ็บตัดน้อยเดียวมันเป็นปฏิเนี่ยเนาะจะมีเฉพาะไก่และอาที่พนว่านะเพราะต้องการให้ลืมบ้านแต่ถ้าหมานี่ไปตัดหางมันนิ่มดีมันจะโอ้หัวเนื้อเนาะเจ็บไปย่าแล้วก็คงจะมีการปล่อยกันจัดนักเหมือนกันจึงเกิดสำนวนกกห่างปล่อยวัดขึ้นเมื่อล้วนปูนปลายมานี้สำนวนนี้ถูกนำมาใช้กับละอ่อนที่มันลึกละอ่อนที่มันมาอยู่ถ้อยฟังกรรมคือเป็นเด็กเกเรว่าอันเดอร์นอมือมีพฤติกรรมที่ฮ้องว่าเหลือสั่งเหลือซ้อนจนพ่อแม่เอื้อมละอาต้องตัดขาดบ่ใหญ่ดีบ่ข้องเกี่ยวและบ่เอาเป็นธุระแห่งต่อไปเหมือนเอาไก่ตัดหางแล้วปล่อยวัดจะได้ก็ตามในสำนวนนี้ไปตัดกับสำนวนไทยที่ว่าตัดหางปล่อยวัดต่างกันที่คำอธิบายที่มากล่าวคือสำนวนไทยอธิบายว่ามาจากการนำไก่ตัดหางแล้วไปปล่อยวัดเพื่อสะเดาะเคราะห์แต่เมื่อเทียบกันทางความหมายแล้วไม่มีความแตกต่างกันแต่ประการใดอันหนึ่งการตัดหางไก่ยังเป็นธรรมเนียมปฏิบัติก่อนที่จะให้ไก่แก่ใครไปหรือจะรับไก่ใครมาโดยเฉพาะไก่รุ่นที่เหมาะแก่การนำไปเลี้ยงดูซึ่งการตัดหางในกรณีนี้ก็เพียงมุ่งหวังให้ไก่ลืมถิ่นลืมที่และลืมเจ้าของเดิมเท่านั้นมิได้ตัดตามความเชื่อหรือความเป็นอัปมงคลแต่อย่างใดนี้ความเชื่ออย่างนี้มันก็มีแตกต่างกันไปเอาใครได้อันที่หนึ่งก็คือบ่เชื่อว่ามันคืดมันจาอย่างมันบอกมันยังเป็นสัตว์ธรรมดามันผิวอย่างเพียงแต่ว่าหัวมันปิกไปบ้านเพราะความถ้าหากว่าได้ตัดแล้วเนี่ยมันก็จะสัญญามันก็จะประจำที่บ้านมันก็จะมาอยู่บ้านใหม่นะต่อไปเป็นก้นตังก้นตังเฉพาะคำว่าตังถ้าออกเสียงตามสำเนียงล้านนาต้องอ่านว่าตังนะคือตังนี่แหละก้นตังแต่ถ้าเป็นบ้านเฮาของวัดตังหมายถึงยางไม้ชนิดต่างๆที่มีความเหนียวเป็นต้นว่ายางข่อยยางบัดเดือยางหักอย่างนี้เป็นต้นยางไม้ต่างชนิดเมื่อนำมาผสมกันแล้วก็เอาไปเคี่ยวไฟให้เหนียวเข้มข้นขนาดเลยลักษณะเนื้อหนาติดนึบเนี่ยชาวบ้านกึดขึ้นมาเพื่อใจดักสัตว์ตัวน้อยๆมีปีกอย่างเช่นนกไปจนถึงแมลงต่างๆสัตว์ปีกบอกว่าจะเป็นนกหรือแมลงเนี่ยนะแต่ถ้าเอาเผอตัวไปเกาะบริเวณที่ตาด้วยต่ำเนี่ยตีนและขาจะติดอยู่ดึงก็บอกออกยิ่งถ้าก็คือปีกปีกยิ่งติดอีลวงตรงนางติดนางนัวไปมัดไปใหญ่เลยอันนั้นน่ะก่อนนั้นน่ะไผอยากได้นกมากินจะใจต่างดักนกไผอยากได้จักจั่นที่อยู่บนต้นไม้สูงมาคั่วกินก็ใจต่างติดไปไม้ยาวไปติดสมัยนี้ค่านิยมเปลี่ยนไปมีการใช้กาวเคมีจับสัตว์ไผจ้างหนูก็
ไปใช้กาวดับหนูใครมาชอบแมลงวันก็ไปใช้กาวดับจับแมลงวันมาดับจับแมลงวันซึ่งมันก็คือต่างชนิดหนึ่งทีนี้มาอู้ถึงคำว่าก้นต่างก็หมายถึงก้นที่มีต่างติดอยู่เป็นคำสำนวนคนที่นั่งในติดท่านนี่นะนั่งเมินจนลุกบ่ขึ้นอย่างคนว่าก้นต่างคืออู้เมินเกินไปบอกหูจักเลือกจักลามันน่าเบื่อนะเข้ากับสำนวนปราบคนลักษณะนี้ว่าไปเรือนท่านอย่านั่งนานนี่นะกล่าวถึงสำนวนนี้แล้วก็ให้นึกถึงการเชื่อมโยงไปถึงมนูนนี้มียางเหนียวหรอกการจะว่ากล่าวกันซื่อๆนี่มันคงจะว่าสนอไพเราะโสดว่าก้นตังจึงอู้กระทบว่ากินแกงมนุนอย่ากล้านะมันก็หมายความว่ามันเหนียวมันลุกมาได้ก้นมันตังเหมือนยางมนุนให้ติดที่ก้นให้หน่อยกินคือกินแกงมนุนหรือเปล่าเนาะแปลเป็นภาษาไทยถ้าหากว่าได้ยินคำอู้ลักษณะนี้เนี่ยจะต้องรู้สึกตัวและขอตัวปิ๊กในที่สุดสมัยบักเก้านี่บ่าวคนใดที่บ่เป็นที่เปิงใจของสาวนี่นะเวลาไปนั่งอู้เมินนี่สาวมักจะอู้กระทบเป็นกรรมโบหารว่าไอ้พี่จันกินแกงมนุนบ่าวใหม่มาลูนบ่มีวางเข้าไอ้หรอกไอ้พี่จันกินแกงมนุนบ่าวใหม่มาลูนบ่มีวางเข้าก็แปลว่าพี่คงทานข้าวกับแกงขนุนมาแน่ทำให้คนที่มาทีหลังไม่มีโอกาสได้เข้ามาหาน้องเลยเมื่อหนุ่มได้ยินเช่นนั้นต้องรีบลุกลากลับโดยฉับพลันทันด่วนอันนี้เรียกว่าโกนตังโกนตั้งฝากปากตั้งเข้าอันนี้สำนักแก่นี่นะฟังไปเถอะโกนตั้งฝากปากตั้งเข้ามันเป็นตัวเมืองนะเนี่ยอ่านเป็นตัวเมืองโกนตั้งฝากปากตั้งเข้าตั้งหรือว่าทั่งนะภาษาไทยเขียนว่าทั่งแต่อู้ไปกับเมืองว่าตั้งนะออกเสียงตามลิ้นคนล้านนาว่าตั้งมีความหมายโดยทั่วไปว่ากระทุ้งกระแทกเอาวัตถุที่มีลักษณะยาวๆหรือแหลมๆทิ่มแทงด้วยแรงและเร็วเข้าหมายถึงเข้าโดยปริยายหมายถึงอาหารเข้ากับเมืองนี้เปิ้นจะเขียนเป็นเข้าเหมือนเข้าไปในบ้านเข้าไปในสวนอย่างนั้นแต่เข้าตัวนี้คือพอใครสละเอาไม่โทเข้านะเข้าที่กู้เขาออกอินเอาอินเช็คอินเนี่ยเช็คอินก็หมายถึงเข้าไปเช็คเอาก็หมายถึงเช็คออกมาอย่างนั้นก็เวลาเขียนนี่ก็จะเป็นเข้าตัวนี้แต่ความหมายก็คือข้าวขออาวอไม่โทนั่นแหละนะอันนี้ตัวเมืองนี้นอกจากจะเขียนเหมือนเปิ้ลละแต่ความหมายเหมือนเปิ้ลมันก็มีลีลาของพวกเราเนาะคุณว่าลวดลายคนบอกเขาลวดลายจะดีเหมือนกันเข้าตัวนี้ใช้แทนคำว่าข้าวหรือว่าใช้คำว่าเข้าไปได้เหมือนกันใช้คำเดียวกันแต่ต้องดูบริบทนะพอบริบทของมันว่าใจในความหมายของมันยังนี่นะโกนตั้งฝากคือโกนถึงปืนเนี่ยโกนตั้งฝากก็คือโกนถึงพื้นอย่างรวดเร็วนี่นะมันเฮือนมันสมัยก่อนนี่ส่วนใหญ่ปลูกด้วยฝากนะมันบอกให้มีแป้นบอกให้มีไม้บอกให้มีปูนเพิ่นมันนิยมปูนเขาบอกมันแปลงเขาบอกมันบอกให้มีขายเขาบอกว่าฝากมันหาง่ายเนาะเอาไม้มาซับเป็นฝากบอกว่าจะเป็นฝาเฮือนบอกว่าจะเป็นพื้นเฮือน
เปิ้นก็จะปูฟากเนาะหรือเนี่ยเปิ้นของว่าฟากจึงมักมีการใช้คำว่าฟากแทนคำว่าปืนเช่นห้องเวลาที่ละอ่อนตัวน้อยละอ่อนเกิดใหม่นี่นะเกิดประกองป้นคันมารดาแล้วก็ตกสู่ปืนว่าเวลาตกฟากเวลาตกฟากเพราะว่าตะกอนมันนิยมฟากกันห้องลักษณะการที่โต้เถียงกันโดยบยุทธปากคือกำอู้ตกมาถึงปืนว่าเถียงคำไม่ตกฟากนี่นะปากตั้งเข้าปากตั้งเข้ามันตั้งอย่างไรเนี่ยเขาว่ามันตั้งมันโผดมันเข้าในปากมันเจ็บเลือดออกมันใจกะเฮ้ยมันเป็นกรรมบสุภาพว่ะหมายความว่ากินอาหารชนิดที่เรียกว่าสวาปามอย่างก็กรรมนี่สุมาเนื้ออันนี้มันมีในกรรมนี่แต่หรอกแดกเข้าไว้นะสวาปามแดกเข้ากระแทกเข้าทันทีโดยบริรอผู้ใดก็คือมุมมามร่วมตัวนะเนาะสวาปามก็ได้มุมมามก็ได้สำนวนก้นตั้งฟากปากตั้งเข้าดินะแปลว่าทันทีที่ก้นกระทบปืนก็ฟั่งช่วยอาหารใส่ปากเลยโดยที่บ่ท่องบ่ทำไปทั้งนั้นมือก็บ่ล้างแหมสักห้าอีนะอย่างมันน่าจังกันนะแต่ล้างมืออย่ากับบ่อายเนาะไปยุบไปกำอย่างมากก็บอกป้องมาถึงก็จดเข้าหันล่ะเนี่ยมือก้นตั้งฟากกับปากตั้งเข้าเนี่ยเป็นสำนวนเปรียบเปรยว่าคนที่ชอบเอาเปรียบผู้อื่นวันเนี่ยเอาแต่ขี้ค้านบ่ยอมเงี่ยการแต่พอถึงเวลากินมันก็ฟังกินคนอื่นป่นแฮมบ่ปอนี่ยังบ่ปอด้วยนะยังกินอย่างงานชนิดแบบฮีบฟังมุมมามจนน่าเกลียดเนี่ยและแน่นอนที่สุดผู้ใดมีพฤติกรรมอย่างย่อมบ่มีภัยอยากพบสมาคมตัวเองบอกว่าจะเป็นคนล้านนาหรือคนจัดใดก็ตามนี่อันนี้ก็ก้นตั้งฟากปากตั้งเข้าทีนี้มาถึงก้นลงก้นลงนี่ฟังชื่อมาได้ก็บอกให้ม่วนหูแล้วจ้ะมันจะเป็นประการใดนี่ก็เชิญท่านสดับรับฟังต่อไปหนึ่งคำว่าลงนี่นะลงนี่ภาษาล้านนาหมายถึงทะลุภาษาไทยหมายถึงทะลุเป็นรูหรือโล่งภาชนะเครื่องใช้ต่างๆตลอดจนถุงสำหรับใส่สิ่งของถ้าเกิดชำรุดก้นทะลุหรือว่ามันปุดมันโล่งจะห้องภาชนะหรือเครื่องใช้ที่มีลักษณะเช่นนี้ว่าก้นโล่งยังกระเป๋าสตางค์มันโล่งใส่สตางค์เข้าไปเป็นเรียนเป็นอย่างโล่งหายหมดเนี่ยหรือว่าถุงเตี้ยวถุงเสื้อนะก็คือกระเป๋ากางเกงกระเป๋าเสื้อนะถ้ามันขาดมันทะลุก็หนอว่าก้นลงเหมือนกันนี่ก้นมันปุดใส่อย่างเข้าไปมันก็ลงสตางค์มันก็หายอากาศนะนอกจากนี้ยังหมายถึงรวมไปถึงบ่อน้ำที่เก็บน้ำมาอยู่นะคือมีน้ำในบ่อหน้าฝนพอถึงหน้าแล้งน้ำซ้ำแห้งซ้ำหายไปเหี้ยเพิ่นก็ฮ้องว่าน้ำบ่อก้นลงเช่นเดียวกันภาชนะใดๆหากก้นทะลุเนี่ยเป็นของชำรุดเสียหายใช้การมาได้เอาอย่างใส่ลงไปย่อมทะลุลุดรอดไปหมดเนี่ยเก็บไว้บ่อยู่อันนี้มันมีคำเปรียบเทียบคนโบราณนี่สมองดีนะเนาะสมองดีสมองมันสั่งงานเนี่ยเปิ้นเปรียบเสมือนคนที่มีทรัพย์สินเนี่ยเก็บไว้บ่อยู่แต่ขาดการบริหารจัดการที่ดีพอจึงเก็บรักษาไว้หมื่นบ่ได้มาเท่าใดก็หมดไปเท่าอันน่ะป่านพอยังไปกู้หนี้ยืมสินถ้ามีโอกาสเปิ้นมัดใจอยู่ของมันก็บอกมู้จักแล้วจักหายก็บอก
ก็จะเป็นหนี้เปื้อนเลื่อยไปอย่างเงี้ยนะดังนั้นสำนวนก้นลงเนี่ยจึงเป็นสำนวนเปรียบเปรยคนที่มีลักษณะที่ว่าแล้วนี่นะซึ่งบางทีก็มีการใช้สำนวนนำบอกก้นลงในบางท้องถิ่นตัวเองในภาษาไทยเองมีสำนวนเกี่ยวกับสตรีคล้ายกันนี้ว่าแม่กระชังก้นรั่วหรือว่าเป็นอย่างนั้นนี่เนาะมันแค่จะมีที่มากันเนาะขอลองฟังก่อนแล้วว่ามันเป็นกระชังก้นรั่วได้อย่างไรแม่กระชังต้นรั่วก้นรั่วนี่หมายถึงแม่บ้านที่มักใช้จ่ายเงินทองอย่างสุรุ่ยสุร่ายใช้อย่างไม่บรรยังเงินทองที่หามาได้มากน้อยเพียงใดก็ไม่พอจับจ่ายเหมือนกระชังที่ก้นมันรั่วจับปลามาใส่เท่าไรปลาก็ถลายออกรอยรั่วไปหมดนะชายใดอยากได้ภรรยาที่ดีไว้เป็นแม่สีเรือนหากได้ภรรยาที่เข้าลักษณะนี้คงต้องเปลี่ยนคำใหม่ว่าเป็นแม่ผีเรือนเป็นแน่นะโอ้อยากแม่สีมาเป็นแม่ผีโอ้เด็กไกลกันขนาดเนาะอันนี้เพิ่นว่าคอนเวิร์ตหรือว่าตรงมันข้ามกันเลยสำนวนก้นลงสำนวนก้นลงนี่กับกระชังก้นรั่วมีความหมายทั่วไปค่อนข้างตรงกันแต่ก้นลงมันจะกว้างกว่านะเพราะว่าก้นลงมันไม่ได้หมายถึงภาชนะใดหรือเพศใดพิษกับกระชังก้นรั่วหมายเอาเฉพาะกระชังและเจาะจงเปรียบเปรยกับเพศผู้หญิงเท่านั้นที่พ่อใจนี่ยังบอกเปรียบเปรยพ่องแสดงว่าพ่อใจนี่เปิ้นฮื้อเกียรติไม่ยิงเก็บสตางค์เรื่องของมันเรื่องของเรื่องเวลาพ่อใจไปหิหามาได้เต้าอี้ก็เอามาฮื้อไม่ยิงซึ่งเป็นแม่สีเรือนนี่ก็เก็บไว้จัดการบริหารสตางค์ที่หามาได้ด้วยหยาดเหงื่อแรงงานของผัวเนี่ยหรือว่าสามีเนี่ยเก็บไว้เป็นสัดส่วนว่าเจ้าว่าจ่ายตะวี่ตะบันพอบ่เหลือมีอย่างสักอย่างกลายเป็นกระชังก้นรั่วไปอย่างเพราะฉะนั้นนี่จะต้องพิจารณาดูตัวเก่าตัวว่าตัวเก่าเป็นไม่ยิงในลักษณะไหนถ้าเข้าลักษณะกระชังก้นรั่วแล้วก็รีบแก้ไขทันทีทันใดเลยทราบแล้วเปลี่ยนหมู่เฮาแล้วเขาก็จะได้บอกน้องเฮาว่าเอากระชังก้นรั่วแล้วเขาก็จะแปลกใจแล้วเขาก็จะฮักเฮาเหลือเก่าเขาดึงไปไหนเนอะยักการเซ็ตก็ปีกมานะสตางค์ได้400 300ก็มาเต็มนะ300 400นะตึงบ่บ้างบ่บินไปไหนสักทีเชื่อกามีตัวอย่างมาแล้วอย่างอี้นะเรื่องนี้นะมันมีตัวอย่างมาแล้วนะก็เอาก็เปลี่ยนแปลงพฤติกรรมเหียนะเป็นว่าเขาก็มันก็ขอบคุณนะยินดีที่บอกนะเขาก็ไปเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของเขาเนี่ยมันก็เป็นอันเสร็จพิธีกันเนาะก้นเป็นขากปากเป็นหมุยตีลูกอุยขี้แห่เหม็นอุยญาติพ่อจายขาไล่คุยยุยหรอโคตรโอ้ก้นเป็นขากปากเป็นหมุยตีลูกอุยขี้แห่เหม็นอุยญาติพ่อจายขาไล่คุยยุยโอ้แปลว่ามีขี้ขากที่ก้นเรื่องของมันนะก้นเป็นขากเนี่ยมีขี้ขากที่ก้นก็บริเวณริมฝีปากมีหนวดเขาขึ้นอันนี้เป็นว่าปากเป็นหมุยชอบโชคต่อยมีกลิ่นขี้เต่าก็คือขี้แห้นั่นน่ะที่ขามีรอยซับคือลูกกระจายบางอย่างมันก็ต้องแก้ไขของหนึ่งถ้าหากว่าแต่ก้อนนี้เปิ้นฮื้ออันความคำจำกัดความหรือว่าบริบทของคำว่าพ่อจายเนี่ยมันจะต้องมีขี้แห้ตัวเองมีขี้เต่าตัวเองนี่อันนี้เป็นพ่อจายแท้แต่ประเดี๋ยวนี้เป็นโรคสังคมรังเกียจเนอะก็บอกมีก็ได้อันนี้นะ
เอ่อมีขี้กากที่โกนอันนี้ก็บอกมีก็ได้หมดต้องเป็นมีอ่ะมันคันตัวแล้วมันน่าเกลียดตัวถึงแม้ว่าไผ่บะหันก็จ้างเตอะแต่มันเสียบุคลิกอะนะเวลามันคันมันนี่เหงื่อออกเห็นหน่อยนะคันมันนี่เก่าแล้วหรอกขยันน้ำลายเยอะเจยๆนะบัดท่าแต่โอ้ยังไงมันเสียบุคลิกหมดอ่ะเนาะบริเวณริมฝีปากมีหนวดเขาขึ้นอันนี้ก็ยังพอว่ากันพอว่าแล้วเปิ้นบางคนเปิ้นก็แต่งหนวดแต่งเขาเปิ้นก็มันอยู่ที่ความชอบของคนแล้วก็บุคลิกของคนแต่นะบางคนก็วันหน้าไว้หนวดก็มาไว้อย่างนี้นะโอ้ต้องหายหรือเก่ากันนี้นะก็พูดเหี้ยก็โกนเหี้ยนะแล้วยิ่งโกนมันก็ยิ่งออกมันต้องมีมีดโกนไปเดี๋ยวนี้มีดโกนนี่มีสปะไว้โกนแบบไม่ใช่แบบโบราณนั่นนะมันจะมีขอมีอย่างมันบอกเข้าเนื้อนะไว้บอกเปิ้นฉลาดเนาะเดี๋ยวนี้มันเก่งโรงงานนี้เปิ้นเก่งแปลงแข่งกันขนาดอะบริษัทนี้แปลงแข่งกันขนาดโกนบอกเข้าเนื้อบอกเข้าจีนบอกเข้าหนังบาดเจ็บบอกมีเลือดที่เตอะแต่ถ้าเป็นมีดยังสมัยละก้อนยังปิดมีดที่เปิ้นเอาไว้เตาะผมนี่นะที่จ้างตัดผมนี่เปิ้นเนี่ยนะโอ้เก่งนะแท้ท่านเรานี้เก่งกว่าบอกเคยเข้าหัวเลยเนอะมีดยาวๆนะท่านผู้ฟังเคยหันก็ถ้าเกินโคนขึ้นไปนี่จะได้ตัดประเดี๋ยวนี้ก็ยังมีอยู่ก็มีอยู่นะที่เปิ้นใจมีดอันยาวๆเนี่ยมีดเนี่ยพอเอามาปอกผลไม้เนี่ยปอกหน่วยไม้เนี่ยมันจะมีพับได้เหตุเลยหรอกมันจะไปเกียดกับอย่างนั้นจะก็ผ้ากับอย่างนั้นแค่ตัวเดียวมาโคนมดเนื้อมาเข้าไว้นะตำงีบตำง่อนตำอย่างเนี้ยก็จะโกนมันโกนที่ง่อนนี่นะที่มันเป็นนั้นปุยนี่นะออกหมดอะไรเรียบร้อยดีขนาดเข้าไปนี่โหผมนี่มันพอที่บอกเป็นทรงแล้วหรอยังเป็นลูกปลาโคมาอ่ะประกองเข้าไปนะชอบเป็นทรงปิกออกมาเนาะเป็นคนละโคนเลยอ่ะตะกี้มาบัดรอเลยอ่ะตะกี้เลยนะประเดี๋ยวนี้ออกมานี่รอขนาดไว้สาวจำพวกบัดได้อ่ะว่าไอ้ดูไหนมาอ่ะโอ้ยน้องคนเดิมนะกะอย่าพวกยังมารออย่าต้องอายม้วนไปบุญละรอโดนสาวเซลเลยนะอันนี้บริเวณหิมปีปากมีหนวดเอาขึ้นชอบโชคต่อยโชคต่อยนี้ถ้าผลเป็นบนเวทีได้สตางค์ต่างปฏิกาก็ยากตึกเนี่ยเดี๋ยวไปหาเรื่องชกทะเลาะเบาะแว้งกันน่ะกระเดียวบ้านใต้กระเดียวบ้านเหนือยกพวกตีกันนี่โอ้คนไทยเหมือนกันนะเนาะถ้ายากกันนะว่าแน่จริงนะไปเลยวัดส่วนสูงส่วนต่ำหรือว่าไปชั่งน้ำหนักอันต่ำสูงมาเกี่ยวถ้าน้ำหนักเท่ากันเอากันได้ช่วงโชคอย่างนี้ปอกันหรือว่าอาจจะเสียเปรียบกันไปข้องปฏิเถอะอันนี้เป็นของว่าโชคมวยนี่มันก็มีอย่างสองอย่างมีอยู่สองอย่างก็คือโชคมวยแบบสมัครเล่นนะเป็นกีฬาสมัครเล่นนะเพอมาชนะก็ดังไปเลยเป็นของว่าดังข้ามทวีปเลยดังจากต่างประเทศมาเลยข้ามทวีปมาถึงเมืองไทยนี่ดังเมินนะครับมีวีรบุรุษที่ไปขายกำปั้นเนี่ยเป็นนักมวยสมัครเล่นเนี่ยก็มีอยู่หลายท่านทั้งในอดีตแล้วก็ปัจจุบันนี้ก็ดังกันนะก็รู้จักกันเป็นอย่างดีอันนี้เป็นของว่าโชคมวยได้สตางค์แต่ว่าถ้าชอบชกกันตีกันทะเลาะกันบุกกันถ้าอย่างนี้นี่มาได้สตางค์ได้เสียเลือดเสียเนื้อเสียเงินเสียทองเสียชื่อเสียเสียงเสียความรู้สึกของบ้านเหนือบ้านใต้พ่อแม่ก็เสียได้ยินนามสกุลก็เสียละหายกับยักษ์พ่อแม่มันได้มกได้บุกเอาพ่อแม่ไปเกี่ยวแหมว่าพ่อแม่หายอย่างกับยักษ์กับมอยลูกหายอย่างยักษ์คนเดียวหัวว่าก็ยังบอกปอไปเอาพ่อแม่ไปปอแหมเนี่ยลามไปถึงตระกูลด้วยเนี่ยชอบชกต่อยก็อย่างว่านะถ้าได้สตางค์นะคือชกตามกติกาเพิ่นมีกรรมการเนาะเนี่ยครับ
รรมการมีเป็นดีมีห้างจัดหลายพอเตอแล้วก็หมูนี่กินลำเนอะกินข้าวลำเนอะหันเขากินข้าวนะโอ้โตกินเมินกินลำกินนักเพราะว่าร่างกายมันต้องการมันได้ออกกำลังเนาะมันคือถ้าบ้านนี่ก็จะมัดมันจะวันนับแล้วมันเวลาแลกกันนี่พอดีอ่อนเราปอบแปะกันโยลุยไล่เราพูดเหี้ยนั่นเตอะมาแปรสกรรมการไปเหี้ยอย่างบ้านเฮาห้องแปรชนะห้องแปรเนาะแพ้นี่แปลว่าการเนี่ยเป็นการไปเหี้ยอย่างเนี่ยแล้วก็มาถึงมีกินขี้เต่าก็คือมีขี้แห่เนี่ยนะโอ้อันนี้บอกพึงปรารถนาเฮ้ยเอาเตียวไก่ประได้นี่อุยเนาะที่เข้าบัลลังก์บอกว่าพอใจไม่ยิงนะจะพี่คือมันมีเด็ดขาดเตอะเสียเสน่ห์หมดโอ้เป็นยาโรคเสน่ห์รู้นี่เนี่ยมันตั้งใจอีกสักอย่างถ้าไข้บ่มีเสน่ห์นะก็ลองมีขี้แห้งพอเตอะก็เท่าหมดไปเลยเตือนหน้าจัดหล่อจัดงามโอ้ขี้แห้งเหม็นอุยอันนี้นะโอ้ปะท่ากันเนาะที่ขามีรอยสักสมัยก่อนนี่เปิ้นจะสักเปิ้นจะมาสักกระทาเตื้อหูยังเตียวนะเปิ้นหองว่าเตียวก้อมนี่นะเตื้อก็บ่จะหาได้ใส่เตียวใส่อันนุ่งพัดตองเกณฑ์พัดตองจมเป็นตั้งแต่เกณฑ์ขม่ามหันพระน้อยเกณฑ์ขม่ามละก่อนเกณฑ์ขม่ามคนบ้านก็เกณฑ์ขม่ามเหมือนกันนะถ้าเขาจะขึ้นบอกเปล่าก็ขึ้นอย่างนี้มันเอาใส่พัดนุ่งพัดตองแล้วก็มันลุงลังได้เก็บมาหมดแล้วก็ยัดตั้งหลังนะมันมีห้องหลอดตั้งหลังยัดเข้าไปเถอะโอ้โหยุมมัดอันนี้ปนหงว่าพาดตองเวลาเอาพัดตองขึ้นนะแล้ววันของว่าโคนนั้นซักนี่นุ่งเตียวก้อมมาใจเตียวก้อมหรอกเปิ้นซักเป็นลายขาลายหุยุยนั่นก็เป็นความเชื่อของแต่ละคนมันก็อยู่ที่ความเชื่อแล้วความหูไผ่หูมันทั้งที่การซับนี่มันเหมือนที่ว่ามันจะมาเจ็บนะปอดเน็ตขนาดเหมือนกันแสดงว่าเขานี่ก็หยาบนักแกล่ะโอ้มันซับเวลาซักหรือซับนี่นะมันเหมือนที่ว่าเบาๆเนาะอีกกินออกมาตัวอีกหนึ่งอันนี้พวกน้องว่าถ้ามีรอยสักเนี่ยเพื่อนว่าคือลูกตัวใจบางคนก็ซับหัวซ้ำนะพวกหนังหัวเนี่ยโอ้เฮานี่ยุงคบมาได้เฮาก็ยังคันขนาดนั้นละถ้าเฮาไปจุบไปต่ำใจอย่างนั้นเจ็บขนาดนั้นซ้ำมาซักบนหัวนี่แหมแล้วบอกว่าซักมาได้ซักเป็นตัวเป็นตีนเป็นตัวหนังสือซักแล้วก็คนซักนี่งามเลยอ่านได้เลยบ่อยตัวอย่างนี้อ่านได้เลยอันนี้เพิ่นฮ้องว่ามีรอยสักที่ขาอันนี้เพิ่นเปรียบที่ขาเนาะแต่ตะกี้นี่เอาไปเปรียบที่หัวองค์จะบ่เบี่ยงเบนหรือว่าบ่ปิดประเด็นเท่าใดเนาะเอาไปเปรียบที่หัวมาได้แต่นี้เพิ่นเปรียบดีว่ามีรอยสักที่ขานี่มีรอยสักเขาก็ว่าที่หัวก็มีรอยสักเนาะคือลูกพ่อจายเนาะสำนวนนี้บอกรสนิยมของไม่ยิงคนเมืองในยุคก่อนเนี่ยนะส่วนหนึ่งชอบพ่อจายในลักษณะที่ว่านี่ก็คือมันต้องสำอางมันต้องสะอาดอย่างนับมีฝีปากมีหนวดเขาดูมาดเข้มไปนะดูเข้มเหมือนกาแฟรสเข้มเลยนะไม่ต้องเติมน้ำตาลไม่ต้องเติมนมเนี่ยกาแฟเข้มไปเลยอย่างเงี้ยเนี่ยดูมาดเข้มอย่างเงี้ยนิสัยมุทะลุดุดันมีกลิ่นตัวโชยมันทำให้เราอารมณ์เราอารมณ์ยังไงโอ้นะมันก็เป็นความชอบของเขานะแล้วก็มีรอยสักที่ขาให้อุ่นใจ
อันนี้นี่พอฟังมีเหตุปกป้องเธอได้นะเพราะว่ามันแสดงถึงบารมีหรือว่าถึงอำนาจที่สามารถปกป้องผู้รับได้ไม่ยิงจะเพิ่งตรงนี้ก็ใจใดเนี่ยอยู่ในคุณสมบัติที่ว่ามานี้เนี่ยเธอถือว่าเข้าข่ายชายชาตรีเนาะหรือว่าชายชาติชายเนาะชาติชายอย่างแท้จริงพี่น้องโอ้แต่ประเดี๋ยวนี้สมัยมันเปลี่ยนแล้วเนาะอย่างที่ว่ามานี่นะหยุดพักสักครู่ก็ได้หรอโฆษณาประชาสัมพันธ์ก่อนก็ได้เขาบอกมีโฆษณาว่ากันไปต่อก้นนักฝากปากเป็นเครือหนตางจักเมือกึดบ่ลูกโอ้อันนี้เป็นอย่างที่ปล้ำบนเหลือนี่ก้นนักฝากปากเป็นเครือนะเป็นเถาวัลย์เนี่ยนะหนตางจักเมือกึดบ่ลูกก้นนักฝากปากเป็นเครือหนตางจักเมือกึดบ่ลูกเขียนคือใกล้เคียงกับการออกเสียงตามภาษาล้านนานี่นะก้นนักฝากคือนั่งนานนั่งเมินไปหน่อยนะนั่งจนเท็ดเป็นมีนเนี่ยก็คือตีนเป็นเม็ดปากเป็นเครือคือพูดดีมีหลักการไม่ใช่ปากมันมาเป็นเครืออย่างเครือไม้เครืออย่างนี้ใจนะนี่เป็นเปรียบเทียบดูว่าปากเป็นเครือนี่คือผู้ดีมีรักมีการน่าฟังน่าเชื่อถืออย่างเงี้ยหนทางจากเมือคือหนทางที่จะไปเนี่ยกิจการที่จะดำเนินการนี่เถอะกึดบ่ลูกคือกึดการอย่างว่าสำเร็จนะคนที่นั่งอยู่กับที่เนี่ยนะชอบปั้นกำอู้คือดูดีเนี่ยมีหลักการและก็เหตุผลสอดรับกันฟังแล้วน่าเชื่อถือจวนฮือคอยตามแต่พอฮือปฏิบัติหนทางจากเมืองก็คือภารกิจที่จะต้องดำเนินการเนี่ยหนทางจากเมืองนี่หมายความว่าภารกิจที่จะต้องดำเนินการนะก็คืองานที่หือเนี่ยบ่ได้ฟอเดอร์เนี่ยบ่ได้หรือเนี่ยบ่สำเร็จอย่างที่เคยอู้ไว้นะเคยคุยไว้เหมือนว่าโม้ไว้เนี่ยประมาณว่าดีแต่อู้นี่นะประเดี๋ยวนี้หันจะได้แก่คนที่ชอบพูดพร่ำนะพูดพร่ำนี่ก็มีหลายอย่างนะพูดพร่ำทำเพลงอย่างนี้นะมันพูดพร่ำแต่มันไปทำเพลงมันเลยได้ฟังเพลงอยู่ได้อันนี้มันพูดพร่ำมาได้นะคนที่ชอบพูดพร่ำตามจินตนาการอยู่ในห้องแอร์นะสิ่งจริงแท้ในต่างปฏิบัติมักติดขัดผสมเป็นส่วนใหญ่อันนี้ก็กลับเลยมีนักในสังคมเนี่ยนะนี่ปวดท้องสุมาเป็นตีนเป็นมือปวดท้องมันจะสำเร็จนี่บกองเอาแต่ละได้สักอย่างอย่างนั้นเนี่ยโกนโมนไปเกี่ยวอย่างโกนโมนไปนั่งขี้เต้าไปกะโกนโมนไม่ใช่หรอโกนโมนนี่หมายถึงโกนที่มีสีโมนมาอย่างแล้วมันโมนอย่างไรนี่อธิบายให้ฟังโกนที่มีสีโมนมาเพราะเปื้อนด้วยฝุ่นแล้วก็ขี้เปิดก็คือโคนตมนั่นแหละก็หมายเอาเด็กวัยที่มันหายนี่นะหมายเอาเด็กวัยซนเนี่ยโดยปริยายหมายถึงเด็กรุ่นวัยขนองเนี่ยยังไม่มีวุฒิภาวะเนี่ยอันเนี้ยโกนโมนเลยมักมีพฤติกรรมบ่พึงประสงค์ชอบก่อเรื่องวุ่นวายบ่เว้นแต่ละวันเดียวก็บ่เว้นเสาร์อาทิตย์สัปดาห์มีเวลาว่างนับสมโกนโมนแล้วเข้าก่อนมีแหมซองกำเนิดที่ใกล้เคียงกันนี่นะได้แก่จกโลนหรือว่าจกลนส่วนมากเขาจะพูดเป็นจกโลนแบบเยอะจกโลนแต่ในหนังสือพี่น้องเพิ่นเขียนเป็นจกโลนมีสระโอด้วยนะจกโลน
เป็นเสียงยาวเสียงอีคักถ้าเป็นโจกโลนนี่เป็นเสียงรัศเสียงสั้นจะโจกโลนหรือโจกลนก็ได้เนาะโจกโลนนี่ออกเสียงตามภาษาพิมพ์ว่าโจกโลนถ้าเป็นภาษาไทยนี่เป็นโชกโลนเป็นพวกสัปปดนสัปปดนไม่ใช่สัปปโทนนะไม่ใช่จ้องสัปปโทนที่ว่าเอามากลางนี่ใช่นะอันนี้สัปปดนสัปปดีสัปปดนที่เขาว่านะชอบแสดงกิริยาวาจาว่าสมควรและอยู่ในวัยใกล้กันหรือว่ารุ่นราวคราวเดียวกันกับพวกโกนมนนั่นแหละนะโกนมนและกรรมนี้มักมีคำนำหน้าเน้นขึ้นหนักแน่นขึ้นได้แก่คำว่าบ่โหเป็นสี่พยางค์เอาบ่โหกับโจกโลนนี่เอามาเปาะกันเอามาติดกันเป็นหมู่เดียวกันแปลว่าบ่โหโจกโลนปัจจุบันนี่คำว่าโกนโมนนี่นะมันดูอ่อนพลังลงเลยด้วยกรรมว่ามันมีกรรมใหม่มาแทนเนี่ยรับไว้เพิ่งพูดว่าอันนี้จังนะจ๊ะสิ่งที่มันเปลี่ยนแปลงได้เนี่ยเปลี่ยนแปลงไปในทางดีบ้างไปในทางบ่ดีบ้างมันจะมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาอันนี้ก็เหมือนกันโกนโมนนี่อ่อนพลังละแต่โกนสมัยบัดเดียวนี่นะใจกรรมที่มันตันสมัยมาแทนที่แล้วไว้ได้แก่คำว่าเด็กแว้นนั่นแหละเด็กแว้นแต่งเล่นภาษาอังกฤษนะเด็กแว้นไม่ได้แว้นไปแว้นมาเนาะเด็กรุ่นใหม่มีอุปกรณ์ใหม่มีของเล่นใหม่คือจักรยานยนต์เนี่ยเนาะรถเครื่องเนี่ยนะผู้คนได้ยินเสียงดังอันเกิดจากการบิดกันเร่งเนี่ยนะมีเสียงออกไอต่อไอเสียงดังแว้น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 เนี่ยจึงฮ้องว่าเด็กแว้นตามเสียงที่ได้ยินคนสมัยก่อนนี่ของเล่นนี่ถึงว่าของเล่นนี่เกือบจะไม่ได้ซื้อเลยก็หาไม่ได้ซื้อเลยนะยังม้าก้านกล้วยอย่างเงี้ยม้าก้านกล้วยนี่ก็เอาก้านกล้วยมาแปลงเอามาตัดแปลงตาแปลงแล้วก็เอาเยือกกองคอนะอันขามันก็คือสองขาเขาเนี่ยโล่นแล้วก็ห้องไปได้เสียงเหมือนม้านะแล้วก็อย่างแหมบัดท็อปตะกอนนี่บัดท็อปมันยิงนี่จะเจ็บเฮ้ยบัดท็อปนี่นะมันจะมีเป็นป้องไม้เนาะยัดเข้าไปแล้วก็ตั้งเอาไว้แล้วก็มันจะมีไม้มานี่กระทุ้งเข้าไปแล้วนึงต๊อกเข้าไปมันเป็นห้องบัดท็อปแล้วก็แหมหลายอย่างการเล่นตะกอนนี่หาได้ง่ายๆแล้วก็คนก็เต็มใจเล่นแล้วก็บาดเสี่ยงสตังค์บาดเสียพลังงานก็ได้กำลังเหมือนกันพี่น้องมีการเล่นนักเหมือนกันเนาะหมู่เฮาถ้าหากว่าเฮาเอายังอยู่ดีสบายอยู่เนี่ยเนาะโรคภัยไข้เจ็บมันอ่อนแรงลงแล้วเอาขึ้นคนหมู่นี้มันเล่นให้อยู่ดีจ้ะมันจะได้แบบย้อนที่ไปในอดีตนะไม่ใช่ว่าเป็นคนนะอย่างล้าหลังขนาดนั้นแต่เฮาจะเชิญชวนให้หมู่เฮาประหยัดสตุ้งสตางค์เนี่ยเอาไปใจอย่างอื่นเนี่ยมันดีกาเนี่ยมันก็จะได้ไว้หลายสตางค์เหมือนกันของแต่ละอย่างนี่มันก็ไม่ใช่ว่าถูกนะซื้อรถซื้อลาบัดเดี๋ยวน้ำมันก็แพงเนี่ยโอ้กลับรู้นะเนาะน้ำมันก็ซ้ำมาแปลงเนี่ยถ้าได้มาก้านกล้วยน้ำมันก็มาเติมสักหยดจึงได้เสี่ยงสตางค์สักบาทมี500ก็มี500เดี๋ยวว่าวันนี้ก็ได้ไว้ละ500ละหักกะกินก้าอย่าง
เหลือไว้สัก300วันนี้ได้300แล้วเอาไปหั่นมันพุ่งแรง500ก็ย่างก็ได้หรอเนี่ยกินมา200หอม300กินมา200หอม3002 วันก็ได้600ละหรอยะในลายที่เพิ่นนับได้นับกว่านั้นเพิ่นได้วันที่800ก็มีวันปันก็มีน่ะเก็บ500เอา500ไปคูณ3แหละ5 35โอ้ได้จะนักไว้บางคนได้เป็นหมื่นเนี่ยเป็นหมื่นก็เอามาจัดสรรปันส่วนวางแผนชีวิตก่อนหรอกมันเกี่ยวว่าโหเนี่ยสตางค์บ่จ่ายน่ะสตางค์เป็นของมันมีควรหรอแต่มันจะแย่ใดมันมีควรเนี่ยก็หมู่เฮาเนี่ยแปลงควรให้มันหรอกจะเป็นยังอ่ะบางคนนี่ควรจะมีที่เก็บหรอกเป็นซองก็ดีเป็นยังก็ดีนี่แล้วแต่ละวัสดุในการเก็บสตางค์เพื่อจะเขียนไว้ข้างนอกกันหรอกอันนี้กาอันนี้กานี่ถ้าบัตรสบายไปหาหมอมันจะต้องได้จ่ายกะรถกะลากะยุกกะยาใหญ่เอาส่วนนี้ไปเดี๋ยวไปหาหมอมาเหลือเท่าไรก็เอาไม่เพราะว่าการเจ็บเป็นนิดอูนี่มันจำเป็นเอาส่วนนี้ไปจะพิจายมั่วนะแต่นะถ้าจ่ายมั่วนี่นะโอ้รายใดรายนั้นน่ะวุ่นวายขนาดเราเนี่ยที่เราหั่นข่าวถึงวันเพราะจ่ายมั่วได้มานี่มันได้มาแต่ว่าเวลาจ่ายนี่มันจ่ายบอกว่าเรื่องมันจ่ายไปเรื่อยอย่างนี้นะไปเรื่อยไปเตยนะอันนี้ไปถึงมันได้คติในการหอมสตางค์ตุยเนาะจะได้ก็ตามแม้ว่าก้นมนเนี่ยจะอ่อนพลังลงไปห้องแต่ก็ยังมีลมหายใจอยู่ในสังคมชนบทและอาจถูกนำปิกมาทบทวนแห่งเตื้อหนึ่งเมื่อความสำคัญของภาษาถิ่นปิกคืนมา ตรงนี้มาเนอะตรงนี้นี่ตัดนี้นี่พอมีกรรมแทรกพอมีกรรมความคิดความหันแทรกเข้าไปเกิดของว่ากรรมความสำคัญของภาษานี่ภาษานี่สื่อให้หมู่เฮาได้หูลงว่าอย่างมันหมายความว่าอย่างไรคนเมืองเฮาส่วนใหญ่แล้วเวลาเฮาอู้กรรมเดียวนี่มันจะหูเลยว่ามันหมายความว่าอย่างก็ต้องพอกิริยาท่าทางแล้วก็บอกพออาการกระทำในขณะนั้นตัวว่าเนี่ยอย่างเฮาเข้าไปในเฮือนอย่างอันเข้าไปเอาบ่อนที่ป่อกับหมออย่างเกือบป่อมันนอนตื่นมันฮ้อนนอนหน้าฮ้อนเงินเป็นฝ้ากันแล้วมันนอนตื่นลมมันเย็นเนาะอย่างแค่นอนสักนิดพอแล้วเนาะเข้าไปในเฮือนเนี่ยเข้าตัวนี้หมายถึงเข้าหรือมันจะเข้าที่เอามากินนี่นะแต่ถ้าสมมติว่าให้อยากกินข้าวแท้เนี่ยแสดงว่าเข้าตัวนี้แปลว่าข้าวคืออาหารการกินแต่เวลาเขียนกับนี่มันจะมีเป็นกรรมเฉพาะของมันเนี่ยเข้าในใจในลักษณะใจในความหมายเป็น2อย่างก็คือเข้าไปคู่กับออกนี่นะเอาอินเนี่ยนะเข้าออกเข้าเนี่ยเข้าออกนะแล้วก่อนข้าวหรือว่าใจก็ว่าเข้าเหมือนกันนี่คืออันนี้ของรับประทานเป็นอาหารชนิดหนึ่งที่มีลักษณะเป็นเมล็ดมีถึงข้าวเจ้ามีถึงข้าวนึ่งเนี่ยแล้วก็ข้าวนี่สามารถแปรรูปมาเป็นข้าวนมแหมอย่างก็ได้เป็นแป้งสารพัดมนุษย์นี่ทำได้หมดเลยเพราะมนุษย์นี่เก่งเพราะฉะนั้นนี่อยากจะให้ภาษาเมืองของเราเนี่ยแพร่ไปทั่วบ้านทั่วเมืองพื้นที่ล้านนาของเราเนี่ยบอกว่าจะในเต่าไฟในบ้านในจองในของที่มีตัวหนังสือเมืองเนี่ยคู่กันไปตุยเขาจะได้ตัวเมืองของเขาจะได้เฟื่องฟูแล้วเขาจะได้มีความภาคภูมิใจในตัวเมืองของเขาเนี่ยว่าบัดตกบัดโลนไปไหนความจริงก็ไม่ได้หายไปไหนอยู่กับเฮานี่ท่านผู้ฟังสังเกตบอกว่าอยู่กับเฮานี่อยู่กับเฮานี่เพราะอะไรอย่างถึงอยู่กับเฮา
หลายท่านตอบถูกแม่นละหมายความว่าอยู่กับเฮานี่ก็เฮาอู้นี่หรออู้เนี่ยเป็นภาษาที่ถ่ายทอดกันหมายความว่าเป็นภาษาเมืองแล้วนะนี่เนี่ยเป็นคนเมืองเขาเนี่ยนะแต่เฮาอยากจะให้ได้ทั้งภาษาเขียนมาได้เหมือนเฮาเรียนไปเรียนภาษาต่างประเทศอ่ะถ้าเฮาอู้ได้อย่างเดียวแต่เวลาเพิ่นเขียนเฮาเขียนมาได้อ่ะมันก็ยังได้ยังเบาหน่ะด่ะมันต้องเขียนได้ตัวมันต้องอู้ได้ตัวอู้ก็ต้องเขียนก็ได้ไวยากรณ์ก็ได้ก็คือแกรมมาก็ได้นะอู้ก็ได้แปลได้คู่กรรมเนี่ยอันนี้ไปดูอันคลิปหนึ่งมีเลขานุการอบตของตำบลหนึ่งผู้ภาษาอังกฤษ speak English พวกเป็นไฟเลยไปแล้วก็แปลมาเป็นคำเมืองว่าเข้าท่าที่ไปได้เข้าท่าเนี้ยคนเมืองเขาเดียวไม่ธรรมดาเลยอย่างนี้บอกคนใดดีเขาก็ยกย่องคนเนาะอย่างนี้กามันถึงจะทันสมัยเวลาเจ้าต่างประเทศมานั้นถามอบตนี่เพิ่นมีบริการเฉพาะเลขาก็ใส่เลยโอ้ฝรั่งตบมือเลยทีนี้เนี่ยนำความเจริญมาสู่บ้านเฮาตุยด้วยการสื่อภาษาถ้าหากว่าเฮาสื่อภาษาพื้นเมืองของเฮานี่ล้านนาของเฮานี่แล้วก็ speak English ได้ตุยโอ้ได้หลายภาษาแล้วเฮาได้เปรียบนะภาษาไทยเฮาก็ได้ภาษาเมืองเฮาก็ได้ภาษาต่างประเทศเฮาก็ได้ได้มามันได้อย่างไรก็ต้องอ่านต้องขยันต้องทำความรู้จักกับเปิดพอถึงจะได้นี่นะเพราะภาษาแต่ละภาษานี่จะว่ายากมันก็ถึงยากหนึ่งมันไม่ใช่ภาษาแม่ของเราไม่ใช่ภาษาประจำถิ่นเราแต่คนเมืองนี่เก่งภาษาไทยแต่บ่เก่งภาษาเมืองมันก็ดีเงืดนี่เนาะประเด็นนี้เลิกเงืดละเพราะเราไม่ได้ส่งเสริมกันแต่ผมว่าถ้าเราส่งเสริมกันขอฝากไว้ในความคิดนะกำกึศกำอ่านของพี่น้องตัวเนื้อว่าพี่น้องทั้งหลายของฝากไว้ตัววันนี้ก็ใช่มาได้แก้ป้นโมเนี่ยเนาะเขาได้กี่อย่างเนี่ยเดี๋ยวนี้ตั้งแต่โค่นกกห่างปล่อยวัดอันนี้มันจะโค่นอันนี้กกห่างปล่อยวัดแล้วก็โค่นตังแล้วก็มาโค่นตั้งฝากปากตั้งเข้าอันนี้พ้นจังว่ากันบ่อยๆแล้วเนี่ยความจริงความหมายนี้ก็โคตรลึกซึ้งขนาดนี้มันเรียกว่าเป็นกล้าคำกรีดยาวอะไรว่าโค่นตั้งฝากกับตากปากตั้งเข้าแต่ความหมายอย่างอื่นเนี่ยอันนี้มันทำรู้ความหมายแล้วผมน่าเจ็บใจน่าจะกลับตัวกลับใจใหม่เนาะนายทุกคนผมต่อมาก็จะเป็นโป้นโลงแล้วก็โป้นเป็นคาบปากเป็นหมุยปีลูกปุยขี้แห้เหม็นอุยญาติพ่อใจขาลายคุยอยู่อย่างนี้นะแล้วก็มาถึงอันต่อไปก็คือก้นนักฝากปากเป็นเครือผลจางจับเมือคืนบลุกก็อธิบายไปแล้วแล้วก็มาโป้นมนนี่เป็นคำอธิบายสุดท้ายในวันนี้พระไทยจะมาตึกนี่เห็นละเนาะมันเป็นอย่างนั้นก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์กับหมู่เฮาเจ้าข้าทั้งหลายมืนมาได้อู้เห็นเรื่องก็เป็นประโยชน์จัดนักความจริงเป็นประโยชน์จัดนักเมื่อเป็นประโยชน์แล้วก็ช่วยกันอนุรักษ์ช่วยกันเผยแพร่ต่อไปมันไม่ยากอย่างนั้นเพราะเป็นคำพูดของเอาอู้เนี่ยมันได้เปรียบอยู่แล้วเพราะภาษามันไปแล้วแต่คนอื่นเนี่ยนะสุมาเตอร์อาตมาเคยไปสอนพิเศษภาษาล้านนานี่แผ่วฝรั่งมาเฮียนก็ก่อยปรากฏว่าฝรั่งอู้เก่งเลยคนเมืองกันว่าโอ้อาตมาก็เลยงงทีแรกงงเห็นว่าเพิ่นเป็นลูกครึ่งระหว่างฝรั่งกับคนเมืองของเขาแต่อย่างใดฝรั่งลูกครึ่งเนี่ยเพิ่นไปอยู่ต่างประเทศมาเมืองเนี่ยสำเนียงมันต้องเป็นฝรั่งหมดแต่เพิ่นมาเฮียนเมืองเนี่ยนะโอ้อันนี้มีหลายคนหรอกสัญชาติต่างประเทศหมดนะแต่ปิ๊กมาอยู่เมืองไทยนี่ขอเป็นคนไทยเนี่ยนะเป็นคนแป้เนี่ยนะไอ้อุดมมาจำกันได้ก็
อันนี้นะเป็นตัวอย่างเด้อพี่น้องทั้งหลายเวลาก็มาถึงมาเติงแล้วเด้อเอาก็จะวาดวางลงละก็ขอไหว้สาเนาะไหว้สาขอบพระคุณในความขุนนาเนาะขุนนาของพระครูสมุทรวิศวัตรวรจิตโตหัวหน้าหรือว่าผู้อำนวยการสถานี FM 104.50 เมกะเฮิรตซ์วัดป่าหินมหาวิทยาลัยเชียงใหม่อย่างสูงยิ่งครับขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ท่านผู้ฟังทุกท่านเจริญพร ขณะนี้ท่านกำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงคลื่นเพื่อการศึกษาพระพุทธศาสนาและวัฒนธรรมระบบ FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์ออกอากาศณวัดฝายหินตำบลสุเทพอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่โทรศัพท์053-226-058-053-810-406 053-943-691ฟ้าหรือบารมีชักนำถึงอยู่แสนไกลล้ำพระธรรมไม่มีมองไม่ฟ้าเพียงดินยังทวินฝันไฟเข้าดงขมิ้นเมื่อใดอิ่มอกอิ่มใจเสมอสายทางคนดีใจน้อมอธิษฐานบารมีสิ่งดีที่ได้พบเจอเห็นชายผ้าเหลืองทุกวันฝันเพ้ออยากบวชจริงละเมอเข้าวัดบ้านคงเป็นบุญที่เคยเป็นทุนสร้างมารักผ้าเหลืองดังว่าปรารถนายึดมั่นอยากบวชทุกทีผ้าเหลืองผืนนี้ผูกพันอยู่ในใจทุกวันใฝ่ฝันถึงผ้าเหลืองกายวาจาใจสัญญาว่าไม่เสื่อมคลายหัวใจมุ่งหมายเนืองๆไม่มีอะไรมากันให้คุณเคืองศรัทธาผ้าเหลืองบวชเป็นเรื่องใหญ่เราวันรอคอยเข้าโบสถ์ได้บวชเสียทีเป็นคนสุขเต็มที่ตามรอยความดีพระพุทธเจ้าไม่ลืมบุญขณะนี้ท่านกำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียง FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์เนื่องในมหามงคลวโรกาสแห่งเทศกาลเข้าพรรษาประจำปีพุทธศักราช 2565 อันเป็นปีมหาปีติยินดียิ่งของมหาชนชาวล้านนาและชาวไทยผู้มีจิตเลื่อมใสเปี่ยมล้นด้วยพลวะศรัทธาในบวรพระพุทธศาสนาอีกทั้งเป็นปี
ที่เวียนรอบมาบรรจบครบ144 ปีชาตการแห่งพระครูบาสลีวิจัยพระตนบุญตนยิ่งใหญ่ในเมตตาธรรมวัดพระสิงห์วรมหาวิหารตำบลพระสิงห์อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ขอน้อมเจริญพรสาธุชนนักศีลนักบุญพุทธบริษัททุกท่านร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์ธรรมวัดเย็นเจริญเมตตาภาวนาตามแนวสติปัฏฐานสี่สวดพระคาถาปารมี10 ทัศน์ตามฮีทหอยแห่งพระครูบาสลีวิจัยและสดับรับฟังพระเทศนาธรรมโวหารจากองค์พระมหาเถระผู้แตกฉานในอัตถธรรมขององค์สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าในทุกๆวันอาทิตย์ตั้งแต่เวลา 17 นาฬิกาหรือ 5 โมงเย็นเป็นต้นไปโดยจะเริ่มงานพิธีมหามงคลนี้ในวันอาทิตย์ที่ 4 กันยายน พุทธศักราช 2565 เป็นวาระการครั้งที่ 1 ไปตราบกระทั่งถึงวันอาทิตย์ที่ 6 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2565 ก่อนวันป่าเวณียี่เป่งลอยกระทงเจียงใหม่รวมได้วาระมหามงคล10 วาระ10 มหาปารมีปวงท่านมหาศรัทธานาบุญผู้มีความสนใจเข้าร่วมพิธีทำวัดเย็นเจริญเมตตาภาวนาสั่งสมปารมีทั้ง10 ทัศน์อันมีทานปารมีเป็นต้นและมีอุเบกขาปารมีเป็นที่สุดนั้นขอน้อมเจริญพรร่วมพิธีได้ที่พระวิหารหลวงวัดพระสิงห์วรมหาวิหารตำบลพระสิงห์อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่และท่านที่มีจิตเจตจำนงประสงค์ใคร่ร่วมบำเพ็ญมหาทานปารมีถวายกันเทศแด่พระมหาเถระผู้แสดงพระธรรมเทศนาและถวายน้ำปานะแด่พระภิกษุสงฆ์สามเณรนั้นขอน้อมร่วมทำบุญหรือแจ้งความประสงค์ของท่านได้ที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระเทพสิงหวราจารย์เจ้าอาวาสวัดพระสิงห์วรมหาวิหารโทรศัพท์081-883-8752หรือที่ท่านพระครูปริยัติกิจจาภิวัตรผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระสิงห์วรมหาวิหารโทรศัพท์089-264-2485ได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปขอมหาพลานิสงส์อันจะเกิดแต่เนื้อนาบุญอันบริสุทธิ์ของมหาศรัทธาทุกท่านอีกทั้งพระพุทธปารมีแห่งองค์หลวงพ่อพระศรีสันเพชรหรือหลวงพ่อโตที่สถิตสถาพรเป็นองค์พระประธานอยู่ณพระวิหารหลวงวัดพระสิงห์วรมหาวิหารอีกทั้งอานุภาวะแห่งองค์พระพุทธสิหิงค์พระสิงห์หลวงและอำนาจแห่งพระปารมีทั้ง10 ทัศน์ของพระครูบาสลีวิจัยจุงเป็นพลวะปัจจัยอันยิ่งโยชน์นำมาซึ่งความรุ่งโรจน์แห่งดวงจิตพิสุทธิ์น้อมนำทุกท่านฮืออิ่มเอมเอิบอิ่มดำดิ่งสู่วิมุตติธรรมแห่งองค์พระสัมมาสัมพุทธะกอบด้วยทั้งสัพพสันลภางกายอันบริสุทธิ์บริบูรณ์ด้วยอายุการอันเป็นทิพย์มีวรรณพิสิทธิ์พันพุทธผ่องใสมีความสุขกายสบายใจด้วยทั้งพลานามัยพรั่งพร้อมสรรตราบรอดเถิงเติงตันยังอมตะมหาเนรพานอันเป็นที่สุดเสี่ยงแห่งอาสวะกิเลสในวัฏสงสารต่อการภายหน้านั้นจงทุกท่านทุกคนแด่เตอสาขอความนอบน้อมจงมีแด่พระรัตนตรัยเจ้า3 ประการพระรัตนตรัยองค์ที่1คือพระพุทธเจ้าพระรัตนตรัยองค์ที่2คือพระธรรมเจ้า
พระรัตนตรัยองค์ที่สามคือพระอริยสังฆเจ้าข้าพระพุทธเจ้าขอเคารพนบนอบกราบไหว้แทบไตรไวสาคุณพระรัตนตรัยเจ้าถึงสามประการด้วยความเคารพสักการะเป็นอย่างยิ่งขอถวายความเคารพพระมหาเถรานุเถระเจ้าคณะพระสังฆาธิการตลอดถึงครูบาอาจารย์และพระภิกษุหนุ่มสามเณรน้อยจุตนจุองค์ขอเจริญพรศรัทธาญาติโยมนักศีลนักบุญอุบาสกอุบาสิกาทั้งหลายทุกผู้ทุกคนเนอต่อจากนี้ไปอาตมาภาพพระครูปริยัติกิจจาภิวัตรสำนักวัดพระสิงห์อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ขอน้อมนำเอาสาระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและบรรดาชาดกธรรมอันเป็นเรื่องราวในทางพระพุทธศาสนาจะได้น้อมนำมามอบเป็นธรรมบรรณาการอาหารใจคือกับศรัทธาญาติโยมนักศีลนักบุญอุบาสกอุบาสิกาทั้งหลายจุปุจุกนที่กำลังรับฟังตั้งคลื่นสถานีวิทยุคลื่นพระพุทธศาสนาคลื่นสีขาวอันบริสุทธิ์แห่งนี้เพื่อที่จะก่อให้เกิดปัญญาปารมีธรรมแล้วก็จะได้น้อมนำมาประพฤติปฏิบัติในทางที่ถูกต้องถูกศีลถูกธรรมอันจะก่อให้เกิดความสุขเป็นความสุขตึงต่างกายและก็เป็นความสุขตึงต่างใจซึ่งเป็นที่ปรารถนาต้องการของหมู่เฮาจุปุจุคนในการดำรงชีวิต ก่อนอื่นก็ขออนุโมทนาขอบคุณทางสถานีวิทยุแห่งนี้โดยการนำของท่านผู้อำนวยการและก็ตลอดถึงเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ที่ได้ควบคุมดูแลทางเทคนิคต่างๆที่ทำให้น้ำเสียงเรียงนามของครูบาอาจารย์นักจัดรายการได้ออกไปสู่ศรัทธาประชาชนที่กำลังรับฟังรายการอยู่เป็นสิ่งที่มีประโยชน์มีประโยชน์นะต่อต่างพระพุทธศาสนาเป็นสื่อที่ทำให้ถึงท่านผู้ฟังและท่านผู้อู้ได้มาปะกันเรียกว่าปะกันกลางอากาศก็ว่าได้เมื่อได้ปะกันได้ฟังกันก็ทำให้เกิดประโยชน์เพราะว่าพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบอกว่าจะอูจะจ๋าในเวลายามใด บอกว่ายามเมื่อวันเมื่อคืนตอนเช้าตอนบ่ายตอนเมื่อแรงเมื่อเฮามีจิตใจพร้อมที่จะฟังก็จะก่อให้เกิดประโยชน์ต่อคนฟังเป็นเรียกว่าเป็นตลอดตราบใดที่เฮายังพร้อมที่จะฟังเฮาก็จะได้รับฟังสิ่งที่เฮาบ่เคยได้ยินก็จะได้ยินสิ่งที่เฮาบ่เคยฮู้ก็จะได้ฮู้สิ่งใดที่เฮาเคยฟังแล้วแต่ยังบ่เข้าใจเฮาก็จะเข้าใจสิ่งใดที่ฟังแล้วหลงลืมไปก็ถือว่าเป็นการทบทวนใหม่อันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่มีประโยชน์ต่อเฮาทั้งหลายเน้อท่านสาธุชนทั้งหลาย
ธรรมเนียมเก่าอย่างหนึ่งถือว่าเป็นข้อวัดปฏิบัติที่ได้ถือสืบต่อกันมาอันนั้นก็คือคนที่เป็นลูกจะต้องเลี้ยงดูพ่อแม่ของตนให้ได้ดีให้มีความสุขเรียกว่าเลี้ยงตอบแทนตั้นบ่ทำให้พ่อแม่ต้องเดือดร้อนบ่ละทิ้งให้อยู่อย่างเงียบเหงาว้าเหวตามลำพัง อย่างนี้ก็เพราะว่าพ่อแม่ตั้นเคยเลี้ยงตัวเฮามาก่อนเคยเสียสละเพื่อตัวเฮาตั้นทั้งหลายมามากเมื่อตั้นมีอายุนักขึ้นก็เป็นหน้าที่ของลูกที่จะต้องเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ตอบแทนการเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่นั้นเปิ้นบอกว่าจะต้องเลี้ยงตึงต่างกายและก็ต่างจิตใจตัวเองก็เป็นลักษณะว่าบ่ฮือพ่อแม่นั้นได้อดได้ยากบ่ฮือได้ลำบากอย่างที่โบราณเปิ้นว่าเมื่อตั้นยังดีก็ปรนนิบัติรับใจเมื่อตั้นเจ็บไข้ก็ดูแลรักษาเมื่อตั้นมรณาก็จัดการศพให้ประพฤติปฏิบัติโดยเฉพาะการปฏิบัติตัวให้ดีให้ตั้นหมดห่วงและก็สบายใจประทำให้ตั้นต้องน้ำตาตกหรือจำใจเพราะการกระทำและกำปูของลูกที่เลี้ยงพ่อแม่ลูกที่เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ได้อย่างนี้นักปราชญ์เปิ้นเรียกว่าลูกกตัญญูลูกที่ทอดทิ้งพ่อทอดทิ้งแม่บ่เอาใจใส่ดูแลเปิ้นฮ้องว่าลูกอกตัญญูลูกที่ทำร้ายร่างกายหรือจิตใจพ่อแม่ทำพ่อแม่ให้เสียอกเสียใจเปิ้นเรียกว่าลูกเนรคุณลูกกตัญญูลูกอกตัญญูลูกเนรคุณลูกที่นับว่าเป็นลูกกตัญญูที่แท้นั้นก็คือคนที่ฮู้และปฏิบัติต่อพ่อต่อแม่ตามธรรมเนียม3อย่างอันที่หนึ่งลูกกตัญญูนั้นก็คือคนที่ฮู้ว่าพ่อแม่มีอุปการะต่อตัวจะได้ก็คือฮู้ว่าตั้นเคยทำเคยเลี้ยงดูตนมาอย่างใดในช่วงที่เฮาเป็นละอ่อนมาจนถึงเติบใหญ่ก็จะฮู้ว่าตั้นเคยทำเคยเลี้ยงดูตนมาอันที่สองฮู้ว่าพ่อแม่ต้องการอะไรอย่างจากตัวก็คือฮู้จิตฮู้ใจของตั้นเปิ้นฮ้องว่ามองตาก็ฮู้ถึงใจคือฮู้ความประสงค์ของตั้นว่าตั้นต้องการอะไรอย่างจะฮือตนทำจะได้เพราะพ่อแม่จะบ่อู้ถึงความประสงค์ของตัวเก่าในข้อนี้ลูกก็จะต้องฮู้เองประการที่สามฮู้ว่าตัวนั้นจะต้องตอบแทนพ่อแม่จะได้คือเมื่อฮู้2อย่างข้างต้นก็ทำตอบแทนคือเลี้ยงดูท่านตึงต่างกายและก็เลี้ยงดูตึงต่างด้านจิตใจส่วนจะเลี้ยงดูตอบแทนจะได้ก็จะต้องฮู้โดยตัวเองถึง3 สิ่ง 3 ประการนี้เฮาเรียกว่าเป็นลูกกตัญญู
ฮู้ว่าพ่อแม่มีอุปการะคุณต่อตนจะได้ฮู้ว่าพ่อแม่ต้องการอะไรอย่างจากตัวเก่าแล้วก็ฮู้ว่าตัวจะต้องตอบแทนพ่อแม่จะได้3 ประการนี้ลูกในฐานะที่เป็นลูกกตัญญูก็จะต้องฮู้ลูกกตัญญูนั้นเมื่อยังมีชีวิตอยู่ผู้คนทั่วไปก็ยกย่องสรรเสริญว่าเป็นคนดีน่าคบหาสมาคมและลูกหลานก็จะถือเอาเป็นตัวอย่างเป็นแบบอย่างเป็นตัวอย่างถ้าหากว่าตัวเฮาได้แก่เฒ่าลงลูกหลานก็จะเลี้ยงดูตัวตนอย่างที่เคยทำกับพ่อกับแม่ไว้เพราะหันเป็นตัวอย่างมากลายเป็นธรรมเนียมโดยปริยายส่วนลูกอกตัญญูและก็ลูกเนรคุณนั้นเป็นที่รังเกียจของคนทั่วไปบ่มีไผที่จะไว้ใจเพราะอาจจะนำความเสียใจมาให้ตัวเก่าภายหลังขนาดพ่อแม่ของเขาแท้ๆเขายังอกตัญญูเนรคุณได้ภาษาอะหยังกับคนอื่นทำที่เขาจะทำอย่างนั้นบ่ได้เมื่อมีโอกาสลูกเช่นนี้พอพ่อแม่แก่เฒ่าก็มักจะถูกลูกถูกหลานทอดทิ้งปล่อยให้ว่าเหวตุกใจอยู่ตามลำพังจะบอกจะอะหยังก็บ่ได้เพราะตัวเก่าเคยทำอย่างนั้นกับพ่อกับแม่มาเปิ้นฮ้องว่าเป็นกงเกวียนกงกรรมนะเป็นกงเกวียนกรรมเกวียน ที่หลีกเลี่ยงบ่ได้ท่านสาธุชนทั้งหลายนะการทำบุญใส่บาตรก็ดีการกราบไหว้พระที่อยู่ในวัดได้บุญได้ความดีอย่างใดการเลี้ยงดูพ่อเลี้ยงดูแม่กราบไหว้พ่อกราบไหว้แม่ก็ย่อมได้บุญได้ความดีเหมือนเดียวกันเพราะพ่อแม่ก็เป็นพระเช่นเดียวกันคือเป็นพระประจำตัวเป็นพระประจำบ้านของลูกๆท่านเคยยกย่องนะพ่อยกย่องแม่ว่าเป็นพระอรหันต์ของลูกซึ่งก็ถือว่าเป็นคำกล่าวที่บะสูงเป็นคำกล่าวที่เป็นความจริงนอกจากพ่อนอกจากแม่แล้ว เฮาก็ถือว่าลูกหลานลูกบ่ว่าจะเป็นลูกหญิงลูกชายก็จะต้องมีความกตัญญูรู้คุณต่อพ่อต่อแม่หลานก็จะต้องมีความกตัญญูรู้คุณต่อปู่ย่าตายายบรรดาศิษยานุศิษย์ก็จะต้องมีความกตัญญูรู้คุณต่อครูอุปัชฌาย์อาจารย์บรรดาคนที่มีอายุมีฐานะน้อยก็จะต้องมีความกตัญญูรู้คุณต่อคนที่มีฐานะเป็นผู้ใหญ่หรือมีฐานะสูงกว่าเฮาผู้ใต้บังคับบัญชาก็จะต้องมีความกตัญญูรู้คุณต่อคนที่เป็นบิดามารดาต่อคนที่เป็นผู้บังคับบัญชาพลเมืองก็จะต้องประชาชนคนพลเมืองก็จะต้องมีความกตัญญูต่อประเทศชาติถิ่นเกิดศาสนิกชน
ก็จะต้องมีความกตัญญูต่อศาสนาที่ตัวเองเคารพนับถือก็เฮาจะหันว่าเป็นสถานะทางสังคมที่เฮาตั้งตั้งหลายในฐานะที่เกิดมาแล้วก็เป็นที่ฮู้ว่าเฮานั้นเป็นผู้ที่มีมาเป็นที่มีที่เป็นผู้ที่มีที่มาที่ไปบ่ว่าจะเป็นครอบครัวบ่ว่าจะเป็นญาติพี่น้องบ่ว่าจะเป็นสังคมประเทศชาติมีศิษย์เป็นศิษย์มีครูเป็นผู้ที่อยู่ในสถานะทางสังคมทุกอย่างทุกประการการแสดงออกถึงทางกายทางวาจาและใจในฐานะที่เป็นคนที่มีความกตัญญูถือว่าเป็นคนดีเป็นเครื่องหมายของคนดีคนที่บ่มีความกตัญญูรู้คุณเขาเรียกว่าเป็นคนอกตัญญูแต่ถ้ายิ่งร้ายไปกว่านั้นได้กระทำบ่ว่าจะเป็นทางกายทางวาจาได้ทำร้ายได้ว่ากล่าวได้ด่าด้วยกรรมบดีบงามต่อผู้ที่มีพระคุณบ่ว่าจะอยู่ในฐานะไหนเปิ้นก็ฮ้องว่าบุคคลคนนั้นเป็นคนเนรคุณท่านสาธุชนทั้งหลายมีคนผู้รู้ได้กล่าวบอกว่าสิ่งที่บุคคลเฮาควรกตัญญูคือบ่ลืมระลึกถึงนึกถึงและก็หาโอกาสตอบแทนก็คือถิ่นที่เคยอยู่ถิ่นเกิดหมู่บ้านประเทศชาติถิ่นเกิดหมู่บ้านประเทศชาติเพราะว่าจะเป็นระดับจังหวัดระดับประเทศชาติหมู่บ้านตำบลถ้ามีโอกาสก็หาโอกาสตอบแทนจะทำจะใดอย่างใดอย่างหนึ่งก็แล้วแต่เฮาเรียกว่าถิ่นที่เคยอยู่อันที่สองอู่ที่เคยนอนก็เปรียบเหมือนกับว่าสถานที่นั้นเฮาเคยห่ำเคยเฮียนเป็นสถาบันการศึกษาบ้านเฮือนที่เฮาอยู่อาศัยวัดวาอารามที่เฮาเคยอยู่อาศัยโรงพยาบาลที่เฮาเคยเข้าไปรักษาแม้แต่สถานที่ใดสถานที่หนึ่งที่เฮาเคยไปอยู่ไปอาศัยไปอาจจะไปปฏิบัติธรรมไปอบรมอะไรอย่างก็แล้วแต่เฮาก็ถือว่าเป็นอู่ที่เคยนอนหมอนที่เคยหนุนก็คือบุคคลที่เคยช่วยเหลือช่วยอุดหนุนช่วยส่งเสริมช่วยส่งเสียให้เฮาได้ประสบผลสำเร็จถึงทางตรงและก็ทางอ้อมอันนี้เฮาเรียกว่าหมอนที่เคยหนุนพระคุณที่เคยเปิ้งก็หมายถึงบุคคลที่ตัวเฮาเคยเปิ้งเคยอาศัยในสมัยที่เฮายังเป็นละอ่อนหรือยังที่เฮาช่วยเหลือตัวเองบ่ได้ก็ถือว่าเป็นพระคุณที่เคยปึ้งก็คือบุคคลที่เฮาเคยปึ้งอาศัยในสมัยที่ยังเฮายังเป็นละอ่อนอย่างที่เคยอู้ตะกี้ว่าลูกนั้นบ่ว่าจะเป็นลูกชายลูกหญิงบุตรธิดาก็ควรที่จะกตัญญูรู้คุณปิตามารดาบรรดาหลานก็พึงที่จะมีความกตัญญูรู้คุณต่อปู่ย่าตายายศิษยานุศิษย์ก็พึงกตัญญูรู้คุณต่อครูอุปัชฌาย์อาจารย์ผู้น้อย
ก็พึงกตัญญูรู้คุณต่อคนใหญ่ผู้ใต้บังคับบัญชาก็พึงมีความกตัญญูรู้คุณต่อผู้บังคับบัญชาพลเมืองก็พึงกตัญญูรู้คุณต่อประเทศชาติศาสนิกชนก็พึงกตัญญูรู้คุณต่อพระศาสนาที่เฮาเคารพนับถือบาทำให้เกิดความเสียหายพุทธศาสนิกชนก็พึงกตัญญูรู้คุณต่อพระพุทธศาสนาต่อพระศาสดาบรรดาปวงประชาที่อยู่ในประเทศใดก็พึงกตัญญูรู้คุณต่อพระราชามหากษัตริย์ผู้นำประเทศนั้นๆอันนี้เราถือว่าเป็นสิ่งที่เราควรระลึกถึงควรจะจดจำระลึกถึงพระคุณจดจำถึงพระเป็นถึงคำสอนแล้วก็ระลึกถึงบรรดาคุณธรรมความดีทั้งหลายที่คนทั้งหลายเหล่านั้นเคยกระทำเคยทำให้เฮาได้มีความรู้ความเข้าใจในสิ่งที่ดีๆหากว่าเฮามีความกตัญญูรู้คุณหรือมองหันคุณงามความดีของคนอื่นที่มีแก่ตัวเก่าก็เพราะว่าเป็นบุคคลที่มีดวงตาบ่มืดบอดดวงตาในที่นี้ก็คือดวงตาตึงดวงตานอกดวงตาในดวงตานอกก็คือมังสจักษุก็คือดวงตาของเฮาที่ใจพอถึงวันนี้บ่ได้บอดเพราะเฮาเคยหันเฮาเคยฮู้ในดวงตาที่ว่าเคยฮู้ก็คือเป็นดวงตาในเป็นปัญญาจักษุโดยธรรมชาติแล้วดวงอาทิตย์ดวงจันทร์จะขึ้นแล้วก็ส่องแสงสว่างมาบนโลกวันละครั้งก็จะอย่างละดวงนะก็คือจะขึ้นมาส่องแสงนะดวงอาทิตย์ก็ขึ้นไม่วันดวงจันทร์ก็ขึ้นไม่คืนนะเฮาก็จะหันเป็นลักษณะแบบนี้ถ้าหากเป็นวันเดือนขึ้นพระจันทร์เปิ้นก็จะส่องแสงถ้าหากเป็นวันเดือนดับนะกลางคืนอาจจะบ่มีแสงสว่างจากดวงจันทร์เฮาก็บอกว่าตาคนเฮาบ่บอดก็จะเห็นแสงสว่างถ้าตาเฮาบ่บอดนั้นเฮาก็จะหันแสงสว่างจากดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ตามที่กล่าวมาแต่คนที่มีตาบอดเรียกว่าตึงตาบอดนอกตาบอดในก็คือบอดตึงตานอกบอดตึงใจบุคคลคนนั้นก็จะบ่หันคุณงามความดีความดีที่คนทั้งหลายทำให้ตัวเองมาก่อนก็เพราะว่าอาจจะเป็นตานอกบอดหรือตานอกบ่บอดแต่ปัญญาจักษุก็คือบ่มีปัญญาเปิ้นบอกว่าอานุภาพแห่งความกตัญญูกตเวทีอานุภาพแห่งความกตัญญูกตเวทีจะช่วยปกปิดคุ้มครองรักษาและก็ส่งเสริมสนับสนุนให้ผู้ประพฤติปฏิบัติตกน้ำบ่ไหลตกไฟบ่ไหม้ตกต่ำกำเดียวก็หายตายก็ฟื้นปืนก็ยิงบ่ออกหอกก็แทงบ่เข้าเทพเจ้าย่อมรักษาแล้วก็เป็นสิ่งที่พระราชาเปิ้นก็โปรดปรานศรัทธาญาติโยมเพราะฉะนั้นคำสอนเหล่านี้
เป็นการยกย่องให้คนเฮาได้เจริญในความกตัญญูกตเวทีรากฐานของตึกคือก้อนอิฐรากฐานของชีวิตคือการศึกษารากฐานของคนดีก็คือความกตัญญูกตเวทีตาอันนี้เป็นสิ่งที่เฮาตั้งหลายในฐานะที่เป็นลูกเป็นหลานเป็นพลเมืองเฮาบ่ควรจะลืมเน้อในประวัติของพระพุทธศาสนาในเรื่องเกี่ยวกับความกตัญญูกตเวทีได้มีตัวอย่างคือเฮาตั้งหลายได้ศึกษาได้เรียนรู้ท่านที่หนึ่งนั้นก็เป็นชาดกในพระเจ้าสิบชาติชื่อว่าสุวรรณสามที่ท่านพระสุวรรณสามได้รับยกย่องว่ามีความกตัญญูต่อพ่อต่อแม่เพราะว่าพ่อแม่ก็คือทุกุลบัณฑิตและก็นางปาริกาสองฤาษีผู้ที่เป็นบิดามารดามีตาบอดถึงสองข้างซึ่งท่านพระสุวรรณสามนั้นก็ตนเองมีอายุเพียงแค่16 ปีได้ปฏิบัติต่อบุพการี4 ประการประการที่หนึ่งเป็นไม้เท้ายามพ่อแม่แก่ชราก็คือประคับประคองกำจูร่างกายและจิตใจโดยเฉพาะการได้ดูแลพ่อดูแลแม่ในเวลาท่านแก่เฒ่าชราก็เหมือนกับเป็นไม้เท้าก็คือกำและประคับประคองร่างกายและก็จิตใจของท่านบ่ปล่อยให้ท่านอยู่คนเดียวแล้วก็บ่ปล่อยให้ท่านว้าเหวก็ได้ทำหน้าที่ของตนเองด้วยความสมบูรณ์บ่ว่าขับถ่ายบ่ว่ารับประทานอาหารบ่ว่าอาบน้ำบ่ว่าตีกินที่นอนเมื่อคนเฮามีตาบอดถึงสองข้างก็บ่สามารถที่จะทำภารกิจต่างๆได้ด้วยตนเองแต่พระสุวรรณสามก็ได้ปฏิบัติต่อพ่อต่อแม่ด้วยความกตัญญูกตเวทีซึ่งพ่อแม่ถึง2 ท่านนั่นได้บวชเป็นฤาษีประการที่2เป็นดวงตายามพ่อแม่แลบหันประการที่1นั้นเป็นไม้เท้ายามพ่อแม่แก่ชราประการที่2เป็นดวงตายามพ่อแม่แลบหัน อะหยังที่เปิ้นบ่ฮู้เปิ้นบ่เข้าใจก็ช่วยบอกช่วยกล่าวคือเปิ้นได้ฮู้ได้รับทราบอาจจะสมัยแต่ก่อนอาจจะอ่านข่าวเรื่องราวต่างๆคือท่านได้ฮู้ได้เข้าใจในปัจจุบันอาจจะเปิดโทรทัศน์หรือเปิดข่าวในทางมือถือคือท่านได้ฟังแล้วก็ได้อธิบายคือพ่อคือแม่ได้ฮู้อันนี้เรียกว่าเป็นดวงตายามพ่อแม่แลบหันเป็นพยาบาลห่มผ้าทุกเช้าเย็น
ก็ประการที่สามก็คือเยียวยารักษายามที่ท่านป่วยไข้โดยการดูแลอย่างใกล้ชิดประการที่สี่ก็เป็นแก้วเนรมิตสมจิตปองก็คือการบันดาลสิ่งที่ท่านปรารถนาฮือสมหวังดังที่ตั้งใจเป็นแก้วเนรมิตสมจิตปองเพราะฉะนั้นพระสุวรรณสามก็ได้ปฏิบัติตนต่อพ่อต่อแม่ได้สมบูรณ์เป็นไม้เท้ายามท่านแก่ชราเป็นดวงตายามพ่อแม่แลบหันเป็นพยาบาลมอบเฝ้าทุกเช้าเย็นเป็นแก้วเนรมิตสมจิตปองอันนี้เฮาตันตั้งหลายในฐานะที่เป็นลูกเฮาก็ควรจะเอาเป็นตัวอย่างเนอะในการดูแลพ่อดูแลแม่ก็เป็นไม้เท้าก็คือต้องประคับประคองบ่ฮือเปิ้นอยู่คลาดสายตาในเวลาท่านยังแข็งแรงเตี่ยวไปนั่นไปนี่ได้เฮาก็จะต้องเป็นไม้เท้าประคับประคองใจของเปิ้นฮือเข้มแข็งฮือเปิ้นอบอุ่นบ่ฮือเปิ้นว้าเหวดวงตาก็คือเป็นดวงตาตึงตานอกตาในตามที่บอกเรื่องราวสิ่งต่างๆที่ท่านบ่ฮู้บ่เข้าใจเฮาก็สามารถที่จะบอกจะแจ้งให้เปิ้นได้เข้าใจได้เวลาเปิ้นเจ็บไข้ได้ป่วยก็ต้องพยายามดูแลอย่างใกล้ชิดพาไปหาหมอรักษาเมื่อหมอรักษาแล้ว ก็ต้องปิกมาดูแลที่บ้านดูแลอย่างใกล้ชิดอาหารอันใดที่เป็นพิษเป็นของแสลงก็บ่เอาฮือเปิ้นทานอันใดที่เป็นสิ่งที่มีประโยชนะเมื่อเปิ้นกินเปิ้นทานแล้วมีความแข็งแรงกินได้เป็นประโยชน์ก็หาสิ่งนั้นมาฮือเปิ้นได้กินแล้วก็บรรดาสิ่งที่พ่อแม่เปิ้นใครได้เปิ้นปรารถนาเฮาในฐานะเป็นลูกก็ตอบสนองฮือเปิ้นก่อนที่เปิ้นจะหมดบุญสิ้นอายุเฮาก็ทำหน้าที่ของตัวเองให้สมบูรณ์อันนี้เป็นตัวอย่างในทางพระพุทธศาสนาก็คือพระสุวรรณสามเป็นหนึ่งในเรื่องทศชาติก็คือพระเจ้าสิทธัตถะการเสวยพระชาติของมหาบุรุษก่อนที่จะได้มาเกิดเป็นพระพุทธเจ้าชายสิทธัตถะในสมัยเสวยพระชาติเป็นพระสุวรรณสามได้ปฏิบัติปัดปูดูแลพ่อแม่ ผู้มีตาบอดถึงสองคือถึงพ่อถึงแม่ได้บวชเป็นฤาษีพระสุวรรณสามอยู่ในป่าก็ได้ดูแลพ่อดูแลแม่ซึ่งคณะตัวเองนั้นอายุแค่16 ปีได้ปฏิบัติปัดปูต่อบุพการีด้วยความตั้งใจก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เฮาท่านทั้งหลายควรจะเอาเป็นตัวอย่างแบบอย่าง นอกนั้นแล้ว ในพระสาวก80 รูปก็มีพระสาวกที่ได้เจริญคุณธรรมความกตัญญูก็คือพระสารีบุตรนั้นได้แสดงความกตัญญูกตเวทีต่อผู้ที่มีพระคุณต่อท่านที่หนึ่งที่พระสารีบุตรได้แสดงความกตัญญูก็คือต่อพระอัสสชิ
พระอัสสชินั้นเป็นหนึ่งในปัญจวัคคีย์พราหมณ์5 คนที่พระพุทธองค์ได้แสดงพระธรรมเทศนากันแรกคือธรรมจักรปวัตตนสูตรได้ฮือปัญจวัคคีย์ถึง5ที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวันในการแรกในการเทศน์ครั้งแรกนั้นอัญญาโกณฑัญญะหรือโกณฑัญญพราหมณ์ได้ดวงตาหันธรรมแล้วก็วันต่อมาพระพุทธองค์ได้แสดงอนัตตลักขณสูตรสำทับแห่งกรรมก็ทำให้ปัญจวัคคีย์ที่เหลือ4 คนได้ดวงตาหันธรรมโกณฑัญญะได้หันวันแรกวัปปาพัทธิยะมหานามะอัสสชิได้ดวงตาหันธรรมในวันต่อมาต่อจากนั้นหลังจากที่พระอัสสชิได้บวชแล้วก็ได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์แล้วได้ออกบิณฑบาตในตอนเช้าก็ปรากฏว่าพระสารีบุตรขณะนั้นได้เป็นมานพก็คือเป็นคนบ้านได้หันกิริยาอาการความเป็นสมณะของพระอัสสชิก็มีความเลื่อมใสศรัทธาแล้วก็ได้เข้าสนทนาธรรมได้ถามธรรมต่อพระอัสสชิพระอัสสชิก็บอกว่าอาตมาบวชใหม่ก็ยังบ่ฮู้อย่างแท้เตื้อแต่ก็ได้แนะนำธรรมะเบื้องต้นธรรมใดเกิดแต่เหตุพระพุทธเจ้าได้ตัดเหตุและก็การดับของเหตุนั้นพระพุทธเจ้าได้มีปกติธรรมเป็นเช่นนี้พระสารีบุตรได้ฟังเช่นนั้นก็ได้ดวงตาหันธรรมแล้วก็มีความเลื่อมใสปรารถนาที่จะเฝ้าพระพุทธเจ้าพระอัสสชิก็ได้บอกให้ว่าพระพุทธเจ้าประทับอยู่ที่เวฬุวันมหาวิหารอันนั้นเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้พระสารีบุตรได้มาเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าได้เข้าบวชในพระพุทธศาสนาได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์แล้วก็ต่อมาได้รับการยกย่องจากพระพุทธเจ้าว่าเป็นพระอัครสาวกเบื้องขวาผู้เป็นธรรมเสนาบดีเรื่องราวต่างๆที่ลึกซึ้งไพว่าสามารถที่จะอธิบายได้แต่พระสารีบุตรสามารถอธิบายแทนพระพุทธเจ้าได้เป็นผู้ที่มีปัญญาในความเป็นพระสารีบุตรตัวตนหลังจากที่ได้ดำรงคงขันตลอดระยะเวลาที่มีอายุอยู่ได้มีความเคารพปฏิบัติกตัญญูต่อพระอัสสชิได้ทราบว่าพระอัสสชิอยู่ตังใดมีโอกาสก็ได้ไปกราบไปไหว้แล้วในยามค่ำคืนก่อนหลับก่อนนอนทราบว่าพระอัสสชิอยู่ทางทิศใดก็จะหันศีรษะไปในทางทิศนั้นเป็นการเคารพยกย่องเชิดชูอันนี้ก็ถือว่าเป็นคุณธรรมของพระสารีบุตรที่มีความเคารพโดยการแสดงกตัญญูต่อพระอัสสชินอกจากนั้นแล้วขณะที่ท่านดำรงเป็นพระอัครสาวกเบื้องขวาได้ประกาศพระศาสนาได้อยู่ต่อหน้าพระพักตร์
ของพระพุทธเจ้าได้มีพราหมณ์คนหนึ่งพราหมณ์แก่ผู้สูงอายุชื่อราธาพราหมณ์ได้มีปัญหาในตั้งครอบครัวก่อนหน้านั้นก็พอมีอันจะกินแต่ว่าต่อมาได้ถูกลูกเมียละทิ้งแล้วก็เป็นพราหมณ์ที่บ่มีบ้านบ่มีจองก็ได้เข้ามาอาศัยอยู่ในวัดแล้วก็มีความมุ่งมั่นปรารถนาที่จะบวชเป็นพระภิกษุกฎกติกาในช่วงนั้นไผที่จะเข้ามาบวชก็จะต้องมีพระสงฆ์ได้รับรองว่าสามารถที่จะให้บวชได้ราธาพราหมณ์ได้มาขอบวชพระภิกษุสงฆ์ทั้งหลายก็บ่มีไผสามารถที่จะรับรองได้เพราะว่าบ่ฮู้บ่เข้าใจบ่ได้คุ้นเคยพระพุทธองค์หันคุณธรรมปัญญาดวงตาของราธาพราหมณ์ที่จะบวชแล้วก็ได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ได้ก็จึงได้ประชุมสงฆ์พระไผสามารถที่จะรับรองราธาพราหมณ์ได้คือเข้ามาบวชเมื่อมีการประชุมแล้วปรากฏว่าพระสงฆ์ทั้งหลายก็เงียบเพราะว่าบ่ฮู้จักแต่ว่าพระสารีบุตรเมื่อได้พิจารณาถึงราธาพราหมณ์แล้วก็จำได้ว่าราธาพราหมณ์นั้นเคยใส่บาตรเคยทำบุญใส่บาตรโดยข้าวทัพพีหนึ่งก็ได้กราบถวายต่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่าข้าพระพุทธเจ้าเคยรับบาตรจากพราหมณ์ผู้นี้เคยใส่บาตรข้าพระพุทธเจ้าโดยข้าวทัพพีหนึ่งข้าพระเจ้าขอรับรองว่าราธาพราหมณ์นั้นข้าพระพุทธเจ้าจะบวชให้แล้วก็จะช่วยดูแลก็เมื่อได้บวชแล้วพระสารีบุตรก็ได้ดูแลอบรมสั่งสอนราธาพราหมณ์โดยปกติแล้วคนเฒ่าคนแก่มักจะเป็นคนหัวรั้นเป็นคนหัวดื้อเป็นคนที่อู้ยากสอนยากแต่ว่าราธาพราหมณ์บัจจัยเป็นคนลักษณะแบบนั้นเป็นคนว่าง่ายสอนง่ายตั้งใจปฏิบัติตามคำสอนของพระสารีบุตรสุดท้ายก็ได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์พระพุทธเจ้าได้ตรัสถามพระสารีบุตรว่าราธาพราหมณ์เป็นจะใดพ่องพระสารีบุตรบอกว่าราธาพราหมณ์นั้นเมื่อได้มาบวชแล้วก็ได้ปฏิบัติตนในฐานะที่เป็นพระภิกษุบำเพ็ญปารมีบำเพ็ญสมณธรรมแล้วก็ได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์พระพุทธเจ้าได้อนุโมทนาสาธุในความกตัญญูของพระสารีบุตรที่ได้มีต่อราธาพราหมณ์อันนี้เป็นเรื่องที่สองที่พระสารีบุตรได้แสดงความกตัญญูต่อราธาพราหมณ์ประการที่สามที่พระสารีบุตรได้แสดงความกตัญญูคือปรากฏเมื่อใกล้จะนิพพานก็คือสิ้นอายุไขพระสารีบุตรก็ได้พิจารณาหันว่าเหลือเวลาแห่ง7 วันท่านจะได้เข้าสู่นิพพานก็จึงได้พิจารณาว่าจะไปนิพพานที่ไหนเมื่อได้หันว่าแม่ของมารดาของพระสารีบุตรเองของท่านเองแก่เฒ่าแต่ก็ยังบ่ได้ดวงตาหันธรรมเพ
ราะมีความรู้สึกว่าตัวเองได้เกิดลูกมาถึง7 คนปรากฏว่าลูกถึง7 คนนั้นได้เข้ามาบวชในพระพุทธศาสนาเป็นพระอรหันต์ถึงหมดปล่อยละตัวเองอยู่บ้านกับคนใจก็มีความเรียกว่ามีความน้อยเนื้อต่ำใจแล้วก็เข้าใจว่าพระพุทธศาสนานั้นได้แยกลูกออกจากตัวเองไปก็บ่ได้มีความเลื่อมใสบ่ได้มีความเคารพในพระพุทธศาสนาก็อยู่บ้านตามลำพังพระสารีบุตรเมื่อวาระสุดท้ายในการดำรงขันธ์ของท่านก่อนจะเข้าสู่นิพพานก็ได้หันว่าควรจะไปโปรดมารดาของท่านอย่างน้อยก็คือได้ดวงตาหันธรรมก็ได้ไปบ้านพร้อมกับพระภิกษุจำนวน500ก็ได้จัดแจงให้พระภิกษุทั้งหลายอยู่ในนอกบ้านส่วนพระสารีบุตรเองก็ได้เข้าไปในบ้านนางพรามณีนางสารีพรามณีก็มีความดีใจที่ลูกบ่าวได้จากตนเองไปกลับมาบ้านแต่ว่ากลับมาบ้านนั่นด้วยอาการชราภาพมีการเจ็บไข้ได้ป่วยก็ได้ดูแลพระสารีบุตรได้ถวายภัตตาหารแล้วก็ได้ดูแลพระสารีบุตรได้ป่วยประกันที่คาพาธก็คือถ่ายเป็นเลือดโดยมีลูกศิษย์บรรดาพระภิกษุได้ช่วยกันปฏิบัติปัดปูดูแลไข้เป็นอย่างดีในเฮือนในบ้านที่ท่านเองเกิดแล้วก็นางสารีพรามณีก็ได้อยู่ห่างๆแต่ก็มีความวิตกกังวลเฝ้าดูแลลูกบ่าวในเวลากลางคืนก็ได้มีเหล่าเทวดาท้าวสักกะได้ลงมากราบลงมาไหว้พระสารีบุตรโดยรัศมีของเหล่าเทวดาที่ลงมากราบลงมาไหว้พระสารีบุตรทำให้นางสารีพรามณีได้หันแล้วก็ได้ถามภิกษุทั้งหลายที่เดินทางมากับพระสารีบุตรว่าอันนั้นเป็นแสงอะไรยังเหล่าภิกษุครึ่งหันเป็นปกติก็แจ้งว่าอันนั้นเป็นรัศมีของเทวดาท้าวสักกะได้มาเยี่ยมไข้ได้มาสนทนาธรรมได้มากราบพระสารีบุตรนางสารีพรามณีก็มีความปลื้มปิติว่าเทวดาเป็นผู้ที่อยู่ในสวรรค์ชั้นฟ้ายังได้ลงมากราบไหว้ลูกบ่าวของตัวเองแสดงว่าลูกบ่าวของตัวเองนั้นแบบเป็นคนธรรมดาก็มีความเลื่อมใสมีความศรัทธาต่อลูกบ่าวแล้วก็โดยวาระจิตที่พระสารีบุตรได้ทราบก็ได้เชิญมารดาเข้าไปในเฮือนแล้วก็ได้แสดงธรรมให้ฟังนางก็ได้ดวงตาหันธรรมอันนี้เป็นความกตัญญู3 ครั้ง 3 คราหรือว่าตลอดชีวิตของพระสารีบุตรได้ปฏิบัติในความกตัญญูต่อผู้ที่มีพระคุณต่อท่านก็คือต่อราธาพามต่อพระอัสสชิและก็ต่อมารดาเมื่อมารดาได้ดวงตาหันธรรมแล้วพระสารีบุตรก็ได้เข้าสู่นิพพานอันนี้
เป็นวาระจิตของพระอรหันต์วาระจิตสุดท้ายก่อนจะเข้าสู่นิพพานก็คือการดับที่บ่ต้องปิกมาเกิดแห่มแล้วก็ได้ทำสิ่งที่มีประโยชนะประโยชน์ต่อคนที่เป็นมารดาอันนี้ก็ถือว่าเป็นความกตัญญูเนอะท่านสาธุชนเพราะฉะนั้นอาตมาภาพก็ขอฝากคุณธรรมในเรื่องความกตัญญูต่อท่านสาธุชนทั้งหลายคือได้พินิจพิจารณาในโอกาสนี้ก็ขอนำรายการจากท่านสาธุชนไปก่อนไว้โอกาสหน้าเราก็ได้มาปากันแหมขอเจริญพรขณะนี้ท่านกำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงพระพุทธศาสนา FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์ข่าวสารเพื่อการประชาสัมพันธ์กำหนดการฟังเทศรายการรถด่วนขบวนพิเศษฤดูกาลเข้าพรรษาปี 2565 จัดโดยคณะสงฆ์จังหวัดเชียงใหม่องค์กรเครือข่ายชาวพุทธจังหวัดเชียงใหม่ดำเนินงานโดยกลุ่มหนุ่มสาวจังหวัดเชียงใหม่ขบวนที่ 8 10 กันยายน 2565 ขึ้น 15 ค่ำเดือน 12 เหนือกลับมายังพุทธสถานเชียงใหม่ 20 นาฬิกาเป็นการจัดงานวันกตัญญูพุทธสมาคมและมูลนิธิพุทธสมาคมเป็นเจ้าภาพขบวนที่ 9 18 กันยายน 2565 แรม 8 ค่ำเดือน 12 เหนือรถด่วนไปยังวัดลังกาตำบลฟ้าห้ามอำเภอเมืองเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่ 20 นาฬิกาฟังพระธรรมเทศนา1กันขบวนที่ 10 25 กันยายน 2565 แรม 15 ค่ำเดือน 12 เหนือเดินทางไปยังวัดอรัญยวาสตำบลบ้านปงอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่ 20 นาฬิกาฟังพระธรรมเทศนา1กันขบวนที่ 11 3 ตุลาคม 2565 ขึ้น 8 ค่ำเดือนเกียงไปยังวัดสันป่าแดงตำบลต้นเปาอำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่ 20 นาฬิกาฟังพระธรรมเทศนา1กันขบวนสุดท้าย 10 ตุลาคม 2565 ขึ้น 15 ค่ำเดือนเกียงเดินทางไปยังพุทธสถานเชียงใหม่ก็เป็นวันมอบโล่กลุ่มหนุ่มสาวจังหวัดเชียงใหม่เป็นเจ้าภาพในช่วง 20 นาฬิกาก็เป็นรายการกำหนดการรถด่วนขบวนพิเศษเทศกาลเข้าพรรษาในปี 2565 จัดโดยคณะสงฆ์จังหวัดเชียงใหม่องค์กรเครือข่ายชาวพุทธจังหวัดเชียงใหม่โดยมีกลุ่มหนุ่มสาวจังหวัดเชียงใหม่ดำเนินการก็เป็นกำหนดการที่ท่านจะได้ไปร่วมกิจกรรมในส่วนของรถด่วนขบวนพิเศษในปีนี้ก่อนจากยกมือไหว้กันส่งสัญญาณพบกันอีกครั้ง ขอเชิญร่วมทำบุญทอดกฐินสามัคคี ณ วัดทุ่งหลวง อำเภอแม่แตง จังหวัดเชียงใหม่ ในวันอาทิตย์ที่ 6 พฤศจิกายน 2565 พิธีการดังนี้ 9 นาฬิกา เริ่มพิธีกล่าวองค์การบวงสรวง 10 นาฬิกา 9 นาที พระสงฆ์เจริญชัยมงคลคาถา ห่มผ้าพระธาตุ 10 นาฬิกา 30 นาที ทอดกฐินสามัคคี แด่พระสงฆ์จำพรรษา จำนวน 5 รูป ขอเชิญร่วมทำบุญกฐินได้ที่บัญชีธนาคารกรุงเทพสาขาตลาดแม่มาลัยชื่อบัญชีพระอธิการอินคำทิตะปุญโญเลขที่ 458-016-936 ข่าวสารเพื่อการประชาสัมพันธ์ขอเชิญชวนผู้ใจบุญร่วมบุญจัดซื้อที่ดินถวายวัดกู่มาปินร้าง300 ปีบ้านป่าขุยหมู่ที่ 3 ตำบลสันปูเลยอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่เพื่อขยายพื้นที่วัดเพิ่มขึ้นเนื่องจากวัดมีพื้นที่น้อยจะทำการสร้างเป็นศาสนสถานที่ปฏิบัติธรรมสืบสานศาสนาต่อไปร่วมบุญได้ที่ธนาคารกรุงเทพเลขที่บัญชี 772-015-2391 ชื่อบัญชีวัดชัยสถานเพื่อบูรณะวัดกู่มาปิน
หรือร่วมบุญติดต่อโดยตรงที่พระธวัชชัยธีรปัญโย0801732709 065 0209009 ขอเชิญร่วมทำบุญทอดกฐินและวางศิลาฤกษ์ศาลาการประเรียนณที่พักสงฆ์เหล่ามนทาหมู่ที่ 3 ตำบลดอยหล่ออำเภอดอยหล่อจังหวัดเชียงใหม่วันที่ 12 ตุลาคม 2565 เวลา 13:39 นาทีเนื่องด้วยที่พักสงฆ์เหล่ามนทาได้เริ่มก่อสร้างมาตั้งแต่วันที่ 17 มิถุนายน 2565 เพื่อเป็นสถานที่ประกอบพิธีทางพระพุทธศาสนาและเป็นศูนย์รวมจิตใจของศรัทธาประชาชนทั่วไปโดยจะได้ทำการสร้างเสนาสนะถาวรวัตถุที่มั่นคงให้เหมาะสมกับที่จะยกฐานะเป็นวัดในพระพุทธศาสนาสืบไปดังนั้นจึงมีผู้มีจิตศรัทธาร่วมใจกันบริจาคทุนทรัพย์โดยเครือข่ายการเผยแผ่ธรรมะของคณะสงฆ์คลื่นสีขาวทั่วทุกสารทิศตลอดจนศรัทธาประชาชนทั้งหลายทั่วไปทุกคนตั้งกุศลเจตนาในการทอดกฐินสามัคคีและวางศิลาฤกษ์สร้างศาลาการประเรียนหน้าที่พักสงฆ์เหล่ามนทาตามกำหนดการดังนี้วันที่ 5-11 ตุลาคม 2565 เป็นวันตกแต่งดาเตรียมสถานที่วันที่ 12 ตุลาคม 2565 เป็นวันทอดกฐินและวางศิลาฤกษ์เวลา 8 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกาเปิดโอกาสให้ศรัทธาประชาชนทำบุญตามอัธยาศัยและร่วมตอกไม้มงคลตามกุศลเจตนาเวลา 11 นาฬิกาถวายเพลพระสงฆ์และเลี้ยงอาหารประชาชนแบบโรงทานเวลา 12:30 นาทีเริ่มแห่ต้นกฐินสามัคคีแต่ละสายบุญและแห่แผ่นศิลาฤกษ์เวลา 13:30 นาทีประกอบพิธีวางศิลาฤกษ์และทอดกฐินในโอกาสอันเป็นบุญกุศลแห่งการสร้างวัดใหม่และทอดกฐินพร้อมวางศิลาฤกษ์สร้างศาลาการประเรียนครั้งนี้จึงขอกราบนิมนต์พระสงฆ์ครูบาอาจารย์และเชิญชวนศรัทธาพุทธศาสนิกชนทุกท่านได้ร่วมบุญตอกไม้มงคลปฐมฤกษ์เป็นมหามงคลอันยิ่งใหญ่ในวันที่ 12 ตุลาคม 2565 นี้ด้วยขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายตลอดจนพระสยามเทวาธิราชด้วยอำนาจเดชเดชะเทวาอารักษ์รุกขเทวดาภูมิเทวะพระแม่ธรณีคุณพ่อคุณแม่จงแผ่ไพศาลด้วยบุญแห่งการให้ทานของท่านทั้งหลายจงเป็นพลวะปัจจัยส่งเสริมสนับสนุนให้เศรษฐีใจบุญนายทุนใจดีและผู้มาร่วมงานทุกท่านจงมีอายุวันนะสุขะปฏิภาณสมบูรณ์ตลอดกาลนานเถิดสาธุกฐินทานคือสังฆทานบุญทานยิ่งใหญ่1 เดือนท่านกำหนดไว้นับตั้งแต่วันพิธีทำบุญทอดกฐินมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ประจำปี 2565 ทอดถวายวันเสาร์ที่ 29 ตุลาคม พุทธศักราช 2565 ณ วัดฝายหินตำบลสุเทพอำเภอเมืองเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่ 13 นาฬิกาพร้อมกันที่ศาลาธรรมมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ตั้งขบวนแห่องค์กฐินและบริวารหน้าศาลาธรรมมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เคลื่อนขบวนแห่องค์กฐินและบริวารออกจากศาลาธรรมมีกำหนดไปตามเส้นทาง 13:30 นาทีขวงวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ขบวนแห่องค์กฐินและบริวารทุกคณะสถาบันสำนักและส่วนงานต่างๆพร้อมกันมีการแสดงของชมรมพื้นบ้านล้านนาสโมสรนักศึกษามหาวิทยาลัยเชียงใหม่ 14 นาฬิกาเคลื่อนขบวนแห่องค์กฐินและบริวารเข้าสู่วัดฝายหินประธานในพิธีจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยไหว้พระสมาทานเบญจศีลกล่าวคำถวายผ้ากฐินแด่พระสงฆ์น้อมผ้ากฐินถวายพระสงฆ์อัปโลกกฐินถวายทายธรรมแด่พระสงฆ์กรรมการประธานมหาวิทยาลัยอธิการบดีรองอธิการบดีผู้ช่วยอธิการบดีประธานกรรมการส่งเสริมมหาวิทยาลัยคณบดีผู้อำนวยการสถาบันสำนักศูนย์กองประธานสภาพนักงานมหาวิทยาลัยนายกสโมสรมหาวิทยาลัยนายกสโมสรนักศึกษามหาวิทยาลัยตามลำดับถวายทายธรรมแด่พระสงฆ์อนุโมทนากรวดน้ำรับพร
ลาพระสงฆ์ 15:30 น.ประกาศผลรางวัลการประกวดขบวนกฐินก็เป็นข่าวสารงานทำบุญทอดกฐินมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ประจำปี 2565 ตรงกับวันเสาร์ที่ 29 ตุลาคม 2565 ก็ถวายกับพระคุณเจ้าที่จำพรรษาท่วนใจมาศวัดไหวหินตำบลสุเทพอำเภอเมืองเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่ขอเชิญท่านร่วมบุญร่วมกุศลติดต่อได้ที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่และวัดไหวหินที่จะร่วมทำบุญในคราวครั้งนี้ได้ความสุขกายสุขใจโดยทั่วหน้ากันสร้างเหตุปัจจัยด้วยศรัทธาด้วยปัญญารู้เห็นทำตามจริงขอเชิญสาธุชนสร้างบุญกุศลยิ่งใหญ่ขอเชิญร่วมทำบุญทอดกฐินสามัคคีณวัดทุ่งหลวงอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ในวันอาทิตย์ที่ 6 พฤศจิกายน 2565 พิธีการดังนี้ 9 นาฬิกาเริ่มพิธีกล่าวองค์การบวงสรวง 10 นาฬิกา 9 นาที พระสงฆ์เจริญชัยมงคลคาถาห่มผ้าพระธาตุ 10 นาฬิกา 30 นาทีทอดกฐินสามัคคีแด่พระสงฆ์จำพรรษาจำนวน 5 รูปขอเชิญร่วมทำบุญกฐินได้ที่บัญชีธนาคารกรุงเทพสาขาตลาดแม่มาลัยชื่อบัญชีพระอธิการอินคำทิตะปุญโญเลขที่ 458-016-9367 หรือสอบถามเพิ่มเติมได้ที่พระสมศักดิ์ปัญญาวโรโทร 0819166332ท่านกำลังติดตามรับฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงพระพุทธศาสนาแห่งชาติและสังคมคลื่นเพื่อการศึกษาพระพุทธศาสนาและวัฒนธรรมระบบ FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์รายการต่อไปเป็นรายการคดีโลกคดีธรรมรายการคดีโลกคดีธรรมมาพบกับท่านผู้ฟังเป็นปกติทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์และวันเสาร์อาทิตย์ทางสถานีวิทยุแห่งนี้ท่านผู้ฟังสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันวิทยุพุทธศาสนาทั่วไทยเพื่อติดตามรับฟังรายการนี้ได้ทุกวันและยังมีรายการธรรมะสาระที่เป็นประโยชน์อีกมากมายอยู่ในแอปพลิเคชันนี้ตลอด24ชั่วโมงให้ท่านเลือกรับฟังได้อย่างอิสระสถานีวิทยุพระพุทธศาสนาแห่งชาติและสถานีวิทยุพระพุทธศาสนาประจำท้องถิ่นต่างๆของประเทศมารวมอยู่ที่นี่38สถานีแล้วก็จะยังมีเข้ามาอีกเรื่อยๆแอปพลิเคชันนี้พยายามที่จะรวบรวมสถานีวิทยุพระพุทธศาสนาทั่วไทยให้มาอยู่ในที่เดียวกันเพื่อให้ท่านสาธุชนที่มีภูมิลำเนาอยู่แต่ในละภูมิภาคนั้นได้เลือกรับฟังสถานีวิทยุ
ของภูมิภาคของตนเองที่รวมอยู่ในแอปพลิเคชันนี้ญาติโยมที่มีภูมิลำเนาอยู่ภาคเหนือโยมก็เปิดฟังสถานีวิทยุประจำภาคเหนือญาติโยมที่อยู่ภาคใต้ก็ฟังสถานีวิทยุประจำท้องถิ่นในภาคใต้ญาติโยมที่อยู่ทางภาคอีสานก็เปิดฟังสถานีวิทยุท้องถิ่นประจำภาคอีสานของท่านหรือจะอยู่ภาคกลางตะวันออกตะวันตกท่านก็สามารถเปิดรับฟังสถานีวิทยุประจำท้องถิ่นภาคกลางภาคตะวันออกภาคตะวันตกที่ท่านมีภูมิลำเนาอยู่ได้เพราะสถานีวิทยุที่รวมอยู่ในแอปพลิเคชันนี้มีอยู่ในทุกภูมิภาคของประเทศไทยของเราจึงขอเรียนเชิญเจริญพรสาธุชนทุกท่านได้ช่วยกันเผยแพร่แอปพลิเคชันนี้ให้พี่น้องคนไทยของเราได้เข้าถึงโดยทั่วถึงกันเป็นบุญอย่างยิ่งเบื้องต้นของรายการวันนี้ขอแจ้งข่าวประชาสัมพันธ์เชิญชวนสาธุชนได้ร่วมงานบุญสำคัญประจำปีซึ่งมีเกือบทุกวัดทั่วประเทศนั่นก็คืองานบุญกฐินวัดแต่ละวัดก็มีการจัดบุญกฐินกันแทบจะทุกภูมิภาคของประเทศวัดฝายหินก็ดีวัดหนองกายก็ดีวัดป่าจริยธรรมก็ดีวัดใดๆก็ดีต่างก็มุ่งที่จะจัดงานบำเพ็ญกุศลในกิจการของพระพุทธศาสนาด้วยการรักษาบุญประเพณีสำคัญของชาติบ้านเมืองของเราไว้นั่นก็คืองานบุญทอดกฐินปีหนึ่งมีครั้งเดียวและใน1 ปีสามารถทำได้แค่ในระยะเวลา1 เดือนเท่านั้นถ้านอกเหนือไปจาก1 เดือนแล้วไม่สามารถทำได้ที่วัดฝายหินตำบลสุเทพอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่จะได้จัดทอดกฐินไปถวายณวัดฝายหินตำบลสุเทพอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ในวันเสาร์ที่29 ตุลาคมญาติโยมที่มีภูมิลำเนาอยู่ในเมืองเชียงใหม่ก็ดีหรืออำเภอใกล้เคียงในจังหวัดเชียงใหม่ก็ดีอาตมาภาพขอเรียนเชิญสาธุชนมาร่วมงานบุญที่วัดฝายหินในวันเสาร์ที่29 ตุลาคมศกนี้นะโยมนะเป็นงานบุญทอดกฐินของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เป็นประธานแล้วเราก็สามารถไปร่วมกันได้29 ตุลาคมวันเสาร์ไปพบกันที่วัดฝายหินงานเขาจะเริ่มกันตั้งแต่เวลา 13 นาฬิกาเป็นต้นไปมารวมกันที่ศาลาธรรมมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เพื่อตั้งขบวนแห่องค์กฐินและบริวารจากนั้นก็เคลื่อนขบวนแห่องค์กฐินและบริวารออกจากศาลาธรรมมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เข้าสู่วัดฝายหินโดยลำดับแล้วก็จะเริ่มทอดกฐินกันในเวลา 14 นาฬิกาเป็นต้นไปขอเชิญสาธุชนผู้สนใจเข้าร่วมกิจกรรมได้วันเสาร์ที่ 29 ตุลาคมนะโยมนะส่วนวัดหนองกายตำบลสันป่ายางอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่จัดงานบุญกฐินปีนี้ตรงกับวันเสาร์เช่นกันแต่เป็นวันเสาร์ที่15 ตุลาคม15 ตุลาคมขอเรียนเชิญสาธุชนไปร่วมบุญกฐินที่วัดหนองกายโดยพร้อมเพรียงกันงานนี้จะมีดารานักแสดงไปร่วมเป็นเจ้าภาพกฐินสามัคคีครั้งนี้หลายต่อหลายคนด้วย15 ตุลาคมนะโยมนะไปทำบุญทอดกฐินที่วัดหนองกายด้วยกัน
อาตมาภาพขอสนับสนุนส่งเสริมให้ทุกท่านได้ร่วมกันสืบสารบุญประเพณีเช่นนี้ของพวกเราชาวพุทธและเป็นการแสดงถึงความเข้มแข็งของพวกเราชาวพุทธณเวลาปัจจุบันนี้ด้วยปีนี้ถือเป็นปีพิเศษใครที่มีโอกาสได้ร่วมงานบุญกฐินที่ไหนก็แล้วแต่ถือว่าท่านได้มีส่วนจันโลงรักษาไว้ซึ่งวัฒนธรรมประเพณีของชาติบ้านเมืองด้วยช่วยกันโยมไปไม่ได้ทั้งหมดก็ส่งตัวแทนของครอบครัวของเราเนี่ยไปเพื่อให้มีส่วนร่วมอย่าตกขบวนบุญกันนะโยมนะไปที่จังหวัดเลยวัดศรีอุดมวงศ์ตำบลศรีสงครามอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยก็จัดทอดกฐินในเดือนตุลาคมเหมือนกันปีนี้กำหนดทอดในวันอาทิตย์ที่16ตุลาคมวัดศรีอุดมวงศ์ทอดกฐินวันที่16ตุลาคมขอเรียนเชิญสาธุชนร่วมบุญกันบุญกฐินปีนี้ของวัดศรีอุดมวงศ์จตุปัจจัยเครื่องบริวารกฐินก็จะนำมาต่อยอดการสร้างวิหารคตของอุโบสถวัดศรีอุดมวงศ์ด้วยกันนะโยมนะขอเรียนเชิญสาธุชนพี่น้องชาวจังหวัดเลยของเราไปร่วมบุญกันที่วัดศรีอุดมวงศ์ในวันที่16ตุลาคมส่วนวัดป่าจริยธรรมพิเศษวัดป่าจริยธรรมพิเศษอย่างไรโยมเดี๋ยวจะบอกให้ฟังงานบุญกฐินของวัดป่าจริยธรรมนั้นกำหนดตายตัวเป็นประจำทุกปีก็คือหลังออกพรรษาไปแล้ว1 วันหลังออกพรรษาไปแล้ว1 วันซึ่งในปีนี้งานบุญกฐินจะตรงกับวันที่11-12ตุลาคมงานบุญกฐินวัดป่าจริยธรรมตำบลนาดอกคำอำเภอนาด้วงจังหวัดเลยตรงกับวันที่11และ12ตุลาคมบุญกฐินจริงๆทอดวันที่12โยมแต่บุญก่อนกฐินซึ่งเรียกว่าบุญฉลองกฐินนั้นจะมีวันที่11ตั้งแต่ช่วงเช้าเป็นต้นไปเลยโยมเป็นการจัดกิจกรรมสวดมนต์ไหว้พระเป็นการจัดกิจกรรมแสดงธรรมฟังธรรมกันไปตลอดทั้งวันทั้งคืนจนถึงรุ่งเช้าของวันที่12แล้วเราก็นำบุญทั้งหลายทั้งปวงที่เราบำเพ็ญมาตลอดทั้งวันทั้งคืนของวันที่11เนี่ยมาเสริมบุญกฐินในวันที่12มีแต่บุญกับบุญแล้วก็บุญทั้งนั้นเลยโยมที่วัดป่าจริยธรรมนะใครที่สนใจจะร่วมบุญกฐินวัดป่าจริยธรรมญาติโยมสามารถที่จะร่วมบุญได้เข้าไปในเพจเข้าไปในเฟซบุ๊กของวัดป่าจริยธรรมหรือจะฟังรายละเอียดในทุกๆต้นชั่วโมงทางสถานีวิทยุวัดป่าจริยธรรมก็ได้มีวิทยุออนไลน์แอปพลิเคชันวัดป่าจริยธรรมด้วยแม้แต่วิทยุพุทธศาสนาทั่วไทยก็มีวิทยุพุทธศาสนาอาเซียนก็มีคลื่นวัดป่าจริยธรรมก็ติดตามรับฟังรายละเอียดเหล่านั้นได้แต่ถ้าใครสนใจจะร่วมบุญเป็นกรณีพิเศษเนื่องจากว่าวัดป่าจริยธรรมนั้นมีบุญใหญ่อยู่อีก2 บุญที่รอญาติโยมให้มีส่วนร่วมบุญที่1คือบุญสร้างอุโบสถเป็นอุโบสถที่ใช้พื้นที่ในการจัดสร้างถึง900 ตารางวา2 ไร่1 งานญาติโยมไม่ใช่เล็กๆทางวัดป่าจริยธรรมจึงได้ใช้ชื่ออุโบสถหลังนี้ว่ามหาอุโบสถ
เพราะหลังใหญ่มากโยมอยากทราบว่าทำไมสร้างใหญ่สร้างโตขนาดนี้ท่านเจ้าอาวาสวัดป่าจริยธรรมในฐานะเจ้าคณะอำเภอนาด้วงท่านมีคำตอบให้โยมถ้าใครอยากจะโทรศัพท์ถามท่านนะโยมเดี๋ยวเตรียมจดหมายเลขโทรศัพท์ท่านไว้มีหลายท่านหลายคนก็สงสัยว่าพระสงฆ์เราทำไมชอบทำอะไรใหญ่ๆโตๆกันนักท่านเหล่านั้นมีเป้าหมายมีวัตถุประสงค์มีที่มาที่ไปทั้งนั้นโยมอย่าไปตำหนิครูบาอาจารย์นะบาปจริงๆนะโยมต้องยกมือสาธุอนุโมทนากับครูบาอาจารย์ของเราถึงจะถูกใครจะถามท่านพระครูจริยสารธรรมหรือว่าจะร่วมบุญกับท่านโยมโทรไปที่หมายเลขนี้นะเป็นเบอร์โทรศัพท์ของท่านพระครูจริยสารธรรมโดยตรงมหาอุโบสถหลังนี้อาตมาภาพยังมีความปลื้มใจดีใจแทนท่านพระครูจริยสารธรรมด้วยซ้ำไปว่าจะมีโรงอุโบสถขนาดใหญ่เกิดขึ้นที่นั่นสถานที่ที่วัดป่าจริยธรรมนั้นเป็นสถานที่ที่มีความสัปปายะมากๆเพราะเป็นพื้นที่ป่าเป็นที่เงียบสงบไร้การสับสนวุ่นวายเสียงอึกระทึกครึกโครมไม่มีโยมเหมาะสำหรับการบำเพ็ญจิตตภาวนาอย่างยิ่งวัตถุประสงค์และเป้าหมายของท่านพระครูจริยสารธรรมข้อหนึ่งที่อาตมาภาพเดาไม่ผิดก็คือท่านต้องการให้โรงอุโบสถหลังนี้เป็นสถานที่ศึกษาอบรมเรียนรู้วิปัสสนากรรมฐานท่านจึงสร้างให้ใหญ่ไว้เพื่อให้พื้นที่นั้นสามารถใช้งานได้อย่างกว้างขวางและสะดวกสำหรับโยคาวจรที่ต้องการฝึกฝนอบรมจิตศึกษาดูจิตของตนเองในคราวที่ทุกท่านทุกคนมีโอกาสและโอกาสนั้นก็จะมาถึงถ้าโรงอุโบสถนี้แล้วเสร็จโอกาสของการศึกษาเรียนรู้วิปัสสนากรรมฐานของมนุษย์ในโลกใบนี้เนี่ยโยม 7,000 ล้านกว่าคนทั่วโลกจะมีเพียงไม่กี่คนเท่านั้นเองที่จะได้โชคดีถึงขนาดนั้นแล้วท่านพระครูจริยสารธรรมนั้นท่านมองเห็นโอกาสที่ญาติโยมพุทธบริษัทของเราจะมีโอกาสได้มาศึกษาเรียนรู้วิปัสสนากรรมฐานก็โอกาสนี้แหละท่านพระครูจริยสารธรรมจึงดำริสร้างโรงอุโบสถขนาดใหญ่ซึ่งใช้พื้นที่ทั้งหมด900ตารางวาสร้างโรงมหาอุโบสถนี้ขึ้นเพื่อการนี้เพราะฉะนั้นใครก็ตามที่ได้มีโอกาสร่วมบริจาคเงินเป็นเจ้าภาพสร้างอุโบสถหลังนี้ท่านจะได้อานิสงส์แห่งบุญไม่หยุดไม่สิ้นไม่จบไม่สิ้นแล้วจะได้ตลอดไปตลอดกาลทุกเมื่อเลยโยมอาตมาภาพก็เคยเป็นเจ้าภาพไปแล้วส่วนหนึ่งแล้วก็จะยังเป็นเจ้าภาพส่วนอื่นๆต่อไปอีกอันนี้พูดถึงแค่เฉพาะโรงอุโบสถในข้อที่หนึ่งเท่านั้นที่เป็นกิจกรรมพิเศษที่เชิญชวนสาธุชนได้มีส่วนร่วมนะฮะส่วนที่สองสำคัญไม่เป็นรองกันก็คือการร่วมเป็นเจ้าภาพหล่อพระพุทธจริยธรรมพระประธานประจำมหาอุโบสถวัดป่าจริยธรรมโยมเป็นพระพุทธรูปสีขาวปางสมาธิท่านเจ้าอาวาสพระครูจริยสารธรรมท่านมีความตั้งใจที่จะสร้างพระพุทธรูปองค์นี้ขึ้นมาเป็นปางสมาธิ
เพื่อหวังให้ญาติโยมสาธุชนเรานั้นได้ฝึกสมาธิกันโยมเพราะพวกเรานั้นไม่ค่อยที่จะได้ฝึกสมาธิกันเท่าไหร่ท่านเลยดำริสร้างพระประธานประจำโรงอุโบสถเป็นปางสมาธิเพื่อดึงดูดผู้สนใจทำสมาธิให้มาใช้สถานที่แห่งนี้บำเพ็ญจิตตภาวนาทำสมาธิเจริญวิปัสสนากรรมฐานกันใครที่เป็นเจ้าภาพบริจาคเงินสร้างไม่ว่าส่วนไหนก็แล้วแต่หรือแม้แต่จะลงแรงเพียงอย่างเดียวก็เถอะได้บุญกันไม่จบไม่สิ้นโยมนะขอเชิญนะโยมนะใครที่จะสร้างพระประธานทองเหลืองที่จะหล่อองค์พระประธานองค์นี้กิโลกรัมละ250 บาทจะเป็นเจ้าภาพกี่กิโลโยมโทรศัพท์เข้าไปที่หมายเลขนี้นะ0833275700เดี๋ยวอาตมาก็จะเป็นเจ้าภาพร่วมด้วยแน่นอนไม่ยอมพลาดโอกาสนี้แน่นอนญาติโยมอย่างน้อยๆนะอย่างน้อยๆอาตมาภาพจะทำบุญเป็นเจ้าภาพทองเหลือง10 กิโลเบื้องต้นไว้ก่อนนะ10 กิโลกรัม250 บาทก็ 2,500 บาท10 กิโลกรัมโยมแล้วก็จะทำไปอีกเรื่อยๆแล้วก็จะเชิญชวนญาติโยมเป็นเจ้าภาพทองเหลืองหล่อพระพุทธจริยธรรมพระประธานประจำมหาอุโบสถวัดป่าจริยธรรมต่อไปเรื่อยๆเพื่อเอาบุญโยมอาตมาภาพที่ออกอากาศไปเชิญชวนโยมอาตมาก็ได้บุญเหมือนกันโยมเพราะอาตมาก็ต้องการบุญโยมเป็นอริยทรัพย์เพื่อนำบุญที่ได้มานี้ไปหนุนวิปัสสนาญาณอาตมาไม่ต้องการบุญไปทำให้เกิดความร่ำรวยให้เกิดยศถาบรรดาศักดิ์ตำแหน่งอะไรทางโลกไม่ต้องการโยมต้องการไปหนุนปัญญาสัมมาทิฏฐิให้เกิดวิปัสสนาญาณสูงยิ่งขึ้นเพราะต้องการจะพ้นทุกข์แล้วโยมนะเพราะรู้แล้วว่าทุกข์นั้นมันเป็นยังไงเข้าใจมันแล้วแต่ก็ไม่ได้เบื่อมันนะก็อยู่กับมันทุกวันนี่แหละทุกข์เนี่ยหนีมันพ้นที่ไหนกันเล่าตราบใดที่ขันธ์ห้ายังอยู่โยมอย่าคิดหนีความทุกข์กันนะหนีไม่ได้พระพุทธเจ้าทรงบอกแนวทางไว้ให้เราแล้วในการอยู่กับความทุกข์อย่างไรเราจึงไม่เป็นทุกข์วิปัสสนากรรมฐานนี่แหละเป็นวิธีการที่จะนำเราไปสู่จุดหมายนั้นอาตมาภาพจึงไม่แปลกใจเลยที่ครูบาอาจารย์ของเราท่านสร้างสำนักขึ้นมาสร้างศาลาการประเรียนสร้างวิหารลานเจดีย์สร้างโรงอุโบสถขึ้นมาเพื่อใช้เป็นสถานที่อบรมศึกษาเรียนรู้วิปัสสนากรรมฐานนี่เองนะขอเชิญนะโยมนะอย่าลืมนะไปทำบุญกับวัดป่าจริยธรรมกันทอดกฐินวันที่12 ตุลาคมแต่จะมีงานวันที่11ทั้งวันทั้งคืนมีการเทศน์มีการแสดงธรรมมีการบรรยายธรรมมีการเสวนาธรรมด้วยถ้าอาตมาภาพไม่ติดเรื่องต้องปวารณาออกพรรษาอาตมาภาพก็จะไปร่วมงานที่วัดป่าจริยธรรมแน่นอนแต่มันไปไม่ได้ฮะอยากไปทุกงานเลยจริงๆอยากไปช่วยท่านนะอยากช่วยนะช่วยครูบาอาจารย์ของเราแต่ถ้าไปไม่ได้ก็เนี่ยใช้ปากอาตมาเนี่ยให้เป็นประโยชน์ประกาศเชิญชวนญาติโยมได้บุญกันโยมช่วยกันนะบอกต่อๆกันไปด้วยอาตมาภาพถือว่าวัดป่าจริยธรรมนั้นทำงานเพื่อส่วนรวมเยอะมากอย่างน้อยๆญาติโยมที่ได้ยินได้ฟังอาตมาภาพประกาศตอนต้นรายการทุกวันว่าให้ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันวิทยุ
พุทธศาสนาทั่วไทยนั่นแหละแอปพลิเคชันนี้แหละวัดป่าจริยธรรมเป็นผู้พัฒนาขึ้นมาเพื่อให้ญาติโยมสาธุชนนั้นมีส่วนร่วมในการเผยแพร่ธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าร่วมกันเพราะฉะนั้นอย่ารอช้าโยมงานบุญกฐินงานบุญหล่อพระประธานประจำอุโบสถงานสร้างอุโบสถที่ครูบาอาจารย์เราทำกันอยู่ตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นวัดหนองกายวัดศรีอุดมวงศ์วัดป่าจริยธรรมและวัดบ้านปลาคูนที่ตำบลท่าหาดยาวอำเภอโพนทรายจังหวัด101นี่ก็อีกวัดหนึ่งโยมโรงอุโบสถนั้นสร้างแล้วแต่ยังไม่เสร็จช่วยเสริมเติมเต็มให้ครูบาอาจารย์ของเราด้วยนะญาติโยมวัดบ้านปลาคูนก็ถือว่าเป็นวัดที่เผยแผ่ธรรมทางพระพุทธศาสนาที่เข้มแข็งอีกวัดหนึ่งญาติโยมส่วนหนึ่งอาจจะยังไม่เคยรู้จักแต่อาตมาภาพที่เอ่ยมาทั้งหมดแต่ละวัดที่เอ่ยมาเนี่ยรู้จักกันมาทั้งหมดเลยแล้วติดตามผลงานท่านอยู่ตลอดครูบาอาจารย์ของเราเหล่านี้เนี่ยท่านเสียสละมากๆโยมเรากว่าจะได้พระสงฆ์สักรูปหนึ่งมาทำงานแบบนี้มันไม่ใช่เรื่องหากันง่ายๆนะโยมนะลองพิจารณาดูกันให้ดีๆสิว่าจริงไหมในวัดหนึ่งจะหาพระที่ทำงานในลักษณะเช่นนี้ทั้งวันทั้งคืนตลอด24ชั่วโมงเนี่ยหากันได้ง่ายๆไหมเล่าโยมเมื่อเกิดขึ้นมามีขึ้นมาสักรูปหนึ่งเราจะไม่ช่วยส่งเสริมท่านได้ยังไงใช่ไหมโยมเพราะฉะนั้นวัดบ้านปลาคูนนะโยมอย่าลืมท่านกำลังสร้างอุโบสถยังไม่แล้วเสร็จช่วยต่อเติมเสริมแต่งให้โรงอุโบสถวัดบ้านปลาคูนได้สมบูรณ์กันด้วยนะโยมนะใครสนใจจะทำบุญเบอร์โทรศัพท์ของวัดบ้านปลาคูนมีเบอร์โทรศัพท์ดังนี้วัดบ้านปลาคูน FM 104.50 เมกะเฮิรตซ์ฟังไปถึงนู่นจังหวัดมหาสารคามนู่นแน่ไปได้ไกลนะคลื่นเนี้ยเพราะเป็น FM 50 โยม.50.00 เนี่ยจะไปได้ไกลมากเพราะไม่มีคลื่นแทรกแต่ถ้าเป็น.25.75 เนี่ยคลื่นแทรกเยอะแต่วัดบ้านปลาคูนก็ดีวัดป่าจริยธรรมก็ดีวัดฝายหินก็ดีวัดหนองกายก็ดีมีอยู่คลื่นหนึ่งนะ102.0เนี่ยก็เป็นคลื่นที่ไปได้ไกลเนี่ยครูบาอาจารย์เหล่านี้ท่านตั้งใจมากๆงานเพื่อทำงานเผยแผ่พระศาสนาก็ช่วยกันนะโยมนะส่วนอีกวัดหนึ่งที่กำลังสร้างศาลาปฏิบัติธรรมอยู่ซึ่งก็ใกล้จะแล้วเสร็จแต่ยังไม่สมบูรณ์เหมือนกันวัดนี้ก็เคยกล่าวเคยนำบอกกับญาติโยมสาธุชนมาหลายครั้งว่าท่านเจ้าอาวาสวัดนี้เป็นพระที่มีความขยันมีความรับผิดชอบและที่สำคัญก็คือท่านมีความเสียสละอย่างยิ่งเลยท่านก็คือหลวงพ่อพระครูสุวรรณวิจิตรเจ้าอาวาสวัดสามชุกตำบลสามชุกอำเภอสามชุกจังหวัดสุพรรณบุรีท่านกำลังสร้างศาลาปฏิบัติธรรมหลังใหญ่ใช้ประโยชน์ได้อย่างมากมายโดยเฉพาะอบรมศีลธรรมให้กับเด็กๆนักเรียนตั้งแต่ชั้นอนุบาลชั้นประถมชั้นมัธยมแม้แต่กระทั่งอุดมศึกษาราชภัฏราชมงคลมหาวิทยาลัยมาอบรมศีลธรรมที่วัดสามชุกนี้ปีหนึ่งไม่น้อยกว่า 20,000 ชีวิตถ้าใครได้เป็นเจ้าภาพสร้างศาลาปฏิบัติธรรมหลังนี้ลองนึกดูทีว่าอานิสงส์แห่งบุญจะเกิดแก่ท่านขนาดไหนโยมเกิดทั้งปีทั้งชาติเลยเหมือนกับครูบาอาจารย์ของเรารูปอื่นๆที่ท่านทำนั่นแหละ
แต่ที่วัดสามชุกเนี่ยเป็นอะไรที่ชัดเจนมากอบรมกันทุกสัปดาห์ไม่หยุดไม่หย่อนทีมงานบุคลากรที่เป็นพระเป็นฆราวาสเป็นญาติโยมช่วยกันถึงแม้ว่าจะมีบุคลากรน้อยแต่เต็มไปด้วยคุณภาพขอให้เราช่วยท่านนะโยมใครจะทำบุญสร้างศาลาปฏิบัติธรรมถวายวัดสามชุกนะโยมนะจดหมายเลขโทรศัพท์ของหลวงพ่อไว้แล้วโทรถามหลวงพ่อโดยตรงหมายเลขโทรศัพท์089008462นะเบอร์โทรศัพท์ของวัดสามชุกนะโยม089008462หลวงพ่อพระครูสุวรรณวิจิตรและที่วัดสามชุกแห่งนี้จะจัดทำบุญทอดกฐินในวันสุดท้ายของทุกปีนั่นก็คือวันลอยกระทงกำหนดจำเอาไว้เลยโยมวัดป่าจริยธรรมวันแรกวัดสามชุกวันสุดท้ายจำแบบง่ายๆเลยปีนี้วัดสามชุกจัดทอดกฐินวันที่8 พฤศจิกายนบุญกฐินของวัดสามชุกนี้สถานีโทรทัศน์ดีทีวีจะไปร่วมงานบุญกฐินวัดสามชุกเป็นประจำทุกปีเพื่อให้ญาติโยมสาธุชนทั่วไปนั้นได้มีส่วนร่วมทำบุญเผยแผ่ธรรมกับสถานีโทรทัศน์ดีทีวีด้วยในคราวเดียวกันใครทำบุญวัดสามชุกก็เท่ากับว่าได้ทำบุญกับดีทีวีไปด้วยเพราะฉะนั้นญาติโยมต้องไปกันให้มากเป็นพิเศษจะไปเพียงน้อยนิดนั้นไม่พอเพราะกำลังความสามารถในการที่เราจะทำให้สถานีโทรทัศน์1 ช่องสถานีวิทยุ1 ช่องวัด1 วัดที่มีศาลาปฏิบัติธรรมยังสร้างไม่แล้วเสร็จให้สำเร็จลุล่วงลงไปได้ให้สามารถดำเนินการต่อไปได้นั้นจำเป็นต้องใช้ญาติโยมพุทธบริษัทที่มีศรัทธาเนี่ยเป็นจำนวนมากจึงขอประกาศเชิญชวนสาธุชนเป็นเจ้าภาพร่วมบุญทอดกฐินที่วัดสามชุกกันให้เยอะๆมากๆนะโยมนะใครสนใจก็โทรศัพท์อีกครั้งหนึ่งนะโยมโทรศัพท์ไปสอบถามรายละเอียดได้เลยที่089008462ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่กำลังตั้งใจจะร่วมทำบุญกับครูบาอาจารย์ของเราไม่ว่าที่ใดก็แล้วแต่ขอให้ทุกท่านร่ำรวยมีแต่ความสุขความเจริญยิ่งขึ้นไปขออนุโมทนาสาธุทีนี้ก็เข้ามาสู่เนื้อหาสาระของรายการประจำวันนี้อาตมาภาพก็จะขอแจ้งให้กับท่านผู้ฟังในวันนี้ให้ทราบว่าในวันพรุ่งนี้16 17 18กันยายนอาตมาภาพไม่อยู่น่าจะต้องเดินทางไปทำธุระในต่างจังหวัดสัตตาหการณียะไปเนื่องจากมีกิจสำคัญจึงต้องเดินทาง3 วันจะกลับมาก็วันที่19 กันยายนอาตมาภาพก็เลยจัดแจ้งให้กับท่านผู้ฟังที่ติดตามรับฟังรายการคดีโลกคดีธรรมทุกวันว่าในวันพรุ่งนี้เป็นต้นไปเนี่ยอาตมาภาพจะนำเสียงธรรมบรรยายของพระมหาอุเทนปัญญาปริทัศน์ที่ท่านได้พูดถึงเรื่องเทวทัตทุจินเอาไว้เนี่ยมาเปิดให้ญาติโยมได้ฟังกัน4 วันติดกันนะโยมนะใครที่มีข้อสงสัยมีข้อลังเลใจว่าสิ่งที่รายการคดีโลกคดีธรรมได้พูดถึงพวกกลุ่มเทวทัตทุจินทำลายพระสงฆ์ทำลายความน่าเชื่อถือของพระสงฆ์โดยอาศัยหลักพระธรรมวินัยของพระพุทธเจ้ามาทำลายเนี่ยมันมีจริงหรือเปล่า
คนที่สงสัยเช่นนี้4 วันต่อไปนี้เนี่ยโยมฟังรายการคดีโลกคดีธรรมนะโยมนะโยมจะหายสงสัยเพราะอาตมาภาพได้นำเสียงการบรรยายของพระมหาอุเทนปัญญาปริทัศน์ปรริยนธรรม9 ประโยควัดชนะสงครามซึ่งเป็นครูบาอาจารย์ที่มีความรู้ความสามารถทั้งด้านปริยัติและปฏิบัติจะมาพูดให้กับญาติโยมได้ฟังให้เกิดความหายสงสัยกันใครที่สงสัยรายการคดีโลกคดีธรรมถึงเรื่องนี้ขอให้ติดตามรับฟังกัน4 วันอาตมาภาพจะนำเสียงของพระมหาอุเทนมาเปิดให้ฟังในรายการคอยติดตามรับฟังกันนะโยมนะสำหรับวันนี้เนี่ยก็จะปรารภเรื่องราวอื่นๆทั่วๆไปให้พวกเราได้สดับรับฟังกันซึ่งจะเป็นการสรุปในสิ่งที่พูดมาทั้งหมด 3-4 วันที่ผ่านมาเพื่อให้พวกเราเกิดความเข้าใจที่ตรงกันนะฮะก่อนที่จะหมดรายการจะหมดเวลาข้างหน้านี้ไม่กี่นาทีเนี่ยนะฮะคืออย่างนี้รายการคดีโลกคดีธรรมนั้นเป็นรายการที่จัดขึ้นมาโดยมีเป้าหมายมีที่มาที่ไปก็คือว่าหลังจากที่ได้ทำการเคลื่อนไหวต่อสู้เพื่อปกป้องพระพุทธศาสนาในฐานะที่เป็นศาสนาประจำชาติไทยและเป็นสถาบันสูงสุดของชาติไทยของเรามาประมาณช่วงหนึ่งก็มองเห็นว่าการจัดรายการวิทยุที่อาตมาภาพได้ทำการศึกษาได้ทำการฟังมาแต่ละรายการในสถานีวิทยุต่างๆทั้งภาค AM ทั้งภาค FM ทั้งภาคออนไลน์ก็แล้วแต่เถอะจะหารายการต่างๆที่จะพูดอะไรที่มันตรงๆชัดๆให้ญาติโยมพุทธบริษัทฟังแล้วไม่ต้องเกิดข้อสงสัยไม่ต้องเกิดข้อลังเลใจฟังแล้วรู้และเข้าใจได้ทันทีนั้นหาไม่เจอสักรายการหนึ่งอาตมาภาพก็พยายามที่จะหาที่จะฟังไม่มีเมื่อไม่มีอาตมาภาพก็เลยตัดสินใจตั้งรายการตนเองขึ้นมาแล้วจัดรายการเองโดยเริ่มต้นที่การเข้ารับการอบรมนักเผยแผ่ธรรมทางสถานีวิทยุซึ่งเป็นโครงการของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยเป็นหลักสูตรการอบรมในระยะสั้น15 วันสถานที่ทำการอบรมก็คือกรมประชาสัมพันธ์ซอยอารีสัมพันธ์เขตพญาไทโยมอบรมจนจบได้ความรู้ได้ความเข้าใจเรื่องผลิตรายการเรื่องการพูดการกล่าวการแสดงการจัดรายการต่างๆพอสมควรแล้วก็มาหัดทำรายการของตนเองโดยเริ่มจัดรายการคดีโลกคดีธรรมมาตั้งแต่ปีพระพุทธศักราช 2549 เป็นต้นมาเข้ามาสู่ปีนี้เป็นปีที่เท่าไหร่ญาติโยมก็ลองนำเอา 2565 ไปลบ 2549 ดูก็แล้วกันจัดมาตั้งแต่นั้นเลยโดยเริ่มต้นที่สถานีวิทยุพระพุทธศาสนาแห่งชาติที่พุทธมณฑล 104.25 เมกะเฮิรตซ์ไปชูตติ้งรายการที่นั่นเป็นครั้งแรกแล้วก็จัดทาง AM 1422 ช่วงหนึ่งแล้วก็หันกลับมาจัดทางสถานีวิทยุคลื่นวัฒนธรรมวัดดวงแขเรื่อยมาแล้วก็มาจัดทางสถานีวิทยุพระพุทธศาสนาแห่งชาติประจำจังหวัดเชียงใหม่ประจำจังหวัดเลยประจำจังหวัด101ประจำจังหวัดจังหวัดสุรินทร์ประจำจังหวัดสุพรรณบุรีประจำจังหวัดนครปฐมประจำจังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นต้นทั้งภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันตกภาคใต้ก็จัดมาโดยตลอดจนถึงวันนี้แล้วเนื้อหาสาระของรายการก็เป็นอย่างที่ญาติโยมได้ยินได้ฟังกันนี่แหละ
คือมีการนำอะไรที่เป็นความจริงความถูกต้องของบ้านของเมืองเนี่ยมาเปิดเผยเหมือนกับหงายของที่คว่ำอยู่ตลอดเวลาที่คนไทยเราไม่เคยเห็นไม่เคยรู้ไม่เคยมีใครเปิดให้ท่านทั้งหลายได้ดูมาให้พวกท่านทั้งหลายพวกเราทั้งหลายได้ดูกันเช่นคำว่าพระพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติไทยของเราเนี่ยหลายคนหาที่มาที่ไปไม่เจอว่ามาจากไหนอาตมาภาพค้นพบพระราชดำรัสขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9ที่พระองค์ตรัสพระราชทานไว้ให้แก่สภายุวธิกสมาคมแห่งชาติเมื่อครั้งที่มีการประชุมใหญ่กันที่วัดอัมพวันจังหวัดสิงห์บุรีของหลวงพ่อจรัญนะโยมนั่นแหละครั้งนั้นแหละก็อัญเชิญมาแล้วก็มีอีกหลายๆครั้งที่พระองค์เสด็จพระราชดำเนินสีหบัญชรนะที่พระบรมมหาราชวังก่อนที่พระองค์จะทรงผนวดก็ตรัสไว้ถึง2 ครั้ง 2 คราและก่อนหน้านั้นอีกตรัสกับสันปาปาจรพอลที่2ว่าศาสนาพุทธเป็นศาสนาประจำชาติก็อัญเชิญมาให้พวกเราเนี่ยได้น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมรับสนองแนวพระราชดำริของพระองค์ท่านโดยการกล่าวตามพระองค์อาตมาก็เลยตั้งคำถามกับคนที่ไม่เห็นด้วยคนที่คัดค้านมาโดยตลอดว่าพวกแกเนี่ยมันเป็นพวกกบฏหรือพวกเดียวกับพวกกบฏกันหรือเปล่าจึงมาต่อต้านคัดค้านพระราชดำรัสของพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9ก็ตั้งคำถามแบบนี้ตรงๆนี่แหละเป็นคนไทยหรือเปล่าและอาตมาก็เชิญชวนพวกเราเนี่ยได้ช่วยกันสืบสารรักษาต่อยอดพระองค์ท่านด้วยการนำกระแสพระราชดำรัสในส่วนนี้เนี่ยมาช่วยกันเผยแพร่โดยใช้วาจาของเราใช้ปากของเรานี่แหละเปล่งเสียงนี้ออกมาให้ได้ยินชัดๆว่าพระพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติไทยของเรานี่คือสิ่งที่รายการคดีโลกคดีธรรมได้ย้ำให้พวกเราได้ช่วยกันมาโดยตลอดแล้วก็พูดไปถึงว่าใครที่ไม่เห็นด้วยใครที่ต่อต้านใครที่คัดค้านอาตมาภาพถือว่าคนคนนั้นเนี่ยไม่ใช่คนไทยไม่ใช่ชาวพุทธแต่เป็นคนที่ปลอมเข้ามาแฝงตัวเข้ามาเป็นคนไทยแฝงตัวปลอมตัวเข้ามาเป็นชาวพุทธอาตมาภาพจึงบอกกับทุกท่านว่าอย่าไปเชื่ออย่าไปหลงเชื่อคนพวกนี้นะถ้าใครไปหลงเชื่อก็จะกลายเป็นพวกของเขากลายเป็นด้ามมีดแล้วนำมีดมาฟันพวกเดียวกันเองจึงมารณรงค์ให้พวกเราได้ทำหน้าที่กัน3 ข้อซึ่งมีข้อนี้เป็นข้อที่1แล้วข้อที่2ให้พวกเราอัญเชิญพระราชนิพนธ์ความหมายธงไตรรงค์ที่องค์พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวพระราชทานไว้ให้แก่พวกเราชาวไทยนั้นน่ะมาท่องจำกันให้ได้ขึ้นใจแล้วก็นำออกสู่สาธารณะด้วยการประกาศด้วยการกล่าวด้วยการนำให้ผู้อื่นได้กล่าวตามขอร่ำรำพันบรรยายความคิดเครื่องหมายแห่งสีทั้ง3งามถนัดขาวคือบริสุทธิ์สีสวัสดิ์หมายพระไตรรัตน์และธรรมะคุ้มจิตไทยเป็นต้นแล้วก็สรุปรวมแบบง่ายๆสั้นๆว่าสีขาวในธงชาติไทยหมายถึงพระพุทธศาสนาเท่านั้นแล้วก็บอกให้พวกเราเนี่ยคอยสังเกตด้วยว่ามีใครหน้าไหนไอ้อีคนไหนมันต่อต้านคัดค้านสิ่งนี้บ้างและไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่เรากล่าวไปนี้บ้างให้เราจดบันทึกข้อมูลคนพวกนี้ไว้รายละเอียดต่างๆเอาไว้วันเดือนปีเวลาที่คนเหล่านี้แสดงออกในการต่อต้านคัดค้านไม่เห็นด้วยประการใดก็แล้วแต่ให้บันทึกไว้ให้ทุกคนช่วยกันบันทึกเอาไว้แล้วส่งมอบมาที่อาตมาภาพนี่เป็นการตรวจสอบคนในสังคมของเรากันเองด้วยประการหนึ่งด้วยนะการกระทำ3 ข้อเนี่ยมันเป็นการตรวจสอบคนในสังคมด้วย
เป็นการประเมินด้วยอันนี้แหละเขาเรียกว่าใช้ธรรมวิจยะคือวิจัยธรรมในขณะที่เราทำงานเราก็วิจัยได้มันเป็นเรื่องปกติธรรมดาเป็นเรื่องของหลักตรรกศาสตร์ลอญิกเป็นวิทยาศาสตร์เพราะฉะนั้นเราทำงานนั้นมันต้องได้ประโยชน์ให้กับส่วนรวมส่วนตัวเรานี่ทิ้งไปเลยอย่าไปยุ่งอย่าเอาตัวเองเข้าไปแต่จงใช้จิตสำนึกของเราเข้าไปทำหน้าที่ตรงนี้ร่วมกันนี่คือรายการคดีโลกคดีธรรมที่ย้ำมาโดยตลอดและข้อสุดท้ายก็คือชีวิตของเรานั้นเราต้องถวายให้กับพระรัตนตรัยวิธีการที่ทำได้ก็คือขึ้นทะเบียนเขียนใบสมัครปฏิญาณตนเป็นพุทธมามกะตลอดชีวิตตามรอยเบื้องพระยุคลบาทจะเห็นได้ว่า3 ข้อนี้เป็นการแสดงออกของคนไทยเราในความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์โดยตรงเพราะสิ่งเหล่านี้เป็นขององค์พระมหากษัตริย์ทั้งหมดเลยที่พระองค์ทรงกระทำมาทั้งหมดแล้วเราก็น้อมนำมาช่วยกันเผยแพร่สืบสารรักษาและต่อยอดให้คนรุ่นต่อๆไปได้ทำรายการนี้ทำการสังเคราะห์วิเคราะห์สิ่งเหล่านี้มาเป็นอย่างดีแล้วว่าเราสามารถทำได้ไม่ผิดกฎหมายไม่ผิดอะไรทั้งสิ้นแต่ถ้ามันจะผิดอยู่อย่างเดียวผิดใจศัตรูของประเทศของเราแล้วโยมไปแคร์ทำไมศัตรูของประเทศมันน้อยเนื้อต่ำใจมันไม่พอใจจะไปแคร์มันทำไมศัตรูของบ้านของเมืองใช่ไหมรายการนี้จึงบอกพวกเราว่าไม่ต้องกลัวอย่างเดียวแต่มากลัวอย่างเดียวพวกเราไม่ทำกันเท่านั้นน่ะกลัวแค่นี้จริงๆกลัวพวกเราไม่ทำหน้าที่กันรายการนี้ไม่ย่อท้ออยู่แล้วยังคงทำหน้าที่เป่าประกาศแล้วบอกเชิญชวนพวกเราให้ทำกันนะให้ทำกันเนื้อหาของบทพระราชนิพนธ์ความหมายธงไตรรงค์ท่านสามารถไปค้นไปดูไปฟังและสามารถลอกเลียนแบบในการนำมาเผยแพร่ได้ใน YouTube พิมพ์คำว่าความหมายธงชาติดีทีวีมีคำว่าดีทีวีห้อยท้ายไว้นิดหนึ่งความหมายธงชาติดีทีวีท่านสาธุชนจะเห็นเนื้อความหมายพระราชทานธงไตรรงค์อยู่ในนั้นทั้งหมดก็สามารถเข้ามาดูแล้วก็นำไปช่วยกันแชร์ช่วยกันเผยแพร่กันได้นี่ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่เราสามารถร่วมด้วยและช่วยกันได้นี่คือสิ่งที่รายการคดีโลกคดีธรรมจัดเป็นสิ่งที่รายการคดีโลกคดีธรรมทำมาโดยตลอดแล้วก็ยืนอยู่บนจุดยืนนี้ไม่เคยหนีไปไหนเลยยืนอยู่บนหลักนี้แหละเพราะเป็นหลักการของชาติบ้านเมืองของเราจะทิ้งหลักได้ไหมเป็นไม้หลักปักเลนได้ไหมโยมไม่ได้หลักของเราต้องมั่นคงหลักของเราต้องเหนียวแน่นให้ใครมาโยกมาคลอนไม่ได้เลยแล้ววิธีการที่พากันทำนี่แหละคือการช่วยกันปักเสาต้นนี้ให้แน่นลงไปยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นอยู่ที่พวกเราทุกคนนั่นแหละไม่ได้อยู่ที่อาตมาคนเดียวเราต้องช่วยกันทำนะขอฝากไว้อย่าลืมนะพรุ่งนี้เป็นต้นไป16 17 18 19 4วันเนี่ยฟังพระอาจารย์มหาอุเทนปัญญาปริทัศน์พูดถึงเทวทัตทุจินที่กล่าวหาพระสงฆ์ทั้งประเทศว่าเป็นมหาโจรมาช้านานแล้วก็ยังกล่าวหาอยู่จนถึงทุกวันนี้แต่อาจจะเปลี่ยนแนวไปเอาคนอื่นมาเป็นปากแทนแล้วเอาพระธรรมวินัยของพระพุทธเจ้าเนี่ยมาแปลสภาพแล้วก็ใส่ความคิดของตนเองมาต่อว่ามาดิสเครดิตพระสงฆ์เราอยู่อย่างต่อเนื่องเราลองไปฟังไปดูก็แล้วกันเดี๋ยววันพรุ่งนี้ติดตามแล้วฟังกันนะโยมนะวันนี้เวลาของรายการหมดลงแล้วอาตมาภาพต้องขอสมมุติยุติรายการไว้แต่เพียงเท่านี้ไว้พบกันใหม่ในวันต่อไปขอความสุขความสวัสดีในธรรมแห่งองค์สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าจงปรากฏเกิดมีขึ้นในจิตใจของท่านผู้ฟังทุกท่านทุกคนเทินขอเจริญพรกล้าคิดก็ต้องกล้าทำ
อย่ากลัวถ้าทำความดีเป็นศึกษาปัญหาให้ทันท่วงทีเมืองไทยจะพัฒนากว่านี้รายการดีๆคดีโลกคดีธรรมขอรำพันบรรยายความคิดเครื่องหมายแห่งสีทั้งสามงามถนัดขาวคือบริสุทธิ์สีสวัสดิ์หมายพระไตรรัตน์และธรรมะคุ้มจิตไทยแดงคือโลหิตเราใสซึ่งยอมสละได้เพื่อรักษาชาติศาสนาน้ำเงินคือสีโสภาอันจอมประชาพระโปรดเป็นของส่วนองค์จัดริ้วเข้าเป็นไตรรงค์ยิ่งเป็นสีธงที่รักแห่งเราชาวไทยทหารอวตารนำไปยงยุทธวิชัยวิชิตก็ชูเกียรติสยามประเทศไทยที่เจริญมั่นคงมาได้จนถึงทุกวันนี้มิได้เกิดขึ้นจากความหวาดกลัวยังคลาดเขลาแต่บรรพบุรุษไทยของเราทุกยุคทุกสมัยล้วนแต่มีความกล้าหาญและชาญฉลาดปกป้องเอกราชสร้างชาติให้เกิดความมั่นคงโดยมีธงแห่งพระไตรรัตน์เป็นเครื่องนำชัยจึงเป็นที่มาที่ไปของรายการคดีโลกคดีธรรมกล้าคิดก็ต้องกล้าทำอย่ากลัวถ้าทำความดีเป็นศึกษาปัญหาให้ทันท่วงทีเมืองไทยจะพัฒนากว่านี้รายการดีคดีโลกคดีธรรมรายการดีคดีโลกคดีธรรมที่จบไปแล้วนั้นเป็นรายการคดีโลกคดีธรรมดำเนินรายการโดยพระครูปลัดณรงค์ฤทธิ์ ขอเชิญร่วมทำบุญทอดกฐินสามัคคีณวัดทุ่งหลวงอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ในวันอาทิตย์ที่ 6 พฤศจิกายน 2565 พิธีการดังนี้ 9 นาฬิกาเริ่มพิธีกล่าวองค์การบวงสรวง 10 นาฬิกา 9 นาที พระสงฆ์เจริญชัยมงคลคาถาห่มผ้าพระธาตุ 10 นาฬิกา 30 นาทีทอดกฐินสามัคคีแด่พระสงฆ์จำพรรษาจำนวน 5 รูปขอเชิญร่วมทำบุญกฐินได้ที่บัญชีธนาคารกรุงเทพสาขาตลาดแม่มาลัยชื่อบัญชีพระอธิการอินคำทิตะปุญโญเลขที่ 458-016-9367 หรือสอบถามเพิ่มเติมได้ที่พระสมศักดิ์ปัญญาวโรโทร 0819196632ในมหามงคลวโรกาสแห่งเทศกาลเข้าพรรษาประจำปีพุทธศักราช 2565 อันเป็นปีมหาปีติยินดียิ่งของมหาชนชาวล้านนาและชาวไทยผู้มีจิตเลื่อมใสเปี่ยมล้นด้วยพลวะศรัทธาทางด้านนายสุนทรชาญสารกิจสมาชิกอบต.แม่ยวมน้อยอำเภอขุนยวมก็รายงานเกิดน้ำป่าไหลหลากอย่างหนักในบ้านหัวแม่รากะหมู่ 8 ตำบลแม่ยวมน้อยอำเภอขุนยวม
ท่านกำลังรับฟังสถานีวิทยุสาธารณะจังหวัดเชียงใหม่คลื่นพัฒนาคุณภาพชีวิต FM 92.25 เมกะเฮิรตซ์บริหารและจัดการโดยวัดป่าแดงมหาวิหารส่งกระจายเสียงจากเลขที่ 71 หมู่ที่ 14 บ้านใหม่หลังมอ ตำบลสุเทพอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่รหัสไปรษณีย์ 50200 หมายเลขโทรศัพท์ 0818815690 052000636-7ข่าวสารเพื่อการประชาสัมพันธ์ขอเชิญชวนศรัทธานักศีลนักบุญทั้งหลายร่วมพิธีเจริญพุทธมนต์สืบชะตาหลวงพ่อพระครูอาทรวิสุทธิคุณอายุวัฒนมงคล76 ปีท่านดำรงตำแหน่งเจ้าคณะอำเภอหางดงเจ้าวาดวัดหนองตองตำบลหนองตองอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่คณะสงฆ์คณะศิษยานุศิษย์คณะศรัทธาพร้อมใจกันจัดงานทำบุญอายุวัฒนมงคลตรงกับวันเสาร์ที่17กันยายนพุทธศักราช2565เวลา 9:39 นาทีพระเถรานุเถระ32รูปเจริญพุทธมนต์สืบชะตาหลวงแบบล้านนา 11 นาฬิกาถวายเครื่องทยทานถวายภัตตาหารเพลแด่พระสงฆ์สามเณร 13 นาฬิกาพระสังฆาธิการในเขตอำเภอหางดง77รูปเจริญพระพุทธมนต์ถวายเป็นสิริมงคล 14 นาฬิกาคณะสงฆ์คณะศรัทธาสาธุชนทั้งหลายถวายมุทิตาสักการะ 15 นาฬิกาพิธียกพระพุทธรูปประดิษฐานณธรรมศาลาธรรมสถานวัดหนองตองท่านที่จะร่วมบุญสามารถโอนเงินผ่านบัญชีธนาคารกรุงไทยบัญชีวัดหนองตองเลขที่538-029-4960ได้ก็เป็นส่วนหนึ่งหลายท่านที่จะมีจิตศรัทธาร่วมเป็นเจ้าภาพภัตตาหารเพลเจ้าภาพโรงทานติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่098-754-4889วันเสาร์ที่17กันยายน2565ร่วมงานนี้โดยพร้อมเพียงกันวันนี้รายการปกิณกะแห่งธรรมะก็มาพบมาปะกันอีกเราก็มาปะกันเป็นประจำทุกวันในเวลาเดียวกันนี้และก็ทางสถานีวิทยุแห่งนี้ก็ต้องขออนุโมทนาขอบใจต่อคุณโยมเจ้าหน้าที่ทุกท่านทุกคนที่อำนวยความสะดวกในการที่ถ่ายทอดธรรมะแก่ญาติแก่โยมที่อยู่ทางบ้านได้รับฟังกันเช่นเดียวกันเนอะต่อออกไม่ออกพระเจ้าก็ต้องขออนุโมทนาในน้ำจิตน้ำใจของญาติของโยมเป็นอย่างนักที่ได้เป็นแฟนรายการธรรมะฟังธรรมะที่ธรรมภาพออกรายการนี้ต้องขอขอบใจเป็นอย่างยิ่งเอาละต่อไปเราไม่ไหว้พระสวดมนต์นะระยะนี้ก็เอาจังกำแปะด้วยเนาะเพื่อให้หูว่าแต่ว่าจะได้ซึ้งก็ไปแหมได้เริ่มได้เนอะอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นพระอรหันต์ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์สิ้นเชิงตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองพุทธังภวันตังอภิวาเทมิข้าพเจ้าอภิวาทพระผู้มีพระภาคเจ้า
ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานกราบพระพุทธสวากขาโตภควตาธัมโมพระธรรมเป็นธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ดีแล้วธัมมังนัมสสามิข้าพเจ้านมัสการพระธรรมกราบพระธรรมสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆพระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าปฏิบัติดีแล้วสังฆังนัมมามิข้าพเจ้านอบน้อมพระสงฆ์กราบพระสงฆ์ต่อไปกล่าวกันนมัสการนะโมตัสสะภะคะวะโตขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นอะระหะโตซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลสสัมมาสัมพุทธัสสะตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองนะโมตัสสะภะคะวะโตขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นอะระหะโตซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลสสัมมาสัมพุทธัสสะตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองนะโมตัสสะภะคะวะโตขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นอะระหะโตซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลสสัมมาสัมพุทธัสสะตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิกรมอุตุประกาศว่าตั้งแต่เมื่อตะวันวามาจนถึงปัจจุบันประเดี๋ยวเนี่ยแถวบริเวณวัดหนองตองนั้นมีฝนตกหน่อยเมื่อเวลาประมาณ 13 นาฬิกามิดมัดเนี่ยแล้วก็แดดออกตั้งแต่กินของงายพดเปลี่ยนแมลงก็มีเมฆลอยมามุ่งลง มึงอย่ามาตกตรงนี้นะเบตตาไปตกที่อื่นญาติโยมฝนก็บ่มีตราบเท่าเวลานี้ลมก็ไม่แรงแต่อยู่ตามปกติเป็นลมหายใจเข้าออกทีนี้ได้ประกาศญาติโยมรับทราบไปเลยว่าในวันที่ 17 ตอนบ่าย 3 โมงนั่นนะเสร็จงานอายุบรณะมงคลธรรมาเรียบร้อยประกาศให้ญาติโยมไปวัดจะมีการยก
พระพุทธรูปเจ้าหินทรายสมปรารถนาประดิษฐานที่แท่นแก้วหรือบัลลังก์แก้วโดยใจยกเขียนของสุ่มมายกแต่ทีนี้เนื่องจากว่าที่ผ่านมานะฝนตกหนักวันค่ำขึ้นวุ่งน้ำก็เลยท่วมบางจุดในสถานที่ศึกษาธรรมปฏิบัติธรรมศาลาหาบท่วมกุฏิก็ท่วมวิหารก็บ่ท่วมแต่ทางเข้านะมันลำบากก็เลยยุติเลื่อนไปโอกาสหน้าจะวันที่อย่างเดือนอย่างนั้นก็คงจะบ่เกินเดือนหน้าหรือปลายเดือนกันยาเมื่อมันแห้งดีๆเมื่อมันลมพอลดมันมีน้ำหนัก3 ตันและพระมีน้ำหนัก2 ตันครึ่งมันจะสู้บ่ไหวถ้าเกิดรถไปติดลมไปค้ำอยู่หันก็จะลำบากก็เลยถือเอาฤกษ์ของพระพุทธเจ้ายามไหนเวลาใดปลอดภัยไร้กังวลยามนั้นเวลานั้นเป็นฤกษ์ดีที่สุดก็ขอเอาฤกษ์ของพระพุทธเจ้ามาปฏิบัติตามก็ออกไม่ออกญาติโยมทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันบ่แน่นอนแต่ว่าทุกอย่างที่เขากำหนดไว้นั้นมันก็แน่นอนในบางสิ่งบางอย่างและบางอย่างก็อาจมีการเปลี่ยนแปลงได้เหมือนกับญาติกับโยมท่านผู้ฟังทั้งหลายบางท่านบางคนตั้งใจจะไปวัดนั้นจะไปวัดนี้จะไปทานที่นั่นที่นี้ตั้งใจจะทำอันนั้นจะทำอันนี้เมื่อถึงเวลาไปบ่ได้เพราะมีเหตุบางครั้งก็ไม่สบายบางครั้งก็ต้องทำงานทำกิจที่มันสำคัญกว่าฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างมันมีการเปลี่ยนแปลงตามกาลตามเวลาได้แต่ว่าบางอย่างเป็นของดีเขาก็ต้องพยายามบางทีมันได้เปลี่ยนแปลงบ่อยครั้งอย่างการฤทานการรักษาศีลการฟังเทศน์ฟังธรรมการเจริญเมตตาภาวนาเนี่ยถ้าเอาไปเปลี่ยนอยู่ตลอดเลื่อนอยู่ตลอดศีลหน้าก็ไปวัดศีลหน้ามาบ้างความศีลก่อนศีลหน้าก่อนแล้วก็ศีลหน้าจนพอออกกว่า3ได้ไปวัดสักศีลบางครั้งก็เรื่องเล็กน้อยมาเป็นปัญหาญาติโยมทำความดีอย่าเลื่อนไหลไปมากมันจะมีโอกาสเกิดเอาไปก่อนเนี่ยตายไปญาติโยมมันไปได้ไปแล้ววะเลื่อนไปอยู่ตลอดเวลากูจะฟังเทศน์กูจะรักษาศีลกูจะเมตตาภาวนาเลื่อนไปติ๊กในที่สุดศีลก็ไม่ได้รักษาทานก็ไม่ได้ทานธรรมก็ไม่ได้ฟังเจริญเมตตาภาวนาก็ไม่ได้เจริญเมตตาภาวนาแล้วต้องขออนุโมทนาต่อโยมดำรงโยมอัมพรกับลูกคือเด็กชายประควัตรมูลศรีมันอยู่ที่บ้านแม่คือเพื่อโดยสเก็ตจังหวัดเชียงใหม่พร้อมกับญาติพี่น้องมีแม่อำไพกองราช
ตลอดจนหลายท่านหลายคนที่พากันไปแม่ตาคำทองคำปั้นสันปะแป๊บก็ไปรัตวานะคุณโยมนี่ได้เอาน้ำไปถวายช่วยในงาน200 แพ็คคือ200 โหลตกอยู่ประมาณ 2,400 ขวดต้องขอบใจเน้อแล้วเปิ้นก็บอกว่าตุลุงผมฟังตุลุงอยู่บักเหือดบักขาดฟังตุลุงเทศประตานอย่างที่ตุลุงเนี่ยบะพุทธตื่นโหบะพุทธตื่นได้ผมได้ธรรมะจากตุลุงได้ข้อคิดจากตุลุงได้เทศได้ได้จ่าธรรมะฟังก็มีความสุขใจการตานครั้งนี้ก็อย่างเดียวกันปกติพ่อวิพันธ์แม่วิสัยซึ่งพ่อแม่ทั้งสองเนี่ยเคยมาตานที่วัดตุลุงละหลายปีที่ผ่านมาเพิ่งก็จากไปก็ขอบุญกุศลนี้ไปรอดไปถึงไปตึงด้วยจิมเนอร์พี่น้องญาติโยมทั้งหลายความกตัญญูเนี่ยโอจักคุณเนี่ยเป็นเครื่องหมายของคนดีแต่ไม่ได้หมายความว่าโอจักคุณอย่างเดียวนะอีแม่มีพระคุณต่อเฮาอีพ่อมีพระคุณต่อเฮาเลี้ยงเอามาตั้งแต่เมื่อน้อยจนเฮามีอายุปุนนี้เป็นเช็ดเป็นเป็นบ่ดูแลพ่อบ่ก้อยปล่อยเปิ้นอดกันอยากจะได้นุ่งผ้านุ่งผ่อนก็มีนะไปจะเนี่ยอย่างจะได้บ่เอาใจใส่อันนี้หูจักคุณแต่บ่หูจักคุณหูจักคุณว่าเปิ้นเมื่อมาเกิดเปิ้นเลี้ยงตัวมาเปิ้นทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อตัวอย่างแต่บ่เคยกตเบติตาคือทดแทนพระคุณบ่ได้ตอบแทนเปิ้นบ่ได้เลี้ยงดูเปิ้นบ่ได้รักษาเปิ้นบ่ได้ปฏิบัติเปิ้นเวลาเจ็บไข้ได้เป็นแต่ยมดำรงนี่ครอบครัวนี้มีความกตัญญูกตเวทิตาต่อพ่อต่อแม่ผู้ให้ชีวิตผู้ให้กำเนิดเหมือนญาติโยมท่านผู้ฟังเนี่ยท่านทั้งหลายเอาทุกคนนะมีจิตที่งามมีนิมิตหมายของคนดีคือความกตัญญูกตเวทิตาต่อผู้มีพระคุณอยู่ในจิตในใจของญาติโยมทุกคนตะลุงก็ต้องขออนุโมทนานักเน้อแต่วันนี้บ่ายโมงก็ได้ไปมอบบ้านแก่นายใจนองคำบ้านอยู่ปุ้นตำบลบ้านแบนอำเภอหางดงญาติโยมบ้านนายใจอยู่บ้านปะเดือคนแก่นี้อายุได้72 ปีอยู่คนเดียวโดดเดี่ยวบ้านหลังเก่านี่จะว่าเล้าไก่กำใจองค์ครัวก็บ่เชิงมันตึงแต่เขามีที่อยู่ที่อาศัยทางกำนันผู้ใหญ่บ้านตัวเจ้าก็ได้ร่วมกันแต่งบ้านเรียกว่าสร้างบ้านซ่อมบ้านดูเหมือนหมดไปมัน70,000 กว่าบาทโดยอาศัยแรงกำนันผู้ใหญ่บ้านหน่วยงานองค์กรและพี่น้องประชาชนชาวบ้านเป็นช่วยกันทางคณะส่งก็ช่วยเลยมอบนายใจนองคำไปเมื่อตะวันบ่ายถามผู้ใหญ่บ้านว่าติดหนี้เป็นก็แปลงบ้านบัดติดหนี้ติดสินยังครับยังมีเงินเหลือพอใจอยู่ก็เรียกว่าเอาไว้เป็นต้นทุน
ดูห้องน้ำก็มีกลัวไปก็มดีน้ำก็จึมอยู่ตลอดเวลาญาติโยมท่านผู้ฟังการฮื้อซึ่งกันและกันเนี่ยมันมีความสุขแต่ว่าในธรรมภาพมีความสุขทุกเจ้าก็มีความสุขญาติโยมที่ได้ร่วมกันก็มีความสุขมีจิตใจเบิกบานแช่มชื่นกันได้ไข้หัวกันม่วนมันมีความสุขอย่างบอกไม่ถูกพอใจก็ยิ้มบอกว่ากัดอกคือดีอกดีใจญาติโยมผู้ให้ก็มีความสุขผู้รับก็มีความสุขเช่นเดียวกันเมื่อมอบบ้านเสร็จเรียบร้อยอาตมาภาพต้องมาประชุมที่โรงพยาบาลหางดงก็มีผู้ในวยการโรงพยาบาลมีนายอำเภอมีกำนันผู้ใหญ่บ้านมีทั้งเทศบาลหางดงแม่ตาช้างและด็อกเตอร์อมรพี่น้องญาติโยมหลายท่านหลายคนได้ประชุมกันก็มีโครงการที่จะย้ายโรงพยาบาลหางดงเนี่ยไปไว้ที่ตำบลน้ำแพร่เลยคันคลองไปทางวัดดอยธรรมทางเทศบาลของน้ำแพร่เพราะทางป่าไม้ได้อนุญาตที่27ให้แต่ที่นั้นเป็นเดินเป็นดอนบรรยากาศดีต้นไม้มีก็จะเพี้ยวต้นไม้ออกเต้าที่ปอเพี้ยวได้กันตะวาก็วางแผนไว้กำลังของบประมาณอยู่ได้หมูเดือกสิ่งแรกที่ต้องทำคือเพี้ยวทำบริเวณนั้นว่าตัดเนี่ยจะสร้างโรงพยาบาลจะสร้างตึกหลายหลังมันเป็นโรงพยาบาลหมอกสันปะตองกาสันทรายกาหมอกเอี้ยได้บริการแก่ญาติโยมทุกสารทิศในที่ประชุมนั้นก็วางแผนช่วยกันไม่ต้องไปรอกองทุนของทางรัฐบาลเตือระดมกองทุนกันหาผู้มีจิตศรัทธาผู้มีจะกินหาเศรษฐีผู้ใจบุญมามีส่วนร่วมในการก่อสร้างห้างแบ่งในครั้งนี้เพราะสร้างองค์ญานั้นมันเป็นการรักษากายวาจาในสังขารธรรมความเจ็บความปวดที่มันเกิดขึ้นแก่ทุกๆคนมันก็หนีดึงพ้นเขาก็มีหงยาเมื่อน้องมีอู่ซ่อมรถนะ อันไหนมันเสียอันไหนมันรู้ก็ซ่อมแปลงอันนั้นเนี่ยเนาะฉะนั้นญาติโยมตะวันนี้ประชุมกันก็เรียกว่าวางแผนกันอยู่ในการที่ก่อสร้างห้างแต่งในครั้งนี้แต่ว่าไปแน่นอนย้ายไปแน่นอนโรงพยาบาลหลังเก่าที่แม้ถนนหนทางนั้นก็จะมีส่วนหนึ่งที่ใจอยู่ที่นั่นยังเป็นแม่อยู่นะอันนี้ก็ฝากกับเศรษฐีผู้ใจบุญทั้งหลายทำไปเถอะญาติโยมท่านผู้ฟังสิ่งใดที่เขาทำได้ก็ทำเมื่อเขามีชีวิตอยู่แต่ขอให้ทำดีขอให้ทำบุญจะไปทำบาปอย่าทำว่าเคยเคยจาญาติโยมฟังเนี่ยว่าการทำบาปนะมันง่าย
ลงทุนด้วยโมโหโทโสด้วยขาดสติโดยความโลภความโกรธความลุ่มหลงทำบาปทำกรรมบดีทำแล้วตัวเองนั้นรับผลอย่างทันตาเห็นต้องถูกจับถูกยับติดคุกติดตารางถึงอันก็หนีและเล่ร่อนไปมุกซ่อนตัวอยู่ในป่าหรือไปถึงหันที่นี่บาปกรรมก็ต้อยอยู่ตลอดตันที่ไหนยับที่หันฉะนั้นญาติโยมในชีวิตขอทำบุญจะไปทำบาปหรือทำดีไปเถอะญาติโยมมันตึงเสียลายนะเหมือนพ่อไม่ออกที่ฟังด้วยเจ้าหนองทองรายการปกิณกะธรรมะญาติโยมจะได้รู้ว่าตัวเจ้าเล่าอย่างนี้ฟังพ่องตัวเจ้าอู้อย่างนี้ฟังพ่องญาติโยมก็จะได้รู้จะได้จำได้ว่าตัวเจ้าอู้เรื่องนั้นเรื่องนั้นบางครั้งมันก็สามารถเป็นปัญหาต่อชีวิตของตัวเองในจุดนั้นตัวเจ้าอู้ฟังก็คลายปัญหานั้นได้แก้ปัญหานั้นได้ธรรมะไม่จำเป็นต้องเป็นลึกซึ้งแต่มันก็ลึกซึ้งอยู่ในตัวแห่งมันอยู่แล้วมันเป็นสัจจะมันเป็นความจริงธรรมาภาพได้กล่าวไว้ความว่าหลายครั้งว่าธรรมะเป็นอมตะเป็นสิ่งไม่ตายธรรมะเป็นสัจธรรมเป็นสิ่งที่เป็นจริงญาติโยมเป็นของจริงโดยบัดตายตัวถ้ามันตายไปจริงนี่พดมาเดียวต้องห่อนเดียว 2,500-600 กว่าปีละอันนี้ตัวเจ้าฝากไว้วันนี้แล้วเนอะตัวลุงจะสืบชะตานะถ้าใครจะไปร่วมก็ไปกันเนอะนั่นเนี้ยบอกกล่าวเดี๋ยวนี้นะอยากให้ไปก็ไปที่ตุลาก็รับไปนะมันอยู่ที่จิตที่ใจจะนำไปทางใดทางอันวันนี้อู้จ่าไปมาเวลาเบาสมควรเนาะอายุวันโนสุขังพลังพบกันใหม่โอกาสหน้าเจริญพรสวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพข่าวชาวบ้านผมกาเศรษฐ์เพชรสำริดบรรณาธิการข่าวก้าวหน้านิวกับการทำหน้าที่สื่อสารมวลชนของพี่น้องสื่อมวลชนทุกแขนงสาขาจากส่วนกลางแล้วก็ส่วนภูมิภาคข่าวภายในประเทศข่าวจากต่างประเทศก็เป็นเรื่องราวในการรายงานข่าวเหตุการณ์ดีเหตุการณ์ร้ายต่างๆทั่วโลกไม่ใช่เฉพาะในประเทศไทยเราในยุคโลกาภิวัตน์หรือว่ายุคออนไลน์ทั้งหลายเราก็สามารถจะเห็นจะรู้จะทราบข้อมูลข่าวสารในรอบ24 ชั่วโมงได้พร้อมๆท่านที่อ่านหนังสือพิมพ์ออนไลน์คลิกเข้าไปที่ www.9hnanew.com นะครับก็เป็นหนังสือพิมพ์ที่เราได้รับอนุญาตลิงก์นำมาให้เราได้ติดตามข้อมูลข่าวสารกันในรอบวันธรรมะก่อนข่าววันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับการที่เราจะชักศึกเข้าบ้านก็หมายความว่าคนที่เป็นคนต่างด้าวเท้าต่างแดนที่อยู่รอบบ้านหรือที่มีอยู่ทั่วโลกก็คือคนต่างแดนต่างด้าวที่ไม่ใช่คนที่เกิดในประเทศไทยมีสัญชาติไทยเชื้อชาติไทยหรือว่าในส่วนที่ได้รับสัญชาติไทยเมื่อมาเกิดในประเทศไทยวันนี้ที่เราพูดว่ารอบบ้านเรานั้นมีต่างชาติต่างด้าวที่เข้ามาทั้งถูกต้องและก็ไม่ถูกต้องก็ที่เรียกว่าหลายคนหลายท่านก็เปิดประตูบ้านรับชักศึกเข้าบ้านไม่ว่าจะเป็นวัดวารามต่างๆก็รับคนที่เป็นศิษย์ที่เป็นคนต่างด้าวหรือรับพระภิกษุสามเณรจากต่างประเทศ
ที่เป็นประเทศเพื่อนบ้านเข้ามาอยู่อาศัยทั้งถูกต้องและไม่ถูกต้องคำว่าถูกต้องนั้นก็มีพาสปอร์ตมีวีซ่าเข้ามาอยู่ตามในกระทรวงการต่างประเทศสามารถตรวจสอบได้ส่วนต่างด้าวประเภทหลบหนีเข้าเมืองเข้ามาอยู่มาทำงานเป็นฝ่ายคฤหัสถ์ไปแอบอาศัยอยู่ตามวัดวาอารามต่างๆโดยเฉพาะเจ้าบ้านก็คือเจ้าอาวาสก็ยังอนุญาตให้เข้ามาอยู่แต่ว่าไม่ได้อยู่จริงบ้างไม่อยู่จริงบ้างเรียกว่าเรื่องนี้ทางตรวจคนเข้าเมืองและกระทรวงการต่างประเทศจะต้องสนใจในช่องทางต่างๆที่หลบเข้ามาในรูปแบบของพระภิกษุสามเณรเข้ามาโดยอ้างว่าเข้ามาเพื่อการศึกษาแต่ไม่ถูกต้องในระบบการเข้าออกนอกในประเทศทั้งพาสปอร์ตวีซ่าไม่มีนะครับก็เข้ามาอ้างว่าจะมาศึกษาพระธรรมพระวินัยตามวัดวาอารามต่างๆหรือมหาวิทยาลัยสงฆ์ก็ตามหรือสถาบันอุดมศึกษาฝ่ายทางบ้านเมืองของรัฐก็ตามเมื่อเข้ามาเป็นบุคคลที่ไม่ถูกต้องตามกฎหมายก็ทำให้ระบบการปกครองอาจจะเสียความมั่นคงในเรื่องของข่าวกรองอาจจะมีชักศึกเข้าบ้านไส้ศึกอะไรต่างๆในช่องทางต่างๆแต่ผู้ที่ให้ที่อยู่อาศัยไม่ว่าจะเป็นเจ้าอาวาสรักษาการเจ้าอาวาสรวมไปถึงเจ้าคณะปกครองต่างๆไม่ได้สอดส่องดูแลและยังจะเปิดโอกาสให้พระภิกษุสามเณรต่างด้าวหรือคนต่างด้าวเข้ามาอยู่ในวัดก็ยังเป็นความผิดเรื่องนี้ทางผู้ใหญ่บ้านกำนันฝ่ายปกครองโดยเฉพาะท่านนายอำเภอผู้ว่าราชการจังหวัดเราก็บอกว่าเห็นแก่มนุษยชาติแต่คนที่เข้ามานั้นไม่ทราบว่าเป็นสัญชาติใดเชื้อชาติใดแฝงเข้ามาในรูปแบบก็ในขณะนี้จะเป็นพุทธศาสนาหรือต่างศาสนาที่มีการปลอมแปลงเข้ามาบวชเป็นพระภิกษุแล้วก็ได้อาศัยผ้ากาสาวพัสต์นั้นอยู่ในร่มเงาในช่องทางต่างๆซึ่งเรื่องนี้ทางรัฐบาลไทยก็ไม่ได้นิ่งนอนใจก็ตรวจสอบกันในเรื่องของคนต่างด้าวเท้าต่างแดนโดยเฉพาะแรงงานฝ่ายชาวบ้านที่จะเข้ามาทำงานกระทรวงแรงงานก็จะต้องตรวจสอบรวมไปถึงตม.ตรวจคนเข้าเมืองหลายหน่วยงานที่จะต้องดูแลเรื่องนี้ก็ถือว่าธรรมะก่อนข่าววันนี้เราอย่าชักศึกเข้าบ้านเข้ามาอยู่อาศัยในวัดวาอารามที่ตนเองเป็นพระสังฆาธิการเจ้าอาวาสรักษาการเจ้าอาวาสฝ่ายบ้านเมืองก็คือเข้ามาอยู่ในบ้านเป็นเจ้าบ้านอาคารบ้านเรือนของใครที่มีเจ้าบ้านรับคนต่างด้าวเข้ามาที่ไม่ถูกต้องตามกฎหมายก็ถือว่ามีความผิดนะครับก็เราจะไปส่งเสริมคนต่างด้าวเท้าต่างแดนที่มาถูกต้องไม่ถูกต้องอย่างไรก็อยู่ในดุลพินิจวิจารณญาณของผู้ที่เป็นเจ้าบ้านโดยเฉพาะเท่าวัดวาอารามก็คือเจ้าอาวาสทั้งพระอารามหลวงแล้วก็วัดราชรวมไปถึงฝ่ายบ้านเมืองก็คือทุกคนที่เป็นเจ้าบ้านมีทะเบียนบ้านจะรับคนเข้ามาในบ้านทางนายทะเบียนราษฎรของระดับอำเภอท้องถิ่นก็จะต้องตรวจสอบให้ดีว่ามีใครรับใครเข้ามาอยู่ในชื่อทะเบียนบ้านจะเป็นคนต่างด้าวเท้าต่างแดนหรือคนที่มาอาศัยทะเบียนบ้านเพื่อจะมาเทคะแนนเสียงในช่วงหาเสียงก็ตามเตรียมตัวเพื่อจะมีการเลือกตั้งก็ตามอย่างนี้เป็นต้นเป็นตัวอย่างก็ถือว่าไม่ชอบไม่สุจริตไม่ถูกต้องตามกฎหมายของบ้านเมืองเราก็ช่วยกันจะได้ปกปิดความสิ่งที่ทำผิดต่อกฎหมายคนที่ทำผิดใครก็ตามที่เป็นเจ้าบ้านทำผิดเราก็ต้องรู้ว่าทำผิดเรื่องนี้ศึกจะมาในบ้านได้ถ้าไม่มีคนภายในรู้เห็นเป็นใจข่าวแรกวันนี้ก็มีปัญหาเรื่องของหลายพื้นที่ที่เป็นข่าวเด่นข่าวดังในช่วงน้ำท่วมปัญหาหนึ่ง
ในกรุงเทพมหานครก็คือเรื่องทางระบายน้ำท่อระบายน้ำส่วนหนึ่งก็มาจากท่อระบายน้ำอุดตันปัญหาที่สำคัญที่อุดตันก็คือขยะหรือก้อนไขมันแม้ปัจจุบันจะมีกฎหมายออกมาจัดระเบียบนะครับท่านผู้ฟังออกมาจัดระเบียบเรื่องนี้โดยคุมเข้มพ่อค้าแม่ค้าหาบเร่แผงลอยห้ามมิให้ผู้ใดเทหรือทิ้งสิ่งปฏิกูลมูลฝอยน้ำโสโครกหรือสิ่งอื่นใดลงบนถนนหรือทางน้ำจะมีโทษปรับอัตราสูง10,000 บาทก็ตามเกี่ยวกับเรื่องนี้ความคืบหน้าเมื่อ7 กันยายนที่ผ่านมาก็มีเฟซบุ๊กรายหนึ่งโดยกล่าวถึงเจ้าหน้าที่สำนักการระบายน้ำกรุงเทพมหานครเผยภาพภายในท่อระบายน้ำซอยสุขุมวิท39กรุงเทพคืนก่อนหน้าที่มีปัญหาน้ำท่วมแต่น้ำก็ลดระดับได้เร็วกว่าเดิมมากเนื่องจากมีการล้างท่อระบายน้ำพบว่าเมื่อเปิดฝาท่อจะเจอก้อนไขมันขนาดใหญ่รอยอืดเต็มท่อและพบท่อน้ำที่ต่อลงท่อทันทีเป็นเหตุให้เจ้าหน้าที่ต้องใช้ลูกลากไขมันออกมาต้องใช้แรงผู้ชายกว่า 3-4 คนและลากออกมาได้จำนวนหนึ่งก็ยังมีเจ้าหน้าที่ที่เสียสละลงไปในท่อสกปรกจะเห็นว่าระดับไขมันอยู่ที่หน้าอกจนมีการคอมเมนต์หลายคนที่เป็นห่วงเพราะไม่มีอะไรปกป้องเจ้าหน้าที่คนนั้นได้เลยอย่างไรก็ดีเมื่อตรวจสอบจุดที่เกิดปัญหาน้ำท่วมขังเป็นประจำสิ่งที่พบก็ข้อแรกภาพของก้อนไขมันจำนวนมากจนอุดเต็มท่อระบายน้ำเขตนี้พบเจอทุกปีที่เข้าดำเนินการล้างท่อไม่ว่าจะเป็นส่วนกลางกรุงเทพมหานครหรือต่างจังหวัดก็ตามลักษณะก็คือมีร้านค้าต่อท่อระบายน้ำตรงลงไปยังบ่อพักสาธารณะโดยไม่มีเครื่องดักไขมันเจ้าหน้าที่ก็ไม่ทราบถึงสาเหตุที่มีหน่วยงานอนุญาตให้ทำได้ขณะล้างท่อจึงเรียกผู้ดูแลร้านมาดูปัญหาที่เกิดขึ้นแต่กลับได้รับคำตอบที่น่าตกใจซึ่งไม่สามารถอธิบายเป็นคำพูดได้ข้อที่2นั้นน้ำปูนแข็งตัวในท่อสังเกตว่าที่หน้าไซต์งานก่อสร้างอาคารแทบทุกไซต์งานนะครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังจะเจอลักษณะแบบนี้ 99.9% เมื่อเรียกวิศวกรออกมาดูปัญหาที่เกิดขึ้นก็ได้รับคำตอบที่น่าผิดหวังเช่นกันคนที่เคยเป็นวิศวกรหรือคนที่เคยร้างตึกมาก่อนแต่ก็ไม่เคยสร้างปัญหาต่อส่วนรวมไม่ต้องให้ใครมาตรวจและสั่งให้แก้ไขแต่จรรยาบรรณของคนเราก็คงต่างกันสุดท้ายนี้ก็ชี้แจงว่าพนักงานที่ปฏิบัติงานภาคสนามหากเจอปัญหาท่อระบายน้ำเช่นนี้จะไม่มีการปล่อยผ่านย้ำว่าจะแก้ไขจนกว่าจะจบงานทำหน้าที่ได้เต็มที่ไม่ปล่อยปละละเลยจนเป็นภาระของหน่วยงานอื่นและก็ไม่อยากให้หน่วยงานอื่นๆคิดว่าปล่อยปัญหาไปทิ้งให้สำนักการระบายน้ำเข้ามาล้างท่อก็จบไปเพียงเท่านั้นทั้งนี้หลังจากเหตุการณ์ต่างๆขอไปภาพเหตุการณ์ต่างๆดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกมาก็สร้างความตกใจให้กับผู้ที่พบเห็นเรื่องราวมองว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องควรจะมีการจริงจังในการเอาผิดกับผู้ที่มีส่วนทำให้เรื่องของการระบายน้ำที่มีปัญหาท่ออุดตันนะครับก็ภาพข่าวจากส่วนกลางกรุงเทพมหานครไม่กี่วันก็เห็นว่าเปิดฝาท่อแล้วก็มีทั้งขยะมีทั้งไขมันมีอะไรต่างๆและสิ่งที่น่าอดสูใจก็คือพนักงานที่ลงไปแก้ไขปัญหาก็ต้องเสียสละตัวเองเปื้อนด้วยขยะนะครับเปียกปอนด้วยขยะลงไปในท่อเพื่อไปแก้ไขปัญหาก็ถือว่าเป็นความเสียสละที่น่าภาคภูมิใจจะเป็นผู้นำครอบครัวใครก็ตามที่เข้าไปทำงานแก้ท่อระบายน้ำอย่างนี้ตัวสกปรกเหม็นด้วยกลิ่นขยะเน่าทั้งหลายแล้วก็ขยะที่
ฝังไว้ในท่อหรืออยู่ตามท่อเศษขยะที่ไม่พึงประสงค์ละลายได้ก็มีละลายไม่ได้ก็มีโดยเฉพาะไขมันและเศษขยะที่เป็นโลหะที่มีผู้ทิ้งลงไปในท่อน้ำอันนี้ก็เป็นกรณีศึกษาสำหรับในส่วนกลางกรุงเทพมหานครแล้วก็ส่วนต่างจังหวัดก็ทุกจังหวัดนะครับไม่ว่าจะอยู่ในส่วนของเทศบาลนครเทศบาลเมืองเทศบาลตำบลหรือองค์การบริหารส่วนตำบลก็ตามเรื่องของปัญหาท่อระบายน้ำนี่เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นมาอย่างต่อเนื่องเมื่อเปิดฝาหรือจะรู้เห็นก็ในช่วงที่มีการน้ำท่วมน้ำบ่าไหลเข้ามาน้ำนั้นไม่สามารถจะไหลลงสู่ท่อระบายน้ำขนาดต่างๆได้เพราะว่ามีขยะหรือมีสิ่งอุดตันอยู่ภายในท่อระบายน้ำนี่แหละก็คือเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องยังแก้ไขกันได้บ้างไม่ได้บ้างก็เป็นอุทาหรณ์เตือนใจว่ายามที่ไม่มีฝนตกชุกหนาแน่นก็ยังไม่เห็นพิษเห็นภัยเห็นโทษของท่อระบายน้ำที่อุดตันระบายน้ำไม่ได้ไม่ทันก็น้ำก็ไหลอยู่บนฝาท่อเพราะว่าไหลลงไปในท่อก็ไม่ได้ก็เลยท่วมถนนท่วมหนทางสัญจรไปมากับผู้ใช้รถใช้ถนนในเส้นทางต่างๆนี่แหละก็เป็นอุทาหรณ์เรื่องท่ออุดตันในท่อระบายน้ำในพื้นที่ต่างๆไม่ว่าจะเป็นส่วนกลางกรุงเทพมหานครหรือต่างจังหวัดในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นต่างๆก็คงจะให้ความสนใจในเรื่องของท่อระบายน้ำดูแลในยามที่ยังไม่มีฝนตกชุกหนาแน่นเปิดฝาท่อทำความสะอาดกันในช่วงที่ยังไม่มีปัญหาน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากนะครับก็มีเรื่องราวข่าวต่างประเทศที่น่าสนใจในช่วงนี้อีกข่าวหนึ่งที่ทางทีมข่าวเราได้รับรายงานกันเข้ามาจากผู้จัดการออนไลน์ข่าวต่างประเทศเงินเฟ้อสหรัฐเดือนสิงหาคมพุ่งนักลงทุนกังวลกระทบเศรษฐกิจฉุดหุ้นไทยปิดที่ลบ 4.51 จุด 14 กันยายนที่ผ่านมาหุ้นไทยปิดที่ลบ 4.51 จุดบล็อกเกอร์เผยตลาดกังวลอัตราตัวเลขเงินเฟ้อสหรัฐเดือนสิงหาคมที่ยังคงพุ่งสูงอย่างต่อเนื่องแม้โดยรวมจะสอดคล้องกับการคาดการไว้ชี้อาจกระทบภาพรวมเศรษฐกิจต่อหุ้นเอเชียบ้างแต่ยังถือว่าน้อยเพราะตลาดหุ้นไทยมีความแข็งแกร่งเมื่อเทียบกับตลาดโลกจากหลายปัจจัยบวกทั้งแนวโน้มเศรษฐกิจอาเซียนที่โตต่อเนื่องในช่วง2 ปีข้างหน้าพร้อมประเมินกรอบการลงทุนคือวันนี้รับที่ 1,640 จุดและแนวต้านที่ 1,686 จุดอันนี้ก็เป็นเรื่องราวของตลาดหุ้นไทยนอกจากนั้นหลักทรัพย์ที่มีการเปลี่ยนแปลงกันจำนวน518หลักทรัพย์ไม่เปลี่ยนแปลงจำนวน582หลักทรัพย์และปรับตัวลดลงอีก 1,135 หลักทรัพย์อันนี้ก็คงเป็นข่าวที่เกิดขึ้นทั้งทั่วโลกและก็ประเทศไทยเรื่องของนักลงทุนตลาดหุ้นต่างๆก็ไปดูภาพข่าวที่ทางทีมข่าวได้รายงานเรื่องภาพข่าวน้ำท่วมในภูมิภาคในจังหวัดต่างๆโดยผู้จัดการออนไลน์รายงานบรรยากาศภาพน้ำจากคลองทับมาไหลท่วมเขตเทศบาลนครระยองแล้วโรงเรียนปิดเรียนชั่วคราวชาวบ้าน400หลังคาเรือนเดือดร้อน14 กันยายนที่ผ่านมาก็เรื่องของวิกฤตน้ำท่วมที่ระยองนะครับเป็นข่าวภาพข่าวภูมิภาคจากระยองถือว่าวิกฤตน้ำจากคลองทับมาเพิ่มน้ำเพิ่มไหลเข้าท่วมเขตเทศบาลนครระยองแล้วชาวบ้าน400หลังคาเรือนเดือดร้อนหนักโรงเรียนต้องประกาศปิดเรียนถึงวันที่15 กันยายนนี้ขณะที่มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากจะตั้งโรงครัวพระราชทานด้านนายกเทศบาลตำบลทับมาเผยเที่ยงคืน
ที่ผ่านมาก็หนักมากจากสถานการณ์น้ำหลากในคลองทับมาที่มีปริมาณสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องจนทำให้เทศบาลตำบลทับมาต้องประกาศให้ประชาชนในพื้นที่เร่งอพยพแล้วก็ขนย้ายสิ่งของขึ้นที่สูงตั้งแต่ช่วงค่ำของวันที่13กันยายนต่อจนถึงวันที่14กันยายนที่ผ่านมาเมื่อวานนี้มองดูภาพมุมสูงบริเวณถนนบายพาสสาย36ขาเข้าและออกของเมืองระยองช่วงก่อนขึ้นสะพานต่างระดับ4แยกทับมาพบระดับน้ำท่วมสูงจนทำให้มีรถติดยาวหลายกิโลเมตรนั้นล่าสุดผู้สื่อข่าวได้รายงานเพิ่มเติมเข้ามาว่ามวลน้ำในตำบลทับมาได้ไหลท่วมเขตเทศบาลนครระยองเป็นพื้นที่เขตรอยต่อชั้นในและเข้าท่วมถนนสายค2ด้านหลังโรงแรมสตาร์คอนเวนชั่นระยองรวมทั้งบริเวณหน้าโรงเรียนกวงหัวกว่า50เซนติเมตรจนทำให้ทางโรงเรียนต้องประกาศปิดเรียนจนถึง15กันยายนพร้อมติดต่อให้ผู้ปกครองเดินทางมารับบุตรหลานกลับบ้านทันทีเปลี่ยนการเรียนการสอนเป็นแบบออนไลน์ตั้งแต่วันถัดมานะครับไปจนกว่าสถานการณ์จะดีขึ้นนะครับส่วนโครงการหมู่บ้านเพชรรัตน์เล็กวิวตำบลทับมาอำเภอเมืองระยองนั้นเจ้าหน้าที่กู้ภัยสว่างกตัญญูธรรมสถานจันทบุรีก็ได้นำเรือท้องแบนซีรัมพร้อมอาสาสมัครกว่า50นายเข้าสำรวจเพื่อช่วยเหลือชาวบ้านกรณีต้องการขนย้ายสิ่งของภายในหมู่บ้านกว่า400หลังคาเรือนขณะในหมู่บ้านนั้นมีระดับน้ำสูงประมาณ50เซนติเมตรเนื่องจากตอนนี้ชาวบ้านต้องอาศัยเรือในการเดินทางเข้าออกหมู่บ้านมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากจัดโรงครัวพระราชทานโดยมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาติไทยได้จัดตั้งโรงครัวพระราชทานเพื่อประกอบอาหารข้าวกล่องให้แก่ประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนในตำบลทับมาบริเวณลานจอดรถห้างสรรพสินค้าแมคโครสาขาระยองก็ได้ทำการส่งมอบข้าวกล่องให้ผู้นำท้องถิ่นทั้งกำนันผู้ใหญ่บ้านนำไปแจกจ่ายให้ประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนขณะที่นายประเสริฐวงศรีนายกเทศมนตรีตำบลทับมาก็กล่าวกับทีมข่าวว่าเหตุการณ์น้ำท่วมในรอบนี้หนักมากจากปริมาณมวลน้ำสะสมก็จนทำให้พื้นที่น้ำท่วมขยายเป็นวงกว้างขณะนี้ปริมาณน้ำบริเวณคลองทับมายังอยู่ที่ 2.94 เมตรคาดว่าน้ำจะท่วมบริเวณพื้นที่ตำบลทับมาและบ้านหนองมหาดหมู่3เป็นระดับ3เมตรภายในเที่ยงคืนที่ผ่านมาโดยเจ้าหน้าที่หลายหน่วยงานได้ทำงานช่วยเหลือชาวบ้านที่ได้รับความเดือดร้อนโดยเฉพาะเจ้าหน้าที่ทหารอาสาสมัครกู้ภัยก็ได้เสริมกำลังเจ้าหน้าที่เรือท้องแบนเตรียมอพยพประชาชนหลังได้รับแจ้งว่าระดับน้ำจะเพิ่มสูงขึ้นในช่วงเที่ยงคืนที่ผ่านมาเมื่อคืนนี้กองทัพเรือโดยศูนย์บรรเทาสาธารณภัยทัพเรือภาค1ยังคงจัดกำลังพลจากกองพันทหารราบที่6กรมทหารราบที่2และกองพันทหารราบที่7กรมทหารราบที่3กองพลนาวิกโยธินหน่วยบัญชาการนาวิกโยธินสนับสนุนการ
บ้านไม่สามารถใช้สัญจรผ่านไปมาได้ล่าสุดทางอบต.แม่ยวมน้อยได้ส่งรถแบ็คโฮเข้าไปให้การช่วยเหลือคาดว่าจะสามารถเปิดให้รถวิ่งผ่านไปมาได้ในวันนี้สำหรับที่สถานีวัดระดับน้ำท่าโป่งแดงล่าสุดปริมาณน้ำเพิ่มสูงวัดได้ 4.40 เมตรปริมาณน้ำยังคงเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องจากน้ำจากพื้นที่อำเภอปายเป็นต้นน้ำกำลังเริ่มทยอยไหลลงมาสู่เขตอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนนะครับข่าวคืบหน้าน้ำท่วมแม่ฮ่องสอนและในพื้นที่ต่างๆก็จะได้รายงานให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังได้ติดตามข้อมูลข่าวสารเรื่องของน้ำท่วมในหลายพื้นที่ขอให้ท่านได้ติดตามการพยากรณ์อากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาหรือศูนย์อุตุนิยมวิทยาประจำแต่ละภูมิภาคครับข่าวชาวบ้านก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับท่านที่ได้ติดตามข้อมูลข่าวสารโปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลข่าวสารผมเกษตรเพชรสำริดบรรณาธิการข่าวก้าวต้นนิวและผู้ดำเนินรายการข่าวชาวบ้านก็ขอบคุณพี่น้องสื่อมวลชนทุกแขนงสาขาในการไปร่วมกิจกรรมบางแห่งบางงานในช่วงนี้ก็ยังมีเรื่องของสถานการณ์โควิดยังไม่จบลงนะครับก็ขอให้ท่านดูแลสุขภาพตัวท่านเองสวมหน้ากากอนามัยเว้นระยะห่างทางสังคมแม้การไปร่วมประชุมสัมมนาอะไรต่างๆก็อาจจะไปนำเชื้อหลายหน่วยงานก็ยังแจ้งว่ามีผู้ติดเชื้อไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานของรัฐวิสาหกิจหรือภาคเอกชนที่มีการประชุมสัมมนาหรือรวมกลุ่มกันก็ขอให้ท่านได้ระมัดระวังกาดไม่ตกก็คือสวมหน้ากากอนามัยเว้นระยะห่างก็ยังอยู่ในสถานการณ์ที่ยังไม่ไว้วางใจขอทุกคนทุกท่านดูแลสุขภาพตัวท่านเองและติดตามการพยากรณ์อากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาเดินทางขึ้นเหนือร่องใต้ด้วยความปลอดภัยจากอุบัติเหตุปลอดภัยในเรื่องของน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากสวัสดีครับข่าวสารเพื่อการประชาสัมพันธ์ก็มีความสนใจที่จะจัดทำหนังสือชุดความรู้เรื่องพระพรหมมงคลฝ่ายวิปัสสนาทองสิริมังคโลศาสนาบุคคลคุณภาพกับการเผยแผ่พระพุทธศาสนาก็จะมีการจัดพิมพ์ 2,500 เล่มภาษาไทย 2,000 เล่มภาษาอังกฤษ 500 เล่มท่านที่สนใจร่วมบุญบริจาคได้ที่บัญชีธนาคารกรุงไทยเลขที่บัญชี 5111714383 ชื่อบัญชีพระครูภาวนาโสภิตบุญญาวิสิทธิ์เมืองวงติดต่อสอบถามได้ที่พระครูภาวนาโสภิตฝ่ายวิปัสสนาดร.เจ้าขณะนี้ท่านกำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงพระพุทธศาสนา FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์หรือบารมีชักนำถึงอยู่แสนไกลล้ำพระธรรมไม่มีมองไม่ฟ้าเพียงดินยังทวินฝันไฟเข้าดงขมิ้นเมื่อใดอิ่มอกอิ่มใจเสมอสายทางคนดีใจน้อมอธิษฐานบารมีสิ่งดีที่ได้พบเจอเห็นชายกฐินทานคือสังฆทานบุญทานยิ่งใหญ่1 เดือนท่านกำหนดไว้นับตั้งแต่วันพิธีทำบุญทอดกฐินมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ประจำปี 2565 ทอดถวายวันเสาร์ที่ 29 ตุลาคม พุทธศักราช 2565 ณ วัดฝายหินตำบลสุเทพอำเภอเมืองเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่ 13 นาฬิกาพร้อมกันที่ศาลาธรรมมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ตั้งขบวนแห่องค์กฐินและบริวารหน้าศาลาธรรมมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เคลื่อนขบวนแห่องค์กฐินและบริวารออกจากศา
ราธรรมมีกำหนดไปตามเส้นทาง 13:30 นาทีขวงวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ขบวนแห่องค์กฐินและบริวารทุกคณะสถาบันสำนักและส่วนงานต่างๆพร้อมกันมีการแสดงของชมรมพื้นบ้านล้านนาสโมสรนักศึกษามหาวิทยาลัยเชียงใหม่ 14 นาฬิกาเคลื่อนขบวนแห่องค์กฐินและบริวารเข้าสู่วัดสายหินประธานในพิธีจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยไหว้พระสมาทานเบญจศีลกล่าวคำถวายผ้ากฐินแด่พระสงฆ์น้อมผ้ากฐินถวายพระสงฆ์อัปโลกกฐินถวายทายธรรมแด่พระสงฆ์กรรมการสภามหาวิทยาลัยอธิการบดีรองอธิการบดีผู้ช่วยอธิการบดีประธานกรรมการส่งเสริมมหาวิทยาลัยคณบดีผู้อำนวยการสถาบันสำนักศูนย์กองประธานสภาพนักงานมหาวิทยาลัยนายกสโมสรมหาวิทยาลัยนายกสโมสรนักศึกษามหาวิทยาลัยตามลำดับถวายทายธรรมแด่พระสงฆ์อนุโมทนากรวดน้ำรับพรลาพระสงฆ์ 15:30 นาทีประกาศผลรางวัลการประกวดขบวนกฐินก็เป็นข่าวสารงานทำบุญทอดกฐินมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ประจำปี 2565 ตรงกับวันเสาร์ที่ 29 ตุลาคม 2565 ก็ถวายกับพระคุณเจ้าที่จำพรรษาท่วนไตรมาสวัดสายหินตำบลสุเทพอำเภอเมืองเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่ขอเชิญท่านร่วมบุญร่วมกุศลติดต่อได้ที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่และวัดสายหินที่จะร่วมทำบุญในคราวครั้งนี้ได้ความสุขกายสุขใจโดยทั่วหน้ากันสร้างเหตุปัจจัยด้วยศรัทธาด้วยปัญญารู้เห็นทำตามจริงขอเชิญสาธุชนสร้างบุญกุศลยิ่งใหญ่น้อมอธิษฐานบารมีสิ่งดีที่ได้